สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนนี้ทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับเราถกกันต่อเรื่องของการเมืองแน่นอนร้อนแรงเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็คือประเด็นที่เกิดขึ้นในรายการถกไม่เถียงเมื่อช่วงวันศุกร์นะคุณแก้วตาทิศนาชุนหวันนะฮะอดีตสสของพรรคประชาชนนะครับก็มาในรายการแล้วเธอมีการเปิดเผยนะบอกว่าจริงๆพรรคประชาชนมีการจ้างบริษัททำ I.O. ต่างๆนั่นที่เธอกล่าวหาแบบนี้นะครับแล้วก็มีการออกมาตอบโต้จากคนในพรรคประชาชนเองไม่ว่าจะเป็นคุณไอติมนะที่พาผู้สื่อข่าวที่ไปดูที่ทำการพักเลยนะครับคุณผู้ชมไปดูนะชั้น 3 ชั้น 4เลยนะครับบอกไม่มีรวมถึงคุณช่อก็มีออกมาให้ประเด็นให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้ด้วยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เราพูดคุยกันต่อนะฮะเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลก็เป็นประเด็นสำคัญอีกหนึ่งประเด็นนะฮะเพราะจนถึงวันนี้แล้วความชัดเจนว่าสรุปแล้วนะครับแกนนำจัดตั้งรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะร่วมรัฐบาลกับพรรคอะไรบ้างพรรคเพื่อไทยก่อนหน้านี้ก็มีการออกมาแถลงข่าวมีการเช็คแฮนด์กันจับมือกันระหว่างคุณอนุทินและก็อาจารย์เชนนะครับส่วนพรรคกล้าทำล่ะครับจะไปยังไงพรรคประชาธิปัตย์จะว่าอย่างไรวันนี้มาวิเคราะห์การเมืองกันนะครับกับท่านแรกสุภาพสตรีนะครับนักวิเคราะห์การเมืองและอินฟลูเอนเซอร์นะฮะดร.มลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะส่วนอีกท่านหนึ่งครับนักวิชาการอิสระนะครับอาจารย์ศิโรจน์ คำไพบูลย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงครับเอาเป็นประเด็นแรกก่อนเลยเนาะที่คุณแก้วตามมานั่งอยู่ตรงนี้แหละครับแล้วเธอได้เปิดเผยนะข้อมูลต่างๆนะครับเอาพูดตรงๆนะผมก็ตกใจแล้วก็ช็อกข้อที่1ข้อที่2ก็ต้องระมัดระวังในการที่จะนำเสนอก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับพรรคประชาชนด้วยว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นมีข้อเท็จจริงอย่างไรนะครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงข้อกฎหมายต่างๆนะครับเอาเป็นว่าเธอพูดไว้อย่างไรบ้างไปฟังบางช่วงบางตอนครับคือเรื่องของสเปกเตอร์ C ขอความชัดเจนนิดนึงนะฮะคุณแก้วตาที่คุณบอกว่าสเปกเตอร์ C ตกลงมันคืออะไรกันแน่คุณแก้วตาคือมันก็เป็น มันอะไร เป็นหน่วยงานไอทีของพรรคเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มาชี้แจงกับสสโดยตรงว่าทำงานอะไรแต่ว่าก็จะมีคนที่คอยมอนิเตอร์คอมเมนต์หรือว่าความคิดเห็นเกี่ยวกับพรรคไม่ว่าจะเป็นทางสื่อมวลชนนะคะว่าพูดถึงพรรคโดยยังไงนะคะทั้งท็อปนิวแล้วก็ทั้งฝั่งที่เชียร์เรานะคะแล้วก็คอยที่จะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาเป็นว่าคอยมอนิเตอร์ความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ทั้งหมดว่างั้นเถอะอย่างนี้เหรอถูกต้องแล้วก็แก้ตัวให้พักตอบโต้ด้วยแต่ทำคอนเทนต์อย่างเดียวบางทีมันก็ไม่พอเพราะว่าบางทีเวลา I.O. อย่าง I.O. ของกองทัพมาลงหรือว่า I.O. นางแบบมาลงเนี่ยมันก็จำเป็นที่เราต้องตอบโต้ด้วยการคอมเมนต์โพสต์อย่างเดียวมันก็ไม่พอถูกไหมคะมันก็ต้องมันมีทุกพักอะค่ะคุณมันไม่คืออันนี้ไม่ใช่เรื่องผิดที่ฉันไม่ได้บอกว่าพรรคประชาชนเป็นคนเลวนะคะที่มีสเปกเตอร์ซีแต่คุณกำลังจะบอกว่าคุณโดนถล่มนั่นเหรอเขามีกันทุกพักช่วงดิฉันไม่เคยโดนถล่มโดยสเปกเตอร์ซีมาก่อนนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันโดนถล่มโดย I.O. ส้มเป็นครั้งแรกนะคะนั่นก็เป็นบางช่วงบางตอนนะฮะที่คุณแก้วตาได้พูดไปในรายการถกไม่เถียงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้อาจารย์ศิโรจน์นะครับเอาอย่างนี้ก่อนที่จะไปที่อาจารย์ศิโรจน์ไม่รู้นะว่าอาจารย์เคยไปตรงนี้หรือเปล่าที่ทำการของพรรคอนาคตใหม่ตึกนี้ผมเคยไปครับเคยไปเดี๋ยวให้อาจารย์อธิบายว่าตามข่าวอยู่แล้วไงว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับถามคุณมลิกาก่อนเลยนะฮะในฐานะคนการเมืองเพราะจริงๆคุณแก้วตาก็บอกว่าทุกพรรคแหละก็มีการทำ I.O. ในมุมของดร.มลิกามีจริงทุกพรรคหรือเปล่าคือมันก็ไม่เชิงหรอกค่ะแต่ขณะเดียวกันดิฉันคิดว่าดิฉันเป็นพอแก้วตาพูดนะคะดิฉันสะอึกเลยค่ะเพราะว่าดิฉันเป็นคนหนึ่งที่โดนรถทัวร์ของพรรคเขาอะมาก่อนการเลือกตั้ง2 รอบที่แล้วแล้วดิฉันเนี่ยก็ไปคว่ำรถทัวร์เขาก็คือทัวร์มาลงดิฉันปึ้งตอนฉันที่มีสวค่ะดิฉันก็สู้อยู่คนเดียวตอนนั้นที่เราเปิดทิกตอกมาแล้วก็ฟาดคว่ำรถทัวร์เรียกว่าคว่ำรถทัวร์เพราะเราเห็นหมดว่ามันเป็นโรบอทแล้วก็เป็นลักษณะข้อความก๊อปปี้แล้ววางและเป็นลักษณะอันนี้ข้อที่1อันที่2ก็คือว่าก่อนการลงคะแนนเนี่ยดิฉันโดนปิดทิกตอก3 อัน3 อันก็คือใช่มีคนรีพอร์ตก็คือรีพอร์ตโดนปิดตะกร้าอันหนึ่งดิฉันก็เขาเรียกว่าสปอนเซอร์ก็เข้าไม่ได้ละพอวันที่6โดนปิด1 ช่องวันที่7โดนปิดอีก1 ช่องวันที่8โดนปิดก่อนการปิดหีบอ่ะโดนปิดอีก1 ช่องคือแปลว่า3 ช่องมีปิดไลฟ์3 วัน 7 วันกับการปิดตะกร้าสรุปเลยก็คือว่าดิฉันมั่นใจว่าดิฉันน่าจะเป็นคนที่เป็นผู้เผชิญชะตากรรมนี้อันนี้หนึ่งก่อนแต่ขณะเดียวกันกรณีนี้เนี่ยมันชัดว่าแต่ละพรรคเนี่ยมีทีมประชาสัมพันธ์นะใช่มีทีม IT นะใช่แยกกันก่อนนะเราไม่ได้บอกว่าเป็นทีม I.O. แต่เป็นทีมประชาสัมพันธ์ทีม IT โอเคทีม PR แต่ละพรรคมีทีม PR นะใช่มีทีม IT เพื่อการประชาสัมพันธ์
พวกโซเชียลมีเดียเนี่ยมันใช่ แต่ขณะเดียวกันบางพักเนี่ยจ้างเอาซอร์สเพื่อดูแลการประชาสัมพันธ์ ครับ อันเนี้ยใช่ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยดิฉันคิดว่ากรณีที่เป็นสเปกเตอร์ซีเนี่ยที่แก้วตาพูดเนี่ย ครับ อันนี้มันแอดวานซ์มากกว่านั้น มันเป็นยุทธศาสตร์ ยุทธการนะคะแล้วก็ถ้าเกิดสังเกตก็คือว่าตั้งแต่การเลือกตั้งครั้งที่แล้ว2 ปีที่แล้วไม่มีใครทันเขาแล้วเขาเรียกว่าข้อมูลเนี่ยมันจะออกมาเป็นแพ็กเกจนะคะแล้วก็เข้าไปอยู่ในเขาเรียกว่า AI ระบบการประมวลผลน่ะนะคะ ครับ มันเข้าไปเป็นชุดมันเหมือนกับเวลาเขาใช้ AI อ่ะ อัลกอริทึมอย่างนี้เหรอ ใช่ มันก็ออกไปเป็นชุดแล้วชุดข้อมูลเดียวกัน ฮะ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้มันเหมือนแบบเขาเรียกว่าจิตวิทยาหมู่อ่ะมันถึงปล่อยชุดข้อมูลออกไปฟึ่ง ครับ มันไม่ใช่การประชาสัมพันธ์ มันไม่ได้เป็นการบอกว่าฉันดีอย่างไร แต่มันเป็นการลักษณะของการไปโจมตีนะคะในลักษณะของคู่ต่อสู้ด้วย คุณมาริกาเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น เชื่อว่าเป็นอย่างนั้น และจริง ๆ แล้วเอาตรงๆ ก็คือดิฉันก็มีความรู้สึกว่า การทำพรรคการเมืองอ่ะ อ่าฮะ จริง ๆ แล้วทีมอ่ะถ้าเอากันจริง ๆ เลยอะนะ อ่าฮะ ทุกรูปแบบอ่ะมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ อ่าฮะ มันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ แต่แค่พรรคการเมืองอื่นเนี่ยคืออยู่ในกติกาแล้วก็อาจจะไม่ได้ทำล้ำไปขนาดนี้ แต่อันนี้นี่คือดิฉันคิดว่าถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คืออย่างที่เราเผชิญชะตากรรมเนี่ย ครับ มันเป็นลักษณะที่นอกเหนือจากการประชาสัมพันธ์ มันไม่ใช่การประชาสัมพันธ์อย่างเดียว ก็เลยคิด มันไม่ใช่ ว่าตรงนี้ การชี้แจงอย่างเดียว อันนี้คือเป็นลักษณะของการให้ข้อมูลในลักษณะชุดข้อมูลที่บางทีผิดด้วย หรือไม่ก็คือเข้าไปโจมตี ฮะ คนที่มีความคิดเห็นต่างด้วย ครับ เป็นการไปปิดกั้นเขาเรียกว่าปิดปากอ่ะไปปิดปาก คือใช้กลไกของอัลกอริทึมใช้กลไกของเทคโนโลยี โดยเรียนรู้แพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์ม เสร็จแล้วก็ใช้ทักษะของตัวเองที่มีอ่ะเข้าไปโจมตี ถ้าลักษณะอย่างนี้ถามว่าผิดกฎหมายหรือไม่ อันนี้ต้องเข้าไปสู่หมวดของกฎหมายว่าใครจะวิเคราะห์นะ แต่ดิฉันมองว่าอันนี้เนี่ยถ้าไม่ผิดกฎหมาย แต่ก็ร้ายแรง คือถือว่ามีความอันตราย ชุดข้อมูลมีผิดกฎหมายความมั่นคงหรือไม่ผิดกฎหมายทางด้านการปกครองหรือเปล่าอย่างไรอย่างเงี้ยมันมีความรุนแรง นี่คือมุมของ มุ ด ม ร ขอ มาง ริกานะครับ ดรมริกา อาจารย์ศิโรจน์ครับอาจารย์เคยไปที่ทำการตรงนี้ใช่ไหม ผมเคยไปผมไปทุกพรรคครับ อ่า ประชาธิปัตย์ผมก็เคยไป อ่าโอเค เพื่อไทยผมก็เคยไป ครับ ภูมิใจไทยผมก็เคยไป แล้วตรงนี้ชั้น 3 ชั้น 4 นี่เคยไปเหมือนกัน ผมไม่แน่ใจนะครับ เคยเห็น ไม่ ป้าย แใจ สเปกเตอร์ซีนี่ไหม ไม่แน่ใจนะครับ อ่า แต่ผมว่ากลับมาตรงนี้ก่อนคือสำหรับ ครับ ผมเนี่ยถ้าพูดตรงๆนะครับเรื่องนี้สำหรับผมไม่มีประเด็นอะไรเลย ครับ นะครับผมว่าปัญหาใหญ่ของประเทศในเวลานี้คือเรื่องการจัดการเลือกตั้งของกกตนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์สาธารณะของทุกคน อันนั้นเราพูด นะครับ ถึง แล้วก็เป็นเรื่องซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับประชาชนสงสัยกันมากว่าการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นยังไง ข้อที่1นะครับข้อที่2เนี่ยนะครับเนื่องจากผมไม่ใช่สมาชิกพรรคเขา ครับ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็มีความกระอักกระอ่วนในการอธิบายเรื่องนี้แทนเขาใช่ไหมว่าในฐานะที่ผมนั่งแบบนี้คุณมาริกาพูดแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าผมไม่อธิบาย ผมก็จะถูกมองว่าผมคิดเหมือนคุณมาริกาหรือเปล่าใช่ไหมซึ่งคุณมาริกาเนี่ยรายเรื่องเนี่ยเป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรง เช่นบอกว่ามันเป็นขบวนการที่มันเหมือนผิดกฎหมาย ถ้าผมไม่พูด คนก็จะคิดว่าผมคิดว่านี่เป็นเรื่องผิดกฎหมายไปด้วย แต่ถ้าผมพูดคนจะก็มองว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่พรรคซึ่งผมก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นผมนั่งอยู่ตรงนี้เรื่องนี้ผมตอบยากนะครับแต่ผมตอบในความเห็นโดยรวมๆนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องกับพรรคนี้โดยตรง เอาข้อที่1ก่อนนะครับคือ IO มีไหมพรรคต่างๆคิดว่ามีไหม เอาอย่างนี้ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะ ใช่ พรรคประชาชน ผมคิดอย่างนี้ พรรคต่ นะครับผมคิดอย่างนี้ ผมคิดว่าถ้าเกิดพูดถึงคนที่แสดงความเห็นในที่สาธารณะแล้วถูกทุกฝ่ายวิจารณ์มากที่สุดในรอบ 10 กว่าปีผมเป็นคนหนึ่งนะครับเช่นนะครับในช่วงที่ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลปี 53นะครับตอนนั้นมีการสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงนะครับพี่ผมเป็นรัฐมนตรีอยู่ ผมวิจารณ์การสลายการชุมนุมคนเสื้อแดง ผมก็ถูกคนที่เชียร์ประชาธิปัตย์ด่าว่าสีโรจน์เป็นขี้ข้าควายแดงนะครับตอนพอพลเอกประยุทธ์เป็นนายกนะครับผมวิจารณ์การยึดอำนาจนะครับผมก็โดนคนที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์บอกว่าสีโรจน์เป็นขี้ข้าทักษิณนะครับพอเกิดสถานการณ์โควิดระบาดในช่วงปี 63 ตอนนั้นมีปัญหาเรื่องโควิดระบาดแล้วเราก็มีปัญหาเรื่องการขาดวัคซีนนะครับผมก็วิจารณ์การทำหน้าที่ของตอนนั้นองค์กรที่หมอทวีสินทำเรียกว่าอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้แล้วสอชหรืออะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ถูกกลุ่มที่เป็นกองเชียร์หมอทวีสินวาดรูปผมเป็นเหมือนหมาที่โจมตีหมอนะครับเพียงเพราะว่าผมพูดว่าตอนนั้นวัคซีนมีปัญหาแล้วเตียงขาดนะครับพอเพื่อไทยเป็นรัฐบาลปี ครับ 66 ผมวิจารณ์เพื่อไทยผมก็จะโดนโจมตีว่าเป็นดอมส้มนะครับพอ
ภูมิใจไทยตั้งรัฐบาล นี่อาจารย์โดนหลายโดน โดนทุกคน โดนทุกยุค อาจารย์ไม่มีใครรักอาจารย์เลย ไม่ครับ ผมพูดตามหลักการไง เออ บังเอิญสิ่งที่เราพูดตามหลักการเนี่ยไปขัดกับพรรคแต่ละพรรคที่มีอำนาจ พอภูมิใจไทยขึ้นมาเป็นรัฐบาลปี ครับ 69 กองเชียร์เพื่อไทยก็บอกผมว่า 68เอ้ย 68 พอผมพอภูมิใจไทยขึ้นเป็นรัฐบาลปี 68 นะครับผมก็โดนกองเชียร์เพื่อไทยด่าว่าสีโรจน์รับเงินภูมิใจไทย เพราะผมเล่าบริบททั้งหมดนี้นะครับว่าในประสบการณ์ของผม 20 กว่าปีที่วิจารณ์การเมืองมาเนี่ยนะครับ การวิจารณ์คนที่แสดงออกแบบที่เห็นต่างกับพรรคการเมืองเนี่ย ครับ คุณมีโอกาสจะเจอคนที่รักพรรคนั้น มาถล่ม โจมตีคุณตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีผมวิจารณ์ประชาธิปัตย์ปี 53 ผมก็โดน วิจารณ์พลเอกประยุทธ์ปี 57 ผมก็โดนนะครับวิจารณ์การแก้ปัญหาโควิดที่ล่าช้าก็โดน วิจารณ์เพื่อไทยก็โดนนะครับวิจารณ์พรรคภูมิใจไทย ผมก็โดนกองเชียร์ภูมิใจไทยด่าว่าคุณเนี่ยเป็นขี้ข้าเพื่อไทยเพราะฉะนั้นผมว่าเราต้องแยก 2 เรื่องนะครับณวันนี้เวลาคนเห็นการแสดงออกทางการเมือง ครับ นะครับแล้วก็มีคนที่คิดไม่เหมือนกันไปวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยตอนนี้เราจะเรียกกันง่ายๆว่า I.O. สำหรับผมเนี่ยนะครับนั่นคือการแสดงออกของคนซึ่งเขาไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ผมพูด ครับ นะครับเช่นสมมุติผมวิจารณ์เพื่อไทยคนที่เชียร์เพื่อไทยก็โกรธผมสมมติผมวิจารณ์ภูมิใจไทยคนที่เชียร์ภูมิใจไทยก็โกรธผมวิจารณ์ประชาธิปัตย์คนที่เชียร์ประชาธิปัตย์ก็โกรธวิจารณ์พลเอกประยุทธ์คนเชียร์ลุงตู่ก็โกรธแต่ว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ I.O. นะครับนั่นคือความเห็นของประชาชนซึ่งผมคิดว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับคนเอามาปนกัน นั่นก็คือว่าพอเห็นความเห็นออกมาวิจารณ์ใครคล้ายๆกันหมดเนี่ยเราเรียกรวมๆว่า I.O. แต่ผมคิดว่าเรื่องพวกนี้ไม่ใช่ I.O. นะครับทุกวันนี้เนี่ยครับถ้าให้ผมสรุปนะครับก็คือว่าคนที่เชียร์แต่ละพรรคเนี่ยนะครับเขาก็มีเครื่องมือในการสื่อสารเป็นไลน์กลุ่มเป็นอะไรก็ตามเป็นเพจอะไรก็ตามนะครับแล้วเมื่อเราแสดงออกในแบบที่กองเชียร์พรรคใดพรรคหนึ่งเขาไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาก็จะโยนความเห็นเราไปในไลน์กลุ่ม แล้วพอโยนไปในไลน์กลุ่มเนี่ยนะครับพอโยนไปปุ๊บปรากฏการณ์มันคล้ายๆกันนะครับที่ผมสังเกตทุกรัฐบาลคือโยนปุ๊บนะครับคนที่คิดแบบพรรคนั้นก็จะมาลุมด่าเราอย่างรวดเร็วในเวลาเดียวกัน นับทันที ใช่แต่นั่นน่ะไม่ได้เรียกว่า I.O. นั่นคือความเห็นของคนที่ไม่เห็นต่างซึ่งเขามีเครือข่ายในการโยนว่าเฮ้ยคนนี้วิจารณ์พี่หนิมคนนี้วิจารณ์พี่อิงคนนี้วิจารณ์พี่หนูคนนี้วิจารณ์ลุงตู่เราก็จะเจอความเห็นในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อที่1นะครับข้อที่2ถ้าเวลาเราพูดเรื่อง I.O. ต้องให้ชัดว่า I.O. เนี่ยคือปฏิบัติการด้านข้อมูลข่าวสาร เช่นมันต้องมีรายละเอียดมากถึงขั้นมีการปลอมแปลง IP มีการซุกซ่อนตัวมีอะไรได้ ซึ่งไม่มีพรรคไหนในประเทศนี้ทำได้ แล้วถ้าเป็น ก็ ข้อ เป็นระ ค ดั วา บ ม หน่วยงานรัฐ แล้วเป็นข้อความอย่างที่คุณมาริกาบอกเหรอครับว่ามันเป็นข้อความคล้ายๆกันแล้วก็ซ้ำๆเหมือนมีการแบบคัดลอกมาวางอันนี้ถือว่ามันเป็น I.O. ไหม ผมไม่แน่ใจเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยครับอย่างเวลาผมโพสต์อะไรในเพจของผมนะคุณทิน คนก๊อปปี้หัวข้อโพสต์ผมเนี่ยไปลงในเพจต่างๆเพียบเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าสิ่งนี้เราจะเรียกว่า I.O. หรือว่ามันเรียกว่ามันเป็นการที่คนมักจะก๊อปปี้ความเห็นคนไปตอบคล้ายๆกันอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่เพจผมเนี่ยคนตามเกือบล้านใช่ไหมครับ ครับ คนตามผมทุกแพลตฟอร์มนะครับใน Twitter เนี่ยประมาณ 800,000 YouTube ประมาณ 8 แล้วก็ใน Facebook ประมาณ 2 ล้าน ก็เป็นหลายล้านอ่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อผมโพสต์อะไรเนี่ยหลายครั้งผมจะเจอสิ่งที่ผมโพสต์เนี่ยไปปรากฏในเพจของใครก็ไม่รู้ ซึ่งเหมือนที่ผมโพสต์เป๊ะเลย ผมก็เลยไม่รู้ว่าระบบทุกวันนี้มันคืออะไร แต่ว่าผมว่าวันนี้เราต้องแยกกันก่อนเรื่อง I.O. กับการแสดงความเห็นซึ่งแต่ละพรรคเนี่ยเขามีคนเชียร์แล้วเขาพร้อมจะโยนเราเข้าไปในไลน์กลุ่มแล้วพอโยนเข้าไปเนี่ยมันจะถล่มทลายทีนี้ผมอธิบายนิดนึงนะครับคือ Spectre C เนี่ยนะครับคนเนี่ยไปบอกว่าชื่อมันดูลึกลับนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยเป็นชื่อแบบองค์กรลับในหนังเจมส์บอนด์ผมว่าอันนั้นดูหนังมากเกินไปสเปกเตอร์จริงๆไม่ได้มีอะไรนะครับเท่าที่ผมรู้นะครับสเปกเตอร์แปลว่าอะไรคุณทินทราบใช่ไหมสเปกเตอร์แปลว่าปีศาจนะครับปีศาจเนี่ยนะครับมาจากคำว่าอะไรนะครับปีศาจเนี่ยเป็นชื่อหนังสือของเสนีสาวพงศ์นะครับซึ่งเป็นนักเขียนไทยที่โด่งดังมากในช่วงปี 2500 นะครับแล้วหนังสือของเสนีสาวพงศ์ซึ่งชื่อว่าปีศาจเนี่ยนะครับเป็นหนังสือซึ่งพูดถึงตัวละครเอกที่ชื่อว่าสายสีมา สายสีมาเนี่ยเป็นลูกคนธรรมดาที่ได้เป็นทนายความนะครับแล้วในช่วงเวลานั้นสังคมไทยเป็นเผด็จการเป็นสังคมซึ่งมีระบบเจ้าขุนมุนนายนะครับแล้วสายสีมาเป็นตัวละครที่เสนีสาวพงศ์เขียนนะครับซึ่งเขาตอบโต้การดูถูกสังคมชนชั้นนะครับในฉากหนึ่งหนังสือเรื่องปีศาจเนี่ยนะครับสายสีมากินข้าวกับเจ้าขุนมุนนายแล้วเจ้าขุนมุนนายก็ดูถูกว่าเฮ้ยคุณเป็นทนายความคุณจบเรียนถึงธรรมศาสตร์มาในปี 2500 คุณไปเป็นพวกชาวนายากจนทำไมยุคนั้นจะมีปัญหาเรื่องชาวนาถูกฟ้องขับไล่ที่โดยเจ้าขุนมุนนายสายสีมาก็บอกว่าคุณมองผมเป็นปีศาจแต่ผมคือปีศาจแห่งการเวลาที่ในที่สุดแล้วเนี่ยสังคมต้องเคลื่อนไปข้างหน้าไปสู่สังคมที่คนเท่ากันไม่ครับอันนี้คนทำคนที่ทำงานบริษัทเขาเล่าให้ฟังซึ่งเขาเป็นบางคนก็เป็นนักข่าวเก่าไงที่เป็นตั้ง สเปก ชื่อ เตอร์เนี่ยที่มามันคืออย่างนี้ แต่ว่าพรรคเขาไม่ได้แถลงยังไม่ได้แถลงออกมา ใช่เพราะมันเป็นองค์กรที่ไม่เกี่ยวกับพรรคไงครับสเปกเตอร์มันคือบริษัทเพราะฉะนั้นพรรคไม่จำเป็นต้องแถลง C หมายถึงอะไรทราบไหมครับ
ไม่รู้สิ common people common people common people คือคนธรรมดา คนทั่วไป ไม่ได้มีอะไรลึกลับเลยเพียงแต่ว่า โอเค ผมว่าคนจำนวนนึงไม่รู้ว่าสเปกเตอร์แปลว่าอะไร ก็เลยไปแบบเป็นชื่อองค์กรลับในหนังเจมส์บอนด์ที่มามี 2 ส่วนสเปกเตอร์คือมาจากคำว่าปีศาจของเสนีเสาวพงศ์ C คือ common people คือปีศาจของคนธรรมดา ที่อยากเห็นสังคมเท่ากัน ความหมายมีแค่นี้ สรุปงี้คืออาจารย์ไม่ได้เชื่อว่ามันจะมี I.O. แบบนั้นที่แบบว่า ผมไม่คิดว่าพรรคไหนมี โอเค นับแต่การใช้ไลน์กลุ่มเพื่อพากันมาถล่มเนี่ยในฐานะที่ผมเจอทั้งจากคนเชียร์ประชาธิปัตย์เชียร์ลุงตู่เชียร์ภูมิใจไทยเพื่อไท อัน ย นั้นมัน ทุกยุค ดรมาริกาคิดยังไงว่าอาจจะเป็นกลุ่มคนที่เขาแบบไม่ได้ชอบอย่างวันบางทีวันไหนผมพูด มัน อะไร เป็นเรื่องปกติ คนที่ไม่ชอบ ถูต้อง ก็จะถล่มผม มันเป็นเรื่องปกติ อันนี้ มันเหมือนกัน สิ่งที่คุณทินเจอ สิ่งที่อาจารย์เจออ่ะสิ่งที่พวกเราเจอเนี่ยอันนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นต่อต้านหรือว่าแสดงความคิดเห็นอะไรพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วโซลูชันที่อาจารย์คิดเมื่อกี้ถูกต้องแล้ว แต่ขณะเดียวกันสิ่งที่อาจารย์กำลังมองข้ามไปหรือว่าอาจารย์ยังไม่ทันมัน นั่นก็คือว่า คืออะไรฮะ ระบบของอัลกอริทึมปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะเป็นแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มและปัจจุบันนี้เนี่ยอัลกอริทึมหนักที่สุด แล้วมันเป็นลักษณะที่เป็นไวรัลมากที่สุดเนี่ยคือ TikTok เพราะฉะนั้นแล้ว TikTok เนี่ยมันจะมีกลไกของการนำส่งข้อมูลชุดข้อมูลเนี่ยมากกว่าและหลายร้อยเท่ากว่าสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็น X แล้วไม่ว่าจะเป็นตัวของ IG ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Facebook หรือแม้กระทั่ง YouTube ไม่ใช่ แต่อัลกอริทึมหรือว่าตัวระบบ IT ของ TikTok เนี่ยมันไวรัลมากกว่าหลายร้อยเท่ามาก เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือมันจะมีระบบที่จะทำให้เนี่ยค่ะเขาเรียกว่าส่งข้อมูลเพื่อที่จะรีพอร์ตหรืออะไรต่างๆ กลไกพวกนี้จะเป็นระบบหลังบ้านนะคะแต่ทีนี้พอใครก็ตามแต่ศึกษาจนรู้ระบบของสิ่งเหล่านี้เขาก็จะใช้ระบบนั้นน่ะเพื่อที่จะมาทำเป็น I.O. หรือว่า Information Operation คือ operate โดยที่ตามให้ทันแพลตฟอร์ม ที่นี่คนแก่หรือคนอะไรก็ตามแต่รุ่นที่เรานั่งคุยกันอยู่อย่างเงี้ยหรือว่าเราเคยใช้ Facebook ใช้นู่นใช้เนี่ยไม่ทันหรอกค่ะ ปัจจุบันนี้มันเพิ่งพัฒนากันมา2 ปี แล้วระบบของอัลกอริทึมพวกนี้เนี่ยมันพัฒนาทุก 3 เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีตัว I.O. นี่แหละคือ Information Operation เนี่ยระบบเนี้ยเขาจะนำปฏิบัติการของแพลตฟอร์มพวกเนี้ยนำส่งข้อมูล แล้วใช้1ก็คือส่งข้อมูลนั้นเพื่อรีพอร์ตสมมติว่าคุณอาจารย์เงี้ยอาจารย์กำลังวิจารณ์เรื่องนี้ปุ๊บเมื่อก่อนอาจารย์จะเจอมาริกาเห็นต่าง เจอคนนั้นเห็นต่าง เจอแม่ยกเห็นต่าง เจอคนโวยวายแต่ปรากฏต่อไปนี้อาจารย์จะไม่เจอแบบนั้น อาจารย์จะเจอระบบของ IT เข้าไปปุ๊บแล้วมันจะเป็นสแปมเป็นนู่นเป็นนี่ปึ้งแล้วเผลอๆสิ่งที่อาจารย์พูดถ้าอาจารย์ใช้ TikTok อาจารย์โดนบล็อกเลยปิดปากอาจารย์7 วันนะคือเขาใช้ระบบที่อยู่ภายใต้แพลตฟอร์ม โดยใช้กติกาของระบบนึกออกไหมคือเขาเท่าทันกติการะบบ แล้วก็ใช้มนุษย์ในการอยู่ข้างหลังคอมพิวเตอร์ แล้วก็นะคะ คอยตรวจสอบ คอยตรวจสอบ ดูว่าเทรนด์เป็นยังไง ปึ้งแล้วก็ยิง ผมเสริมนิดนึงเดี๋ยวมันจะกลายเป็นหนังฝรั่งมากเกินไปนะครับผมคิดว่าที่คุณมาริกาพูดเนี่ยเป็นปัญหาเรื่องแพลตฟอร์ม ไม่เกี่ยวกับเรื่อง I.O. นะครับแพลตฟอร์มในโซเชียลมีเดียที่คนใช้กันเยอะทุกวันนี้ก็มี Facebook นะครับTwitter นี่คือชื่อ X นะครับแต่ผมเป็นคนรุ่นเก่าเรียกว่า X ผมไม่ค่อยโอเคครับ Facebook X TikTok แล้วก็อาจจะรวมถึง YouTube นะครับแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมีอัลกอริทึมเป็นของตัวเองนะครับถ้าเกิดขออนุญาตเอ่ยนามสมมติคุณมาริกาบอกว่าในโลกนี้มันมีใครที่เก่ง AI หรือเก่งอัลกอริทึมจนสามารถเข้าไปบีท AI หรืออัลกอริทึมของแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Facebook นะครับ YouTube Twitter หรือ TikTok ได้เนี่ยนะครับผมไม่เชื่อว่ามีอันที่ 1 อันที่ 2 ถ้ามีนะครับวันนี้เราจะต้องเห็นสงครามการพังพินาศของแต่ละแพลตฟอร์มกันอย่างถล่มทลาย เช่นนะครับ TikTok นี่เป็นแพลตฟอร์มซึ่งตอนนี้แย่งคนใช้จาก Facebook ไปมากถ้าโลกนี้นะครับมันมีสิ่งที่เรียกว่า AI ซึ่งมันเก่งมากจริงๆเนี่ยนะครับ Facebook คงไม่พ่ายแพ้ให้กับ TikTok ราบคาบขนาดนี้นึกออกไหมครับเรากำลังพูดถึงแพลตฟอร์มซึ่งแต่ละแพลตฟอร์มมี AI อันนี้จริงแต่การบอกว่า AI ของแต่ละแพลตฟอร์มเท่ากับ I.O. อันนี้ผมว่ามากเกินไปนะครับถ้าคุณจะบอกว่าI.O. นะครับจะสามารถบีทอัลกอริทึมของแต่ละแพลตฟอร์มได้เนี่ยรัฐบาลอเมริกายังทำไม่ได้คุณต้องมีองค์กรที่ใหญ่มากคุณต้องมี capacity ใหญ่มากอันที่3นะครับที่คุณมาริกาบอกว่า TikTok เนี่ยมันมีการบล็อกความเห็นเร็วนะครับผมคิดว่าอย่างนี้ในระบบของ TikTok เนี่ยเป็นอัลกอริทึมซึ่งมันไวนะครับและค่อนข้างระมัดระวังกับการแสดงความเห็นทางการเมืองหรือข้อความต่างๆ เพราะฉะนั้นผมว่าในเคสของ TikTok ถ้าเกิดคุณมาริกาเจอเนี่ยผมว่าไม่เกี่ยวกับ I.O. แต่ว่า TikTok เนี่ยค่อนข้างเซนซิทีฟนะครับกับข้อความที่คิดว่าอาจจะมีความไม่เหมาะสมนะครับต่อให้ไม่ใช่เรื่องการเมืองก็ตาม เช่นสมม
สมมติวันนี้ผมไลฟ์เรื่องการกินอาหารแล้วขอโทษนะครับ ผมบอกว่าโอ้โหอาหารมื้อนี้แย่เหมือนอุจจาระสุนัขแต่ว่าเราไม่ใช้คำว่าอุจจาระสุนัขใช้คำตรงๆเป็นภาษาไทยก็มีสิทธิ์จะถูก TikTok แบนทันที ผมคิดว่าสิ่งที่คุณมาริกาพูดอะไรแล้ว TikTok แบนเนี่ยเป็นปัญหาของอัลกอริทึมของ TikTok ซึ่งเขาเซตไว้ให้ระมัดระวังคำและข้อความต่างๆค่อนข้างมากนะครับแม้กระทั่ง YouTube ก็เป็นนะครับอย่างเวลาผมไลฟ์ที่บ้านผมบางทีมีคนเข้ามาคอมเมนต์ขอโทษภาษาไทยคือคำหยาบสัตว์เลื้อยคลานภาษาอังกฤษคือเฮียเนี่ยข้อความพวกนี้ก็จะถูกบล็อกโดยอัตโนมัติซึ่งไม่เกี่ยวกับผมบล็อกแต่เป็นอัลกอริทึมของแต่ละแพลตฟอร์มนั้นผมว่าโอเคโลกทุกวันนี้มันมีแพลตฟอร์มเยอะมันมี AI เยอะแต่การบอกว่ามี I.O. ของพรรคการเมืองไม่ว่าพรรคไหนก็ตามนะครับสามารถเข้าไปกำกับคุณกำลังจะบอกว่าพรรคการเมืองคุม Facebook ได้คุมมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กได้คุณคุมอีลอน มัสก์ได้ผมไม่คิดว่าพรรคการเมืองในบ้านเราจะมีศักยภาพขนาดนั้นนิดเดียวอาจารย์สั้นๆเดี๋ยวก่อนนะผมพยายามจะสรุปในสิ่งที่ไม่ได้โลกสวยแต่ผมตามความเป็นจริงว่าต้องแยกเรื่องกันระหว่างเรื่อง AI แยกแล้วแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันไม่เช่นนั้นเนี่ยเขาจะมีสเปกเตอร์ซีหรือว่าจ้างบริษัท หรือว่ามีทั้งชั้นเพื่ออยู่ทั้งหมดได้ทำไมเอามาแค่8คนก็พอแล้วถ้างั้นไอทีอ่ะถ้าเกิดจะทำที่ถ้าเกิดไม่ทำเป็น I.O. หรือว่า Information Operation ผมขอสรุปในสิ่งที่คุณอเมริกาพยายามที่จะสื่อสารได้ไหมคุณอเมริกากำลังจะบอกว่าแต่ละแพลตฟอร์มมันมีอัลกอริทึมมี AI ของมันถูกต้องไหมครับแล้วคนที่ทำอ่ะมันจะรู้ว่าแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยต้องเล่นยังไงกับอัลกอริทึมถูกไหมฮะต้องเล่นยังไงอัลกอริทึมซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องปกติถูกไหมฮะมันก็ต้องมีคนวิเคราะห์คนวิเคราะห์เสร็จปุ๊บเฮ้ยอันนี้กำลังมานะแบบนี้มันมานะเราก็เลยฟีดเพื่อที่จะให้อัลกอริทึมมันจับตรงนั้นไปแล้วให้มันขยายออกไปใช่ฉันกำลังจะบอกอย่างนั้นตรงนั้นอ่ะเป็นประเด็นที่คุณมาริกากำลังพูดผมเข้าใจว่าไอ้คนที่ปฏิบัติการที่แบบเฮ้ยคอยจับคอยศึกษาว่าอัลกอริทึมของแต่ละแพลตฟอร์มเป็นยังไงและฟีดเข้าไปอ่ะอันเนี้ยเป็น I.O. หรือเปล่าผมว่าตรงเนี้ยมันต้องตีความเรื่อง I.O. ให้ชัดใช่ต้องตีความเรื่อง I.O. ให้ชัดนะครับแล้วผมคิดว่าสิ่งที่คุณทินพูดหรือคุณมาริกาพูดเนี่ยถ้าเกิดถามคนที่ทำเรื่อง data scientist ซึ่งผมไม่ใช่นะไม่ใช่เขาเรียกสิ่งนั้นว่า social listening โอเคนะครับซึ่ง social listening กับ I.O. เป็นคนละเรื่องกันครับอย่างเราเป็นคนทำสื่อเราก็จะรู้ว่าสมมติเราทำสื่อเนี่ยถ้าเรามีกลไกที่เรียกว่า social listening ซึ่งในเมืองไทยก็มีคนที่เรียนพวกนี้มาโดยตรงหลายเรื่องบังเอิญผมไม่ได้เรียนนะครับแต่เพื่อนสนิทผมคนหนึ่งเนี่ยเคยเป็นเบอร์ใหญ่ของ Google ที่ประเทศไทยเนี่ยเขาก็อธิบายผมฟังแบบนี้ว่าsocial listening กับ I.O. นี่คนละเรื่องนะ social listening คือการใช้เครื่องมือในการดูว่าสังคมสนใจเรื่องอะไรซึ่งต้องเรียนมานะครับคนละเรื่องกับ I.O. แต่ผมว่าเอาอย่างนี้ก่อนคือตอนนี้ความเห็นทางการเมืองคนเห็นต่างกันแล้วมันมีการรุมด่าไหมอันนี้มีนะครับผมเนี่ยโดนมาจากทุกค่ายแต่ผมคิดว่านั่นไม่ใช่ I.O. นะผมคิดว่าเป็นความเห็นของการรุมด่าซึ่งเทคโนโลยีของทุกพรรคในบ้านเราเต็มที่นะครับโยนเข้าไลน์กลุ่มแล้วก็โพสต์นี้มามึงไปลมมันถ้าคุณติ่งหรือคุณมาริกาสังเกตมันจะคล้ายๆกันคือสมมติผมโพสต์อะไรเนี่ยนะแล้วถูกโยนเข้าไลน์กลุ่มเนี่ยมันจะมี100ความเห็นมาในเวลาเดียวกันนะครับแล้วหลังจากนั้น1 ชั่วโมงมันจะหายไปเพราะมันไม่ได้โยนผมลงไลน์กลุ่มไอ้อย่างเงี้ยไม่ใช่ I.O. มันคือการโยนเข้าไลน์กลุ่มแล้วพอมันไม่มีคนโยนมันก็จบโอเคอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมผมขออนุญาตพักสักครู่นิดเดียวนะฮะเพราะผมต้องเบรกแล้วนะครับเรื่องนี้เราพอสมควรเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราต้องไปฟังคุณชอบพนิกาชี้แจงประเด็นเรื่องของ Spectre C นิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังเสียงเธอและที่สำคัญณตอนนี้นะครับสรุปสุดท้ายเนี่ยรัฐบาลจะประกอบไปด้วยพรรคอะไรผ่านมา8 วันแล้วกกต.ก็ยังไม่รับรองผลสักทีว่าตกลงผลเลือกตั้งเป็นยังไงและเลือกตั้งจะโมฆะหรือไม่อย่างไรกรณีของบาร์โค้ดมีคนไปร้องมากมายแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับเส้นทางการเลือกตั้งครั้งนี้จะไปอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังทั้ง2 ท่านสักครู่เดียวครับสนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซาเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรีชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร4 ชนิดกลับมาต่อนะครับรายการถกไม่เถียงครับยังอยู่กับคุณศิโรจน์กับคุณมลิกานะฮะคุณผู้ชมครับมาพูดคุยกันต่อนะฮะเอาอย่างนี้กรณีของ Spectre C นะครับคุณชอบพนิกาก็มีการโพสต์ออกมาชี้แจงนะครับว่า Spectre C คืออะไร Spectre C เกิดจากการรวมตัวของทีมงานหลังบ้านของพรรคเพื่อแก้ปัญหาความมั่นคงในอาชีพหลังพรรคถูกยุบโดยยืนยันว่ารับงานสื่อสาร PR กฎหมายบัญชีให้พรรคจริงและรับงานลูกค้าภายนอกด้วยนะครับแต่เธอปฏิเสธนะฮะเรื่องการทำ I.O. โจมตีคนเห็นต่างโดยระบุว่าถ้าทำ I.O. จริงคงไม่โดนยุบพรรคและคงไม่ถูกโจมตีหนักขนาดนี้และมองว่าประเด็นนี้ถูกปั่นขึ้นมาเพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจเรื่องผลการเลือกตั้งที่ไม่โปร่งใสนี่คือคุณชอบโพสต์ไว้อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมส่วนคุณไอติมเอง
ในฐานะโฆษกพรรคประชาชนเนี่ยฮะได้แสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยการเปิดพื้นที่ชั้น 3 และชั้น 4 ของอาคารอนาคตใหม่ ซึ่งเป็นที่ทำการของพรรคประชาชนให้สื่อมวลชนเข้ามาบันทึกภาพ และเมื่อสื่อมวลชนเข้าไปก็พบว่าชั้นดังกล่าวคุณผู้ชมครับมีการนำผ้าใบมาคลุมโต๊ะทำงานทั้งหมดเลยนะฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้นะครับเนื่องจากว่ามีการซ่อมระบบเครื่องปรับอากาศ และมีการย้ายพนักงานลงไปทำงานที่ชั้น 3 เป็นการชั่วคราว อันนี้คือชั้น 4 นี่คือชั้น 4 อาจารย์ศรีโรจน์ครับ อันนี้ชั้น 4 อาจารย์เคยไปชั้นนี้ไหม ไม่แน่ใจนะครับ เพราะเวลาผมก็ไปตอนที่มันมีงานน่ะใช่ไหมมีการแถลงข่าวอะเพราะฉะนั้นผมไม่มานั่งจำว่าผมไปชั้นไหน ไม่แน่ใจนะครับผมไปเวลาเขามีการแถลงข่าว แล้วที่เขาอ้างว่าเอาผ้าคลุมมาเพื่อที่จะซ่อมระบบเครื่องปรับอากาศนะครับ ก็ไม่ค่อยมีใครเชื่อเท่าไหร่ ผมว่าเชื่อเพราะบ้านผมเวลาซ่อมแอร์ผมต้องเอาผ้าคลุมผมว่า ซ่อมแอร์เขาก็คุมกันทั้งนั้นแหละ แต่ว่า การซ่อมแอร์ต้องเอาผ้าคลุมนี่ คุม เป็น ในจังหวัดที่มีเรื่องแล้วเนี่ยมันก็แปลกๆอ่ะ คือ ทีละคนนะเดี๋ยวฟัง คือ ด้วย ผมว่าการซ่อมแอร์แล้วเอาผ้าคลุมนี่เป็นความรู้พื้นฐานของมนุษยชาติยุคปัจจุบันแล้ว ผมก็แปลกใจว่าทำไมเราเป็นสังคมซึ่งตื่นเต้นว่าการซ่อมแอร์มีผ้าคลุมเป็นเรื่องใหญ่ โอเค นะครับ คือ คือเอาเข้าจริงๆ ผมว่าตอนนี้การเถียงเรื่องสเปกเตอร์ซีเนี่ยมันหลุดโลกแล้วอะมันแทบจะ ไปไกลเกินไป มันแทบจะไปอยู่ในปริมณฑลของนิยายวิทยาศาสตร์ ซึ่งแม้กระทั่งไอแซคอาร์ซิมอฟก็งง โอเค ผมว่าแม้กระทั่งสตีเฟนฮอว์กิงก็คงงงว่าถ้าเกิดคุณคุยกันขนาดนี้นะครับสตีเฟนฮอว์กิงบอกผมไม่เรียนวิทยาศาสตร์ดีผมเลิกทำฟิสิกส์ดีกว่า โอเคคุณมริกามองไง แต่เรื่องนี้ เรามองต่างกันได้เนาะ เราต่างกันได้สิ อาจารย์ ต่างกันได้ ศิโรจ คุยกันได้ ดรมริกามองไง คือมันดิฉันว่ามันจะกลายเป็นเรื่องอีกต่อไปอีกเรื่องหนึ่งถึงขั้นที่จะมีคนไปร้องเรื่องเกี่ยวกับการยุบพรรค ทำไม หรืออะไร ครับอุ๊ย ต่างๆ ถึงขั้นนั้นเลยเหรอ มันอาจจะถึงขั้นนะ ยังไง เพราะว่า ยังไง ดู เพราะอะไร ดีๆเนี่ยสังเกต เพราะอะไร ดีๆเขาถึงไม่งั้นเขาถึงไม่รีบร้อนเข้ามาชี้แจงไงช่อเขาถึงออกมาชี้แจงไงหรือต่างๆเขาออกมาชี้แจงไงเพราะอย่าลืมว่าอันเนี้ยเป็นบริษัทสื่อและอยู่ในตึกสำนักงานพรรคโอเค อาจจะมีกฎหมายในเรื่องเกี่ยวกับผู้สมัครหรือสสห้ามถือหุ้นสื่ออแต่ขณะเดียวกันรายชื่อของผู้เป็นกรรมการบริษัทต่างๆเดี๋ยวเขาก็จะมาไล่เช็คกันแล้วก็ต้องถูกตีความอีกเพราะว่าอย่างเราไม่สามารถไปตัดสินใจได้นะ ว่ามันผิดไม่ผิด แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องมีศาลสถิตยุติธรรมก็ต้องหยิบมาตัดสินใจว่า ถ้าเกิดว่าสสนักการเมืองถือหุ้นสื่อไม่ได้นะ แต่พรรคการเมืองนะมีบริษัทสื่อนะภายใต้สังกัดนะแล้ว อันนี้ต้องไปตี ได้อย่าง ความ ไรก็ต้องตีความอีก เชื่อไหมล่ะมันไม่ อันนี้มองไปข้างหน้านะ มองไปข้งหน้ แต่เราไม่ตัดสิน ลามทุ่งแน่ อาจารย์ศิโรจน์มองไงในประเด็นนี้น่าสนใจนะน่า คือ คิดนะ ผมไม่อยากเถียงเรื่องแล้ว ผมรู้สึกเป็นการเถียงที่มันไม่ productive อะไรเลยคุณทิน ไม่ แต่ว่า ประเด็นเรื่องของ ผม ถือหุ้นสื่อ ผมพูดข้อมูลนะ อ่า ข้อมูลเลยนะ อ่า ต้องพาดพิงหลายพักนะครับ ครับ ประชาธิปัตย์ก็เคยมีสื่อของพรรคเองใช่ไหมคำตอบคือใช่ อืม ช่องอะไรไม่ต้องพาดพิง ทุกคนทราบดีว่า 5354 ประชาธิปัตย์มีสื่อของพรรคคืออะไร ครับ นะครับใครเป็นคนบริหารนะครับผู้บริหารแต่ละคนชื่ออะไรนะครับคนถือหุ้นเป็นใคร ครับ ถามว่าประชาธิปัตย์เคยมีไหมมีนะครับซึ่งไม่ได้เป็นเรื่องผิดนะครับต้องแยกแยะกันนะครับผู้สมัครสสนะครับหรือสสห้ามถือหุ้นสื่อนะครับแต่ถ้าไล่เรียงไปว่าแต่ละพรรคมีสื่อไหมมี ครับ ภูมิใจไทยมีสื่อของเขาไหมมี ครับ เพื่อไทยมีไหมมี ครับ เพราะฉะนั้นกลับมาตั้งหลักก่อนนะครับไม่งั้นมันจะเข้าลกเข้าพงนะครับตอนนี้ข้อเท็จจริงคือทุกพรรคมีสื่อของตัวเอง ครับ ผู้สมัครสสหรือสสห้ามถือหุ้นสื่อใช่ ถูก นะครับแต่เรื่องของพรรคการเมืองในยข้อเท็จจริงคือทุกพรรคมี ซึ่งไม่ใช่ปัญหา ซึ่งอาจจะไม่ได้ผิด ผมคิดว่าไม่ได้มีกฎหมายห้าม และทุกพรรคท โอเค ำนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าข้อเที่จริงมันจบแค่นี้ที่เหลือเป็นความบันเทิงทางจินตนาการตามอัธยาศัย ซึ่งมันจะไม่ productive ในการเถียงแล้วมันจะเป็นเรื่องแบบ ไม่ เฮ้ย ผม ทำไม แค่สงสัย นึกออกไหมมันจะกลายแบบเฮ้ยพรรคนี้มี โอเค มันผิดหรือเปล่าคือมันมีกันทุกพรรคนะครับแล้วผมก็พยายามจะหลีกเลี่ยงว่าพรรคไหนมี ซึ่งเขาก็ไม่ได้ปกปิดกันนะเราเข้าไปที่เว็บไซต์แต่ละพรรคก็จะมีเห็นว่าบางของแต่ละพรรคแต่ละช่องก็จะมีแบบการถ่ายทอดผ่านช่องทางของแต่ละพรรคจะมีการจัดรายการนะครับมีการเชิญนักวิชาการหรือสสไปพูดเราก็เห็นทำกันเป็น คือประเด็นก็คือว่า ประเด็นคือ ถ้าแต่ละ ของดรมริกาคือ สั้นๆง่ายๆประเด็นก็คือว่า เดี๋ยวผมจะได้ไปประเด็นอื่น ทุกๆพักมีเนี่ยแต่อย่างที่เราเห็นตาที่เรามองเห็น แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเวลาจะต้องถูกตีความเนี่ยมันต้องถูกหยิบไปยื่นไงแล้วที่ผ่า แสด น ง มา ว่า ก็ไม่มีใครยื่นแสดงว่าเขาเนี่ยทำถูกแปลว่าอะไรแปลว่ากรรมการชื่อไม่ซ้อนกันอะไรต่างๆแต่ตอนนี้สเปกเตอร์ซีเนี่ยมันอยู่ชั้นเดียวกับพักและทีนี้เป็นที่ดำเนินการพัก โอเค ที่ตั้งเลขที่ถนนหนทางกาแฟแก้วเดียวกันกับพักแขกไปปุ๊บกาแฟเสิร์ฟเนี่ยแม่บ้านคนเดียวกันสรุปก็คือมันเป็นแบบนี้ที่มันจะทับซ้อนเขาจึงจะต้องถูกตีความแต่ขณะเดียวกันอีกพรรคอื่นๆเนี่ยมีสื่ออย่างที่เราเห็นเพื่อไทยมันก็มีต่างๆยุบไปแล้วอะไรต่างๆคำถามก็คือว่าพวกนั้นน่ะมันไม่เคยถูกยื่นไปตีความ เพราะอะไรกรรมการอะไรคนตั้งคนทำคือมันไม่ใช้นามไปเป็นปัญหาไงพี่กำลังจะบอกแค่นี้แค่นั้นเอง เอาเป็นว่า
จะมีคนร้อง มันจะมี แล้วมัน คนร้อง นำไปสู่การตีความหรือเปล่าอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคต เอาเป็นว่าเราประมาณนี้เกี่ยวเรื่องของสเปกเตอร์ซีนะครับผมขออนุญาตไปต่อนะอาจารย์สิโรจน์อย่างนี้ฮะมีรายงานข่าวท่านนายกรัฐมนตรีนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะท่านเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับก็มีการขีดเส้นตายภายในสัปดาห์นี้แหละเกี่ยวกับพรรคกล้าท ค่ะ ำว่าถ้าพรรคกล้าทำยังไม่ติดต่อกลับมาที่พรรคภูมิใจไทย ก็มีความเป็นไปได้ว่าคุณอนุทินเนี่ยจะไปทาบทามคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะข้ามไปเลย หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในการขอเสียงสนับสนุน 22 เสียงจากพรรคประชาธิปัตย์มาจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับภูมิใจไทย และมีรายงานข่าวด้วยนะครับคุณผู้ชมครับว่าร้อยเอกธรรมนัฐไม่ได้เดินทางเข้าไปที่กระทรวงเกษตรณวันนี้ คาดว่าอาจจะมีการเก็บตัวเพื่อที่จะดูท่าทีก่อนหรือเปล่านะครับเพราะว่าตามหลักแล้วคุณผู้ชมครับภูมิใจไทยเนี่ยเชิญพรรคเรียกว่าทาบทามพรรคที่ได้อันดับนะฮะรองลงมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะ ครับ เพื่อที่จะพูดคุยเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งภูมิใจไทยเนี่ยข้ามพรรคประชาชนไปเพราะพรรคประชาชนชัดเจนบอกว่าเราจะเป็นฝ่ายค้านก็เลยจากภูมิใจไทยไปคุยกับเพื่อไทยอาจารย์ก็เห็นแล้วใช่ไหม ครับ ดรมาริกาก็เห็นแล้ว ภูมิใจไทยคุยกันไปเรียบร้อยแล้วจับมือกับดรเชนคราวเนี้ยตามหลักแล้วจะต้องมาที่พรรคกล้าทำแล้วไปประชาธิปัตย์แต่จนถึงวันนี้เรายังไม่เห็นการพูดคุยกันกับพรรค กล้าทำเลยคำถามก็คือจะมีโอกาสไหมที่เขาจะข้ามพรรคกล้าทำไปเลย อาจารย์ศิโรจน์มองยังไง ผมคิดว่านะครับเท่าที่มีข้อมูลในสุดแล้วภูมิใจไทยกับกล้าทำต้องคุยกันแล้วถ้าดูตัวเลขนะครับขอเอาไอ้กราฟิกเมื่อกี้ที่เป็นกราฟิกตัวเลขมาอีก เอาขึ้นมาอีกทีหนึง ะครับ สูตรจัดตั้งรัฐบาลที่เราคิดที่เราคิดว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าสูตรหนึ่งสูตรสอง สูตรซ้ายมือคือสูตรที่ไม่มีกล้าทำคุณทีท่านผู้ชมลองดูนะ ใช่ใช่ สูตรที่ไม่มีกล้าทำตอนนี้ 275 ครับ ใช่ไหมครับสมมุติมีประชาธิปัตย์มานะครับ275ประชาธิปัตย์ตอนนี้ 22 275บวก22เป็นเท่าไหร่ 275บวก20เอ้ยในนี้มีประชาธิปัตย์ ไม่มี อ๋อไม่มีโทษที เขายังไม่ได้ สูตรนี้คือ 275เท่ากับ297 297 นะครับ 297เนี่ยเป็นสูตรที่ถ้าคุณอนุทินทำรัฐบาลอนุทินจะกลายเป็นรัฐบาลซึ่งโดยเนื้อแท้แล้วคือรัฐบาลเพื่อไทยใช่ไหมครับ คือถ้าเกิดเป็นสูตรนี้คือมีประชาธิปัตย์มานะเป็น 297 นะครับ เพื่อไทยถอนตัวเมื่อไหร่รัฐบาลภูมิใจไทยพังทันที นึกออกไหมครับ หมายถึงว่าอำนาจการต่อรองจะอยู่ที่เพื่อไทยแล้ว ใช่ ถ้าสมมติเกิด ใช่ ตุ๊กติ๊ก ใช่ ตุ๊กติ๊กผมถอนออกนะ เอาเฉพาะสูตรนี้โดยเบื้องต้นก่อนตอนนี้ยังไม่มีประชาธิปัตย์เนี่ยนะ ถ้าเพื่อไทยถอนรัฐบาลนี้พังแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลมีเสียงรวม 275 ถ้าเพื่อไทยถอนตัวรัฐบาลเหลือเสียง 201 ถ้าบ ไม่ วก พ ป อ ระชาธิปัตย์ก็220 เอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าเพื่อไทยถอนเนี่ยรัฐบาลพัง ครับ ต่อให้มีประชาธิปัตย์มาเติมนะครับรัฐบาลเสียงรวมเป็น 297 นะครับแต่ถ้าเพื่อไทยถอนตัวออกไปนะครับรัฐบาลก็จะมีเสียงประมาณ 233 ก็พังอยู่ดี เพราะฉะนั้นจะมีประชาธิปัตย์มาเติมหรือไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือต่อให้จะมีประชาธิปัตย์หรือไม่มีประชาธิปัตย์รัฐบาลภูมิใจไทยจะเป็นรัฐบาลซึ่งถูกพรรคเพื่อไทยบีบโดยปริยายใช่ไหมครับเพราะว่าตัวเลข 74 ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับถอนปุ๊บรัฐบาลเสียงไม่ถึง 250 ไม่ว่าจะมีประชาธิปัตย์หรือไม่มีนะครับทีนี้ถ้าเป็นระบบการเมืองแบบปกตินะครับภูมิใจไทยอาจจะใช้วิธีไปคุยกับพรรคประชาชนสมการนี้ก็จะไม่มีปัญหาแต่บังเอิญพรรคประชาชนเขาประกาศไว้แล้วเขาไม่เอา เพราะเขาจะไม่ยกมือให้คุณ ด้วย อนุทิน แล้วเท่าที่ผมทราบนะครับหลังจากผลการเลือกตั้งออกนะครับแหล่งข่าวของผมก็เล่าให้ผมฟังว่าภูมิใจไทยก็มีการติดต่อพรรคประชาชนอีกครั้งหนึ่งว่าจะเปลี่ยนใจไหมนะอันนี้ผมพูดตามแหล่งข่าวนะครับเพราะเราทำงานพวกนี้เราต้องคุยอยู่แล้วกับทุกพรรคนะครับแหล่งข่าวในภูมิใจไทยเขาก็บอกผมว่าเขาก็มีการคุยกับพรรคประชาชนอีกครั้งหนึ่งแต่พรรคประชาชนตอกย้ำว่าไม่เอานะครับผมพูดตามแหล่งข่าวนะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นในสุดแล้วเนี่ยพรรคประชาชนก็จะหลุดจากสมการการจัดตั้งรัฐบาลไปนะครับดังนั้นถ้าเป็นสูตรที่ 1 ไม่ว่าจะมีประชาธิปัตย์หรือไม่มีเนี่ยเพื่อไทยจะเป็นคนบีบคุณอนุทินตลอดเวลาแล้วเราก็เห็นว่ามันถึงมีการปล่อยข่าวครับว่าเพื่อไทยตอนนี้เจรจาได้ 5 กระทรวงนะครับซึ่งเป็นกระทรวงหลักเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงศึกษากระทรวงเกษตรกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงอวนะครับกระทรวงพมนะครับผมคิดว่าถ้าเราเป็นคนตามการเมืองเนี่ยเราก็เห็นว่าข่าวนี้ไม่ make sense เลยครับเพื่อไทยมีสส74นะครับถ้าคุณจะได้กระทรวงอย่างกระทรวงเกษตรกระทรวงศึกษาสาธารณสุขเนี่ยนะครับภูมิใจไทยต้องโง่มากกระทรวงหลักที่พรรคการเมืองต่างๆในบ้านเราอยากได้มันมีอยู่ 5 กระทรวงใช่ไหมครับคือกระทรวงเกษตรกระทรวงศึกษานะครับกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็คมนาคมนะครับไม่มีพรรคการเมืองไหนที่จะเสีย3กระทรวงหลักใน5กระทรวงใหญ่ให้พรรคอันดับ2ในรัฐบาลตัวเองนั้นสูตรที่พูดกันว่าจะมีเพื่อไทยมาแล้วเพื่อไทยจะได้5กระทรวงเนี่ยเป็นข่าวปล่อยนะครับเพื่อกดดันกล้าทำว่าเห็นไหมล่ะเพื่อไทยมาแล้วนะเราได้ของดีแล้วกล้าทำจะถูกทีบนะครับเพราะฉะนั้นในที่สุดจะต้องมีการดึงกล้าทำมา
คิดว่าอย่างนั้น อย่าต้องมีการดึงกล้าทำมา แต่ดึงมาแล้วจะทำยังไงให้คุณธรรมนัสอ่อนแอ นั่นคืออีกปัญหาหนึ่งเพราะตัวเลขมันล็อกอยู่แล้วครับว่าเมื่อพรรคประชาชนไม่มา ครับ ถ้าคุณอนุทินใช้สูตรนี้ ครับ คุณอนุทินจะถูกเพื่อไทยบีบตลอดเวลา โอเค ถอนตัวเมื่อไหร่รัฐบาลพังทันที งั้นเอา กล้าทำก็รู้เรื่องนี้ โอเค กล้าทำก็รู้เรื่องนี้นะครับผมถามไปทางกล้าทำเขาบอกเขาก็มองเกมนี้ออกว่าในสุดแล้วเนี่ยตัวเลขมันล็อกกันอย่างเงี้ยคุณก็ต้องคุยกับกล้าทำเพียงแต่จะคุยแบบไหนให้กล้าทำเนี่ยเขามีอำนาจต่อรองน้อย รู้ว่ากล้าทำอยากได้กระทรวงเกษตร ก็มีการปล่อยข่าวว่าจะไม่ให้กระทรวงเกษตร จะให้พรรคเพื่อไทย ใช่แต่ตัวเลขมันเป็นอย่างนี้ยครับมัน โอเค มันยังไงก็ต้องดึงกล้าทำไม่อย่างนั้นก็คือคุณอนุทินเล่นเกมเสี่ยงก็คือว่าลุ้นว่าเพื่อไทยจะถอนตัวเมื่อไหร่แล้วรัฐบาลอนุทินพัง คุณอนุทินจะกล้าเล่นแบบนั้นไหม นั้นเราก็ไม่แน่ใจ ใช่ แต่อันนี้เอาเป็นสูตรหนึ่งก่อนวิเคราะห์สูตรหนึ่งนะอ่ะดรมาริกาคิดยังไงกับสิ่งที่อาจารย์ศิโรจน์วิเคราะห์มันก็น่า ก็น่า ฟัง สนใจแต่ขณะเดียวกันเนี่ยดิฉันคิดว่า สูตรหนึ่งนะแค่สูตรหนึ่งก่อนนะอ่ะ ดิฉันคิดว่าเงื่อนไขของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคือเขาจะต้องไม่มีกล้าทำขณะเดียวกันเนี่ยเงื่อนไขของภูมิใจไทยเนี่ยมันมีอะไรอยู่ข้างหน้าอยู่2-3เรื่อง เพราะฉะนั้นดิฉันมั่นใจว่านะคะภูมิใจไทยมาเพื่อไทยเนี่ยไอ้สูตรหนึ่งเนี่ยสูตรที่1เนี่ยอีกแป๊บหนึ่งต้องไปบวกประชาธิปัตย์มา22เสียง สูตรนี้แหละ ก็คือ 297 ใช่ก็จะได้297แต่แล้วสิ่งที่อาจารย์ศิโรจน์พูดก็น่าสนใจนะว่า ก็ ถ้า น่า สมมติเกิดเพื่อไทยบอกเฮ้ย ตุกติกปุ๊บนิดหน่อยดึงออกเลย74 แต่อย่าลืมว่า ไปลย เขาไปเคลียร์กันในคุกแล้ว อุ๊ย และขณะนี้ เดี๋ยว เขาฝากเขาฝังกันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างคุณอย่าลืมนะ ตอนที่คุณกล้าทำเนี่ยออกมาจากเพื่อไทยคือหักเขาออกมาถูกไหม อ่าฮะ และตอนที่กล้าทำเนี่ยออกจากพลเอกประวิ ประวิ ต ต รมาก็หักออกมาถูกต้องไหมคุณอย่าลืมนะเขาหักออกมา2 พรรคนะหักออกมาสองส่วนนะขณะเดียวกันเนี่ยคุณอย่าลืมว่าทางเพื่อไทยเนี่ยนายใหญ่เพื่อไทยเนี่ยเขาต้องการให้ลูกหลานมีอำนาจ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าทำยังไงก็ได้ที่เขาจะต้องอยู่สูตรรัฐบาล แล้วก็จะไม่งองแงมาก เพราะว่ามี 74 เสียง อันนี้หลักเลย อันที่ 2 ก็คือว่าณเวลานี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นเพื่อไทยเป็นภูมิใจไทย ปรากฏประชาธิปัตย์ไม่เคยมีเงื่อนไขกับตอนหลังมาเนี่ยที่อาจารย์อภิสิทธิ์กลับมาเนี่ยไม่มีเงื่อนไขกับเพื่อไทย แต่ไปมีเงื่อนไขกับกล้าทำไม่มีกล้าทำเขาไม่เข้า เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ว่าสูตร1เนี่ยไปบวกประชาธิปัตย์เพิ่มเข้ามาอีกพึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เจรจานะเพราะว่ายังอยู่ในขั้นตอนของการที่จะต้องไปคุยกับกล้าทำหรือไม่อยู่ แสดงว่าดรมาริกาไม่ค่อยเอ็นเอียงไปทางด้านของที่อาจารย์ศิโรจน์บอกว่าเฮ้ยเพื่อไทยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเพื่อไทยเขากุมอำนาจเลยนะหมายความว่าเฮ้ย74 เสียงถ้างองแงปุ๊บผมดึงออกปุ๊บทำให้รัฐบาลของอนุทินพังเลย ค่ะ ไม่ได้มองตรงนั้น ไม่มองตรงนั้นค่ะกุมอำนาจยากค่ะ อ่ะ เบ็ดเสร็จยากกุมอำนาจยาก และปัจจุบันนี้เนี่ยผู้บริหารเนี่ยของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยแต่ละคนเนี่ยคุณประเสริฐก็มีแผล ใครก็มีแผลมีแต่คนมีแผล คุณอุ้งอิงก็เดี๋ยวก็มีตั้งหลายแผล แล้วก็เดี๋ยวพอคุณใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าไม่ได้สตรองมากพอในการที่จะไปแข็งกล้าวเป๊ะๆแต่ละคนมีเรื่องหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าเอาไปเนี่ยเพื่อไปบีบต่างหากล่ะคุณอยู่ดีๆนะใช่ไหมแล้วไม่งั้นเจ๊งกันหมดนะ อันนี้ก็น่าคิดอย่าง อัน นี้ นี้วิธีคิดของนักการเมืองนะ งั้นเดี๋ยวอาจารย์ศิโรจน์คิดยังไงคุณผู้ชมครับในประเด็นที่ดรมาริกาพูดนะครับยังมีประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับ ถ้าประชาธิปัตย์ไปร่วมกับรัฐบาล ค่ะ จริงๆเนี่ยควรไปหรือไม่ควรไปในมุมมองของดรมาริกายังไม่ต้องตอบนะครับส่วนมีอีกรายงานหนึ่งคุณผู้ชมครับบอกว่าที่ประชุมสสภูมิใจไทยนะมีลูกพักบางคนแสดงความอึดอัดใจเรื่องการดึงพักกล้าทำมาร่วมรัฐบาล เพราะว่ากลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเศรษฐาทวีสินกับคุณพิชิตชื่นบานเรื่องนี้คุณสองคนมองอย่างไรพักสักครู่เดียวครับ สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมาพูดคุยกันต่อครับถกไม่เถียงอยู่กับดรมาริกาและอาจารย์ศิโรจน์นะครับอาจารย์ศิโรจน์เอาเข้าประเด็นที่ดรมาริกาตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตแล้วกันว่าพรรคเพื่อไทยเองมีแผลอยู่หลายแผลจนอาจจะสุดท้ายอาจจะไม่กล้าที่จะขยับเยอะอาจจะต้องทำตามในสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยต้องการอาจารย์ศิโรจน์มองอย่างไร เพื่อไทยเนี่ยต้องทำตามสิ่งที่ภูมิใจไทยต้องการแน่อันนี้เป็นข้อเท็จจริง ครับ นะครับ ครับ ผมว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องที่สลับซับซ้อน ครับ นะครับว่าเพื่อไทยมีแผลเยอะนะครับแผลคุณประเสริฐ อืม นะครับแผลคุณแพทองทาน อืม นะครับ
แล้วแม้กระทั่งแผลของคุณยิ่งลักษณ์นะครับซึ่งผมก็อยากจะฟังว่าคุณอนุทินคุณสุปจิตจะจัดการอย่างไรนะค ครั รับบ นั่นก็คือเรื่องของการค่าเสียหายคดีจำนำ หมื่นกว่า ข้าว ล้าน ซึ่งศาลปกครองได้วางแนวไว้แล้วต้องมีคนวางบิน และตอนนี้ยังไม่มีการวาง เพราะฉะนั้นเพื่อไทยเนี่ยต้องอยากเข้าร่วมรัฐบาลแน่ ครับ แต่อย่าลืมว่าในการเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับเพื่อไทยไม่ใช่พรรคที่จะหมอบไปตลอดกาลนะครับวันนี้เราก็เห็นแล้วว่าในเครือข่ายต่างๆพรรคเพื่อไทยคนที่เชียร์เพื่อไทยจำนวนที่อึดอัดก็มี ครับ นะครับกองเชียร์ที่อึดอัดก็มีกองเชียร์ผมคิดว่าอย่างนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมซึ่งเป็นประชาชนอึดอัดก็คือเราเบื่อเวลานักการเมืองหาเสียงแล้วด่ากัน ครับ แต่เสร็จแล้วผสมพันธุ์กัน ครับ นะครับอย่างเช่นภูมิใจไทยตอนหาเสียงก็โจมตีเพื่อไทยว่าเป็นเผาบ้านเผาเมือง อ่า นะครับหรือว่าโจมตีว่าเป็นพรรคอังเคิล อ่า นะครับเพื่อไทยก็โจมตีภูมิใจไทยว่าเป็นพวกเขากระโดงหัวสวเพราะฉะนั้นกองเชียร์แต่ละฝ่ายที่เขาเชื่อแต่ละพรรคแล้วก็ไปเลือกเนี่ยวันนี้มันมีคนที่อึดอัดทั้งหมด สุดท้ายเขาก็เหมือนจะมาจับมือ ใช่ ร่วมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพักมีความจำเป็นต้องจับมือกับภูมิใจไทย ครับ แต่ขณะเดียวกันพักทุกพักก็มีแรงกดดันจากกองเชียร์ของตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นในสุดแล้วเนี่ยผมว่าเพื่อไทยเขาก็รู้ว่าการที่เขาต้องจับมือกับภูมิใจไทยเนี่ยมันเป็นช่วง transition นะครับคุณทักษิณจะไม่มีวันยอมหมอบ ให้ภูมิใจไทยตลอดการ นี่คือการเมืองง่าย โอเค ๆ วันนี้คุณทักษิณอยู่ในที่ซึ่งบริหารจัดการไม่ได้ ครับ เพื่อไทยพ่ายแพ้ ครับ แต่คุณทักษิณจะไม่ยอมแพ้ตลอดการมันในที่สุดแล้วเขาก็ต้องหาทางให้เขามีที่ทางมากขึ้น ดังนั้น โอเค เพื่อไทยจะไม่หมอบตลอดการนะครับสักวันเพื่อไทยก็ต้องเอาคืน ดังนั้น ถ้าวันไหนภูมิใจไทยเพลียงพล้ำนี่มันคือการเมืองง่ายๆครับ โอเค คือแล้วผมคิดว่านี่ก็เป็นการเมืองที่ง่ายจนคนอย่างคุณเนวินก็รู้ว่าคุณเนวิน คุณอนุทิน จะปล่อยให้อนาคตรัฐบาลภูมิใจไทยซึ่งเป็นพรรคอันดับหนึ่งในเวลานี้แล้วต้องรอ 30 ปีนะครับรอนานมากนะครับกว่าจะได้เป็นพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับ จริง ๆ ครั้งแรกของภูมิใจไทยด้วยซ้ำนะครับเป็นครั้งแรกเลยด้วยซ้ำนี่นะครับจะต้องอยู่ในคู่มือเพื่อไทยเนี่ยผมว่าคุณอนุทินและคุณเนวิน เอาอย่างนี้แล้วกันในฐานะที่ผมรู้จักทั้งคุณอนุทินและคุณเนวินเนี่ยผมคิดว่าทั้งคุณอนุทินและคุณเนวินฉลาดกว่านั้น ทั้งคุณอนุทินและคุณเนวินจะไม่ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยครับอนาคตอยู่ในมือเพื่อไทย ฮะ ผมไม่เชื่อ โอเค อย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะได้ไปต่อเลยนะครับ พรรคประชาธิปัตย์ถ้าภูมิใจไทยไปชวนพรรคประชาธิปัตย์ภายใต้การนำพรรคของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในมุมของคุณมลิกา ควรจะไปร่วมด้วยหรือไม่ เพราะอะไร คือไม่มีกล้าทำประชาธิปัตย์มีสิทธิ์ในการที่จะเข้าร่วม เพราะว่าดิฉันเข้าใจว่าอาจารย์อภิสิทธิ์เนี่ยคืออาจารย์อภิสิทธิ์เนี่ยเขาเวลาเขาพูดคำไหนเขาคำนั้น เพราะฉะนั้นเขาตั้งเงื่อนไขตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว แต่เขาไม่เคยตั้งเงื่อนไขพรรคอื่นนะเขาตั้งเงื่อนไข แล้วเขาควรไหม กล้าทำ เขาควรที่จะไปร่วมไหม ถามว่าควรไหมเนี่ยจริง ๆ แล้ว โอเคจริง ๆ แล้วใช่ไหมฮะ อ่ะ ผมให้คุณผู้ชมจริง ๆ แล้วคุณผู้ชมสแกน QR code ฮะเพราะเวลาทางทีวีหมด ควรไหม ไปต่อกันในออนไลน์ YouTube นะฮะ รักมันเลยเนี่ยง้างแล้วเนี่ยเขาจะพูดอยู่นะเนี่ย เทโรดิจิทัลใน YouTube นะครับ Facebook ถกไม่เถียง เดี๋ยวไปฟังดรมาริกาต่อและอาจารย์ศิโรจน์ด้วยนะครับ อย่าลืมยังมีเสียงจากคุณชัยชนกชิดชอบด้วยนะฮะ ที่ออกมาพูดถึงเรื่องของกล้าทำว่าตกลงเนี่ยจะมีการทาบทามจะอยู่ด้วยกันหรือเปล่าจะอะไรกันหรือเปล่า ไปต่อกันในโลกออนไลน์ของเราถกไม่เถียงนะครับสำหรับทีวีนะครับขอทั้งสองท่านก่อน ขอบคุณครับ เจอกันในออนไลน์สวัสดีครับ อยากมีบ้าน นึกถึงแอปบ้านๆบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Android กลับมากันต่อครับรายการถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับ ที่ชมรายการกันอยู่นะฮะมีเพื่อนบอกเพื่อนมีญาติบอกญาตินะให้เข้ามาดูกันหน่อยนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะฮะ คอมเมนต์มี กั แฟนต้องบอกแฟนไหมครับให้บอกแต่เพื่อนกับญาติมีแฟนต้องบอกแฟนไหม มีแฟนมี ค่ะ มีคู่สมรสก็บอกคู่สมรสมีแฟนมีกิ๊กบอกให้หมดอาจารย์ งั้นต้องบอกคุณติ่งให้เขาบอกแฟนเขาแฟนมาแต่ไม่ยอมเข้ามาดูไปบอกแฟนมาดู ช่วงนี้ทำหน้าที่ผู้จัดการส่วนตัว โอเค คนคลั่งรักไปไหนต้องมีแฟนประกบ คุณผู้ชมยังอยู่กับ 2 ท่านนะครับ อาจารย์ศิโรจน์ ค้ามไพบูลย์นะฮะนักวิชาการอิสระฮะรวมถึงดรมริกาบุญมีตระกูลมหาสุขนะครับก็เป็นนักวิเคราะห์การเมืองแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์นะฮะก็เป็นนักข่าวด้วยก่อนหน้านี้นะทำหลายอย่าง ค่ะ นะขายของด้วย แม่ค้า ทำทุกอย่างฮะ เป็นแม่ ก็ ค้า คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้นะครับเรามีโหวตฮะเราถามท่านแบบตรงไปตรงมา คุณอยากให้พักกล้าทำเป็นพักร่วมรัฐบาลหรือไม่อยากไม่อยากไม่แน่ใจโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับตอนนี้โหวตมา 8,000 กว่าโหวตแล้วนะฮะวันนี้ขอสัก 15,000 ได้ไหมสัก 15,000 นะครับแล้วผมก็เห็นนะฮะว่ามีผู้ที่สมัครเข้ามาเป็นเทโรพรีเมียมของเรานะครับคุณ1 The One ฮะคุณ1 The One
Welcome to Tero Premium ขอบคุณมากๆครับคุณหนึ่งวัน เทโรพรีเมียมเป็นเราได้อะไรครับเผื่อจะ เอ่ ได้มี อ คนสมัคร จะมีการกระบาดอยู่หลังชื่อนั่นหมายความว่าเวลาคอมเมนต์ เป็นสมาชิก จะเป็น ใช่ไหม สมาชิกครับ อ๋อ และจะได้รับชมพวกคอนเทนต์ต่างๆ ที่เป็น Exclusive นะฮะที่ไม่ได้เปิดเผยที่ไหนมาก่อนยกเว้นชาวเทโรพรีเมียม จะมีคลิปลับของทินที่คนอื่นไม่ได้เห็น เยอะเลย คันหลังเลยอะ น้องๆบอกว่ามีค่ะ อ่าฮะ มีคลิปลับของผมเหรอ ใช่ไหมถ้าเป็นทีโรพรีเมียมจะได้ดูคลิปทิน ใช่ก็ ที่ไม่มีคนอื่นเห็น ใช่คลิป เพราะมันพรีเมียม เป็นคลิปผมกับอาจารย์นี่นะครับ โอเคครับ รับดิ เอาก็คลิป ในห้องแต่งตัว เล่นวงเล่นเวทอะไรพวกนี้ไง คุยกันอะไรอย่างนี้นะฮะอ่ะก็โหวตกันเข้ามานะครับ แล้วก็ทักทายกันเข้ามานะฮะ คือหลายท่านบางท่านก็คอมเมนต์เข้ามาบอกเฮ้ยนี่มวยถูกคู่ คือจริง ๆ ต่อหน้าจอคือแต่ละคนมีความคิดเห็นแตกต่างกันได้นะแต่เขาไม่ได้ทะเลาะกันนะฮะเขา ไม่เขา ผมแสดงความเห็นเรื่องวันนี้ 20 ปีแล้วคุณทิน เพราะฉะนั้น ถกไม่เถียงไงรายการชื่อถกไม่เถียง แต่บางทีก็เถียงกัน ถกเถียง เถียงกันเพื่อหายเลยนะฮะคุณผู้ชมครับอ่ะเราพูดคุยกันต่อนะครับ ครับ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล ค่ะ นะฮะคุณผู้ชมครับ ก็มีคุณหนึ่งเนี่ยฮะคุณหนึ่งเดวันนี่แหละครับก็ถามมันไปถามเข้ามาบอกว่า ไม่ใช่ถามแต่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าอยากจะเห็นพรรคประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาล ไม่อยากเห็นกล้าทำมาร่วมรัฐบาลนี่คือความคิดเห็นของคุณหนึ่งเดวันนะครับเพราะฉะนั้นกลับมาที่คำถามผมนะอาจารย์ ครับ ศิโรจน์เดี๋ยววิเคราะห์กันต่อ ครับก็อยู่ ประชาธิปัตย์ควรหรือไม่ควรร่วมรัฐบาล ไม่ได้แปลว่าโอเค มีกล้าทำเขาไม่ร่วมนะอันนั้นเราเข้าใจดีแล้ว เข้าใจ แต่หมายถึงว่าเขาควรที่จะร่วมไหม เขาไม่ควรร่วม ฮะ ตรงๆคือประชาธิปัตย์ถ้าเกิดจะฟื้นพักอ่ะจะต้องไปเป็นฝ่ายค้าน เอาไม่ควรร่วมเหรอฮะ ค่ะถ้าประเด็น เพราะอะไร คืออันนี้คือทัศนะของดิฉันนะคะ คือถ้าคิดจะฟื้นพักอ่ะตอนนี้ได้ 22 แล้วก็ถ้าเกิดว่าแสดงฝีมืออในการตรวจสอบรัฐบาลชุดนี้มีเพื่อไทยมีคนหน้าตรวจสอบทั้งนั้นเลย ถ้าเกิดมีกล้าทำไปนั่งอีกนะ โอ้ยประชาธิปัตย์อยู่ในสภาเป็นพระเอกแน่นอน มองอย่างนี้เลย มองอย่างนี้เลยแล้วก็การเลือกตั้งจะมีขึ้นอีกข้างหน้า สมมติว่า 2 ปีครึ่งหรือ เฮ้ย ว่าอีก 3 ปี เดี๋ยวสิ สมม มัน ติ ต้ ดิ อง4 ปีไหมเหรอมันต้องครบรอบ4 ไม่เคยมีใครครบ 4 ปี 3 ปีครึ่ง เคย อย่างนั้น มี น่ะ คุณทักษิณเคยครบไม่ใช่เหรอ ลุงตู่ ไม่คือไม่ ลุงตู่ ไม่ลุงตู่เขาไม่จำเป็นนี่เขายังไงเขาต้องครบ แต่ประเด็นคือว่านักการเมืองเนี่ยเวลาเขาจะก่อนครบ 4 ปีเนี่ยเขาจะไม่อยู่จนกระทั่งงอมเขาจะไม่อยู่ทั้ง4เขาจะอยู่แค่ 3 ปีครึ่ง แล้วเขาก็ยุบนี่ทักษะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอาจารย์อภิสิทธิ์และคณะเนี่ยเขาจะฟื้นพักเนี่ยอันนี้วิธีคิดของอาจารย์อภิสิทธิ์เนี่ยดิฉันเดาได้ เขาเคยอยู่ จริง พรรคประชาธิปัตย์ ใช่วิธีคิดของอาจารย์คือว่าเขามาเพื่อจะฟื้นพักดิฉันมั่นใจว่าถ้าเกิดไม่มีอะไรที่เป็นลักษณะที่จะทำให้เขาจำเป็นต้องไปร่วมเนี่ยเขามั่นใจยังถ้าเกิดมีกล้าทำยังไงเขาก็ไม่ไป แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิด ไม่มี นะครับ กล้าทำอะ ไม่มีกล้าทำเขาก็ยังคิดอีกว่าเอ๊ะหรือว่าท่านจะเป็นฝ่ายค้านถ้าถามดรมริกานะถ้าจะฟื้นพักก็เป็นฝ่ายค้าน โอเค แล้วก็เดี๋ยวฟื้นพักแล้วก็กลับมารอบหน้าก็ประมาณเป็น 80-90 อะไรก็ว่าไป แล้วที่ดรมริกาพูดก่อนที่ผมจะกลับไปที่ อ่ะ อาจารย์ศิโรจน์ที่ดรมริกาพูดบอกว่า ว่าประชาธิปัตย์จะร่วม ถ้าเกิดเขาต้องมันมีบางอย่างทำให้เขาต้องไปร่วมไอ้ อ่ะ บางอย่างนั่นคืออะไรฮะ บางอย่างนั้นก็คือว่าอย่างเช่นคุณกรณ์อยากจะไปฟื้นเศรษฐกิจ อ๋อ ให้กับ เอาแต่เขามีมือเศรษฐกิจอยู่แล้วนะภูมิใจไทย อ่ะ ใช่ไหมอาจารย์ศิโรจน์ ใช่ โอ้โห ใช่ three musketeers นะที่ผมขอใช้คำนี้ คน นะ คน ณเอก คนที่เป็น คุณสิงห์ศักดิ์คุณ ทีมเดียวกันเนี่ย อ่ะ กรณ์เนี่ย คุณสุปจี พวกนี้เป็นชุดเดียวกัน อ๋อ เป็นพวกแบบที่เคยทำงานร่วมกันมา อ๋ออ่ ก็สมัยที่คุณกรณ์เป็นรัฐมนตรีคลังอ่ะคุณเอกนิติเขาอยู่เป็น อ่าฮะ ข้าราชการระดับ อ่าฮะ ข้างล่าง โอเค เพราะฉะนั้นก็เป็นชุดทีม เพราะฉะนั้นซึ่งไม่ได้หมายความว่าเขาจะไปเป็นกระทรวงอะไรพวกนั้น แต่ว่ามันอยู่ร่วมคอรมอกันได้ไงคือโดยสรุปเลยก็คือว่าดิฉันคิดว่าถ้าจำเป็นเนี่ยนะคะกรรมการบริหารพรรคเขาเห็นว่าเฮ้ยไปร่วมเถอะไปร่วมดีกว่า เพราะว่าไหนๆก็ไม่มีกล้าทำแล้วนี่ถ้างั้นก็ร่วมได้ไปร่วมเถอะเขาก็อาจจะร่วม โอเค แต่แค่ทัศนะของคนที่เรามองว่าควรร่วมไหมเนี่ยดิฉันคิดว่าถ้าจะฟื้นพักอ่ะก็ไม่ต้องร่วมแล้วก็ไปเป็นพระเอก อา ใน จาร ส ย์ศิโร ภา จน์มองไงครับในประเด็นที่ติดตามการเมืองมาตลอดประชาธิปัตย์ควรจะร่วม หรือว่าควรจะเป็นฝ่ายค้านอย่างที่ดรมริกาพูดบอกว่าเฮ้ยเป็นฝ่ายค้านเป็นพระเอกไปเลย แล้วก็เรียกความศรัทธากลับขึ้นมาก่อน เพื่อไปเลือกตั้งในครั้งหน้า อาจจะได้ 70-80 ที่นั่งอะไรก็ว่าไปฟื้นพัก ถ้าผมตอบแบบเอาเรื่องตัวเองเป็นที่ตั้ง เอาเรื่องตัวเอง นะครับ เป็นที่ตั้ง บังเอิญพี่ผมในบัญชีรายชื่อรอบเนี้ยเขาอยู่อันดับ17 หรือ 16 ไม่ถึง ไม่ถึง ถึงไหม ไม่ถึงดังนั้นถ้าประชาธิปัตย์เข้าร่วมเนี่ยก็ต้องมีคนที่เป็นรัฐมนตรีลาออก พี่ผมก็จะมีโอกาสถึง ใช่ไหมครับดังนั้นผมตอบผลประโยชน์ตัวเองเป็นที่ตั้ง พี่ผมก็จะมีโอกาสเข้าสภา ท่านองค์อาจใช่ไหมฮะท่านองค์อาจข้ามไพบูลย์ ครับ อ่ะ แต่ผมคิดอย่างนี้ ฮะ นะครับผมคิดว่าประชาธิปัตย์ไม่โง่ อืม นะครับแล้วคุณอภิสิทธิ์เป็นคนที่ผมคิดว่าคุณอภิสิทธิ์มีข้อดีอย่างหนึ่งคือเป็นa man of honor คือเป็นคนที่รักษาคำพูดตัวเอง สัจจะ สัจจะแล้วก็เป็นคนที่มี integrity สูงนะครับเช่นเดียวกับคุณกรณ์แล้วก็คนที่ทำพรรคประชาธิปัตย์รอบนี้ด้วยนะครับซึ่งเป็นคนที่ผมคิดว่าเขาเป็นมนุษย์เผ่าที่รักษาหน้ามากกว่ารักษาอำนาจนะครับวันนี้ตัวเลขประชาธิปัตย์อยู่ที่ 22นะครับสูตรการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้นะครับถ้ามีประชาธิปัตย์ด้วยเนี่ยนะครับ
มันจะต้องเป็นสูตรซึ่ง 11 สส ต่อ 1 เก้าอี้ หรือ 13 สส ต่อ 1 เก้าอี้ แปลว่าดีที่สุดที่ประชาธิปัตย์จะได้จาก 22 สส คือ 2 เก้าอี้ ในจำนวน 2 เก้าอี้ที่จะได้จากจำนวนสส ที่พรรคมีนะครับ กระทรวงที่จะได้เป็นกระทรวงซึ่งได้ไปก็สร้างผลงานได้ยากนะครับ สร้างผลงานได้ยาก ได้ชื่อว่าเป็นรัฐมนตรี 2 เก้าอี้ เพราะฉะนั้นถ้าเอาตรงนี้ประชาธิปัตย์ได้ชื่อว่าเป็นรัฐมนตรีจริงแต่ในที่สุดคุณจะทำอะไรไม่ได้เลยคุณได้แค่ 2 เก้าอี้นะครับ แล้วก็เป็น 2 เก้าอี้ซึ่งเพื่อไทยมี 74 ภูมิใจไทยมี 198 ผมว่า 93 193 นะครับ เพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์ได้อย่างมากก็คงจะเป็นกระทรวงที่เล็กมากๆ เผลอๆอาจจะโดนระดับกระทรวงวัฒนธรรมหรือเปล่าไม่ด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการร่วมรัฐบาลซึ่ง1นะครับโอกาสสร้างผลงานน้อย 2 นอกจากโอกาสสร้างผลงานน้อย โอกาสจะโดนโจมตีเพราะร่วมรัฐบาลจะมีมากกว่าใช่ไหมครับ เพราะว่าคนที่เขาเลือกประชาธิปัตย์ด้วยอารมณ์รักชาติ ด้วยอารมณ์เรื่องชาตินิยม ซึ่งทับซ้อนกับภูมิใจไทยเนี่ย ครับ ก็คงจะอึดอัดถ้าประชาธิปัตย์ไปร่วมรัฐบาลซึ่งมีเพื่อไทยอยู่ด้วย ใช่ไหมครับ แล้วก็อย่าลืมว่า ใช่เขามีแผล ใช่มีแผลกันนะครับแล้วเป็นแผลซึ่งเพื่อไทยเองก็จะต้องเจอความกระอักอุ่นด้วยเหมือนกันเพราะว่าพูดตรงๆคุณอภิสิทธิ์ก็เป็นนายกในช่วงปี 53 เพื่อไทยนะครับมีคนเสื้อแดง ซึ่งเพื่อไทยบอกว่าให้เลือกเพื่อไทยตลอดการซึ่งก็มีประเด็นกับคุณอภิสิทธิ์ช่วงสลายการชุมนุมปี 53 เพราะฉะนั้นมันจะเกิดสถานการณ์ที่มันกระอักกระอ่วนกันเยอะไปหมด แต่ประชาธิปัตย์ก็ร่วมกับเพื่อไทยเมื่อครั้งที่แล้วนี่ครับ แต่นั่นเป็นประชาธิปัตย์ยุคคุณเดชอิฐและคุณเฉลิมชัยไงครับ ไม่นับใช่ไหม ผมว่าทุกคนที่ตามการเมืองรู้ดีว่าคุณอภิสิทธิ์คุณเดชอิฐคุณเฉลิมชัยคนละข้างกันมากขนาดไหน แต่เป็นพรรคประชาธิปัตย์เหมือนกันไง ก็เพื่อไทยตอนนั้นที่จับมือกับประชาธิปัตย์เพื่อไทยอ้างว่าเพราะไม่ใช่อภิสิทธิ์ไง โอเค เพื่อไทยอ้างว่านั้นไม่ โอเค ใช่อภิสิทธิ์เป็น ครับ เป็นคนละกลุ่มกัน ครับ ตอนนี้เป็นกลุ่มเดิมจะจับ ครับ มือกันยังไงก็ยากเพราะฉะนั้นในแง่การเมืองนะครับไปร่วมประชาธิปัตย์ได้กระทรวงเล็กแน่นะครับได้แค่ 2 เก้าอี้ แต่แผลจะเยอะนะครับสองถ้าไปนะครับคำถามง่ายคือ 2 เก้าอี้ใครจะเป็นคุณอภิสิทธิ์ก็เป็นหัวหน้าพรรคคุณใช้อภิสิทธิ์ซึ่งเคยเป็นนายกเนี่ยไปเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมเหรอคุณจะฆ่าคุณอภิสิทธิ์อย่างนั้นเหรอ ครับ คือจริง ๆ โมเดลที่มันจะง่ายขึ้นก็คือ ถ้าเอาคุณอภิสิทธิ์ไปเป็นประธานสภานะครับคล้ายๆ ตอนยุคพลเอกประยุทธ์นะครับนั่นอาจจะเป็นไปได้ แต่นั่นเก้าอี้ประธานสภาของคุณโสพลสารัมไม่ใช่เหรอฮะ ใช่แต่ประเด็นก็คือว่า1นะครับภูมิใจไทยเขาต้องการให้เก้าอี้คุณโสพลสารัมแล้วก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจไทยคิดไว้แล้วอย่างน้อยเท่าที่ผมรู้คือตั้งแต่วันศุกร์แล้วว่าเก้าอี้ประธานสภาต้องเป็นของคุณโสพลสารัม ครับ นะครับอันที่ 2 คือประชาธิปัตย์รอบนี้สส22 ขณะที่ยุคที่คุณชวนได้เป็นประธานสภาเนี่ยสส50เพราะฉะนั้นโอกาสได้ตำแหน่งประธานสภายิ่งยากเพราะฉะนั้นคำถามคือถ้าคุณได้2เก้าอี้คุณอภิสิทธิ์อยู่ไหน เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์วิเคราะห์แบบนี้เท่ากับว่าก็ไม่ควรจะเป็นรัฐบาลแหละ ก็ไม่ควรนะครับ เพา ไม่ควรคนในประชาธิปัตย์ที่ควรจะเป็นรัฐมนตรีอย่างคุณกรณ์นะครับคุณกรณ์จะไปทำอะไรคุณสุภจีเขาหลั่นเรื่องเศรษฐกิจคุณอนุทินบอกแล้วว่างานเศรษฐกิจทั้งหมดภูมิใจไทยจะคุมเองหมด โอเค คุณได้คุณกรณ์ไปทำกระทรวงวัฒนธรรมไหมล่ะหรือคุณได้คุณกรณ์หรือคุณอภิสิทธิ์ไปทำกระทรวงท่องเที่ยวอ่ะ อ้าวท่องเที่ยวนี่เป็นเครื่องจักรสำคัญของประเทศนะอาจารย์ ใช่แต่มันไม่ เพื่อที่จะแบบดึงเม็ดเงินเข้ามามหาศาลให้กับประเทศ ใช่ นะเป็นล้าน การ บาท การ ก็ไม่ ท่ แน่ องเที่ยว นะ สำคัญ ก็ไม่ แต่ แน่ ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ประชาธิปัตย์เขาถนัดหรือเขามีโปรไฟล์ไง ก็ คุณกรณ์ควรจะได้มีโอกาสบริหารนโยบายเศรษฐกิจของประเทศดังนั้นคุณอภิสิทธิ์ก็ควรจะมีโอกาสได้เป็นนายกของประเทศ อย่างน้อยที่สุดก็คิดว่ากระทรวงพาณิชย์ ซึ่งก็ไม่ได้ เขาจะ ก็ อาจ คุณ จะ สุปจี ก็มียังไม่แน่ เพราะตอนนี้เขายังไม่ได้เจรจากันเออ พรรค22 ที่นั่งถ้าได้กระทรวงพาณิชย์นี่ปาฏิหาริย์แล้วครับ อย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นผมคิดอย่างนี้นะครับว่าประชาธิปัตย์ไปเนี่ยผมคิดว่ามีแต่เสียมากกว่าได้ โอเค นะครับยกเว้นอย่างเดียวคือได้ตำแหน่งแต่ได้ตำแหน่งกับเสียทางการเมืองเนี่ยผมว่าคุณอภิสิทธิ์อยู่ในการเมืองมาตั้งแต่ปี 35 และคุณอภิสิทธิ์เป็นคนที่อดทนและรอได้ ปี 62 พอพรรคมีปัญหาแกออกและแกทนมา 7 ปี คนแบบนี้ไม่ใช่คนโลภคุณเอาตำแหน่งมาล่อคนแบบนี้ไม่ได้หรอก อย่างนี้นะคุณผู้ชมครับ เบื้องต้นนะฮะโควต้าเก้าอี้รัฐมนตรีนะครับมีการคาดการณ์ว่าแบ่งสัดส่วนนะฮะก็คือ 1 เก้าอี้รัฐมนตรีต่อจำนวนเก้าอี้สสทั้งหมด 10 คน1 ต่อ 10นั่นหมายว่าคุณมีสส10 คนก็ได้เก้าอี้รัฐมนตรี1ที่นั่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าประชาธิปัตย์22 ได้ ก็เท่ากับได้ 2 ที่นั่งนะครับคุณผู้ชม ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยได้ทั้งหมด 19 เก้าอี้นะครับเพื่อไทยก็ 7 เก้าอี้ส่วนที่เหลืออีก 10 เก้าอี้ก็อยู่ระหว่างการจัดสรรให้กับพรรคร่วมรัฐบาลกันไปแล้วข้อมูลเพิ่มเติมจากทีมงานที่ไปหามาท่านองค์อาจคล้ามไพบูลย์นะฮะท่านอยู่ปฏิริษีลำดับที่ 17 ใช่ ลำดับที่ 16 คือคุณสาธิตวงศ์หรือสาธิตปิตุเตชะท่านสาธิตปิตุเตชะนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์นะครับผมขอวกกลับมาที่พรรคกล้าทำกันหน่อยนะครับเพราะว่ามีรายงานข่าวที่ผมบอกไปนะครับว่าในที่ประชุมของสสพรรคภูมิใจไทยก็มีสสบางท่าน
นะหรือว่าผู้บริหารบางท่านก็รู้สึกไม่ค่อยสะดวกใจอึดอัดใจกับเรื่องของการดึงพรรคกล้าทำเข้ามาร่วม เพราะว่ากลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยอะไรนะฮะซ้ำรอยยุคของคุณเศรษฐาทวีสินที่ไปตั้งคุณพิชิตชื่นบานนะครับก็กลัวเหมือนกันว่าถ้าเป็นกรณีเนี้ยคุณเศรษฐาหลุดจากตำแหน่งไปก็เพราะเรื่องของจริยธรรมผิดจริยธรรมร้ายแรงถูกต้องไหมครับก็กลัวว่าถ้าเกิดมีการดึงคุณพรรคของคุณธรรมนัสเข้ามา ซึ่งเท็จจริงเป็นยังไงเราไม่รู้นะแต่เขาก็กังวลว่าเอ๊ะมันจะซ้ำรอยคุณเศรษฐาทวีสิน กลัวโดนยื่น กลัวโดนยื่นเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณอนุทินหลุดจากเก้าอี้หรือเปล่าคุณดรมาริกามองอย่างนี้ประเด็นนี้ยังไง มีความเป็นไปได้สูง เพราะว่าคนในพรรคภูมิใจไทยปัจจุบันเนี่ยมีคนถ่ายเลือดไปอ่ะเลือดใหม่เยอะมาก พวกวัยรุ่นเยอะมากเลย เพราะเด็กเหล่านั้นดิฉันก็รู้จักหลายคนมากเนี่ยคนพวกนี้เขาจะคิดอีกโซลูชันหนึ่งใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะถกเถียงกับนะคะบุคลากรสำคัญผู้ใหญ่ในพรรคได้อย่างไร อันนี้อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็พวกนี้เสียงดังด้วยพวกสสเขตต่างๆที่พวกเหล่านี้เขาคิดกันแบบนั้น อันนี้ข้อที่หนึ่งอันที่สองคือเสี่ยงมากเกินไปไหมล่ะแต่ถามว่าทำไมตอนที่กล้าทำเขาอยู่กับทางเพื่อไทยทำไมไม่เสี่ยงต่อแต้มแรกเนี่ยคุณงิ้งอ่ะตอนแรกเลยเนี่ยก็มีความคิดแบบเดียวกันนี้แหละ ก็กังวล เหมือนกันก็กังวลเหมือนกัน แต่ตอนนั้นดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าแบบมีคนไปร้องไหมอะไรยังไง แต่การร้องเนี่ยมันมีสิทธิ์ในการที่จะโดนร้อง คือแล้วก็ไปสู้เอากับข้างหน้า อ้าวแต่ว่ากล้าทำเคยร่วมรัฐบาลกับรัฐบาลอนุทินแล้วนี่ไง 2 เดือนกว่าเนี่ยก่อนที่จะมีการยุบสภาเขาก็ร่วมแล้วเขาก็ไม่ได้กังวลเนี่ยฮะถ้าพูดงั้นนะเอาแบบตรงๆนะก็ไม่เห็นจะกังวลเนี่ยก็ตั้งทั้งเป็นรองนายกใช่ไหมแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรอ่ะ ยังไม่มีใครร้องไง อ้าวแล้วไม่มีใครร้องแล้วคิดว่าครั้งนี้จะมีคนร้องเหรอฮะ ก็ไม่งั้นเขาจะเป็นประเด็นขึ้นมาได้ยังไง อ้าวแล้วทำไม ล่ะ ครั้งที่แล้วไม่ร้องอ่ะ ก็นี่ไงก็มันก็เป็นประเด็นขึ้นมานี่ก็แสดงว่าจะมีคนทำไง น่าคิดนะ ไอ้ที่พอมันมีประเด็นขึ้นมาแสดงว่าจะมีคนทำไงมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งไงไม่งั้นมันไม่เป็นประเด็นหรอกนึกออกไหม ขนาดคิดอาจารย์ศิโรจน์มองไงครับประเด็นนี้ เรื่องอะไรนะครับ เรื่องพรรค เรื่องพรรคกล้าทำ กลัวเขากังวลว่าคนภูมิใจไทยก็กังวลว่าถ้าสมมติเกิดดึงพรรคกล้าทำมาแล้วอาจจะมีการไปร้องจริยธรรมร้ายแรงท่านอนุทินก็อาจจะหลุดจากเก้าอี้เหมือนกรณีของคุ เข้า ณ ใจ เศรษ แล้ว ฐา เข้าใจแล้วผมแยก 2 เรื่อง ครับ นะครับอันว่าตามข้อมูลนะครับตามข้อมูลที่ผมได้เนี่ยนะครับก็มีคนในภูมิใจไทยที่กังวลจริงนะครับอย่างเช่น บางคนที่ผมได้มีโอกาสคุยแล้วซึ่งเป็นคนที่มีโอกาสจะเป็นรัฐมนตรีด้วยนะครับแล้วน่าจะได้เป็นแน่ๆเนี่ยก็คุยกับผมว่าอาจารย์ภูมิใจไทยก็กังวลเรื่องกล้าทำนะครับถ้าถามตรงๆว่ากังวลอะไรก็คือประเด็นที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเทาต่างๆนานาเพราะฉะนั้นตามข้อเท็จจริงนะมีคนในภูมิใจไทยกังวลจริงนะครับนี่คือข้อเท็จจริง ครับ ปฏิเสธไม่ได้ ครับ สองนะครับถ้าบังเอิญมีการดึงกล้าทำมาจะเกิดปัญหาเหมือนคุณเศรษฐากับคุณพิชิตชื่นบานหรือเปล่าอันนั้นอีกปัญหาหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่างที่ทุกท่านก็ทราบดีว่าคุณธรรมนัสก็เคยเป็นรองนายกมาแล้ว ครับ นะครับในยุคคุณอนุทินนะครับ ใช่ เราก็เคยเป็นรัฐมนตรีมาแล้วในยุคพลเอกประยุทธ์นะครับในรัฐบาลผมไม่แน่ใจว่าในรัฐบาลอุ้งอิงเป็นหรือเปล่าคือผมก็จำไม่ได้คุณธรรมนัสแกมีทั้งที่เป็นและไม่เป็นแต่เอาเป็นว่าในยุคพลเอกประยุทธ์แกเป็นในยุคคุณอนุทินแกเป็น ก็ไม่เห็น นะครับ มีปัญหาเนี่ย แล้วก็ใช่นะครับทีนี้สมมุติบอกว่าโอเคตอนนั้นไม่มีคนร้อง ถ้าร้องอาจจะเป็นปัญหา ผมเข้าใจว่าพรรคก้าวไกลใช่ไหมครับที่เคยไปยื่นคำร้องเรื่องคุณธรรมนัฐแล้ว จากประเด็นที่แกเคยติดคุกนะครับแล้วก็ศาลมันได้วินิจฉัยเอาไว้นะครับซึ่งเป็นคำวินิจฉัยที่คลาสสิกซึ่งผมไม่ได้เห็นด้วย แต่ศาลบอกว่าเป็นการติดคุกที่ต่างประเทศ ไม่ได้เกี่ยวกับเมืองไทย ไม่ได้เกี่ยวกับประเทศไทย เพราะฉะนั้นข้อนี้แหละนะครับมันจะล็อกนะครับว่าต่อให้มีคนไปร้อง ถ้ามีคนไปร้องเนี่ยนะครับคำวินิจฉัยศาลมันได้วางหลักเอาไว้แล้ว ตั้งแต่ยุคที่พรรคก้าวไกลเขาไปยื่นเรื่องคุณสมบัติคุณธรรมนัฐว่าศาลได้วางหลักไว้แล้วว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนอกประเทศ ไม่เกี่ยวกัน ศาลไม่นับ เพราะฉะนั้นผมว่าสองเรื่องนี้คนละไม่เกี่ยวข้องกันนะครับเรื่องภูมิใจไทยบางคนไม่อยากเอากล้าทำมีจริง แต่เรื่องถ้าเอาคุณธรรมนัฐมาแล้วจะโดนคนยื่นคำร้องแล้วจะเจอปัญหาอย่างคุณเศรษฐากับคุณพิชิตเนี่ยผมว่าเทียบกันไม่ได้ มันคนละกรณี มันคนละกรณีกันแล้วมันเคยมีแนวของศาลมันไปแล้วนะครับนี่ อันนี้น่าคิด เดี๋ยวผมต้องพูดครับไม่งั้นเดี๋ยวคนจะบอกว่าผมเชียร์ให้คุณธรรมนัฐมาจะถูกเข้าใจผิด แต่ผมคิดว่าในแง่การเมืองนะครับมันก็มีความเสี่ยงซึ่งภูมิใจไทยเขาไม่อยากจะรับ แต่ต้องแยกเรื่องนี้กับเรื่องทางกฎหมายนะครับความเสี่ยงทางการเมืองเป็นเรื่องซึ่งนักการเมืองแต่ละคนต้องประเมินเองว่าเอาทางนี้เสี่ยงได้ตรงไหนเสียตรงไหนนะครับความเสี่ยงคือถ้าเอามาอาจจะมีประเด็นเป็นประเด็นที่เราเรียกเป็นประเด็นที่ผมเรียกว่ามัน controversial อ่ะนับคนก็ด่าว่าเอาธรรมนัฐมาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่ว่าที่จะได้คือเสียงรัฐบาลเนี่ยแข็ง คือถ้าคุณได้กล้าทำมาเนี่ยนะครับเพื่อไทยสิ้นสภาพเลยนะนึกออกไหมครับคือถ้าคุณได้กล้าทำมาเสียงรัฐบาลจะอยู่ที่ประมาณ325-330เพื่อไทยจะถอนตัวทั้งพรรครัฐบาลก็อยู่ได้ คือถ้าคุณอนุทินและคุณเนวินคิดคณิตศาสตร์เป็นซึ่งผมว่าทั้งคู่คิดเป็นเนี่ยนะครับการที่ดึงกล้าทำมา
มันทำให้ทั้งพลังทั้งเพื่อไทยและกล้าทำเนี่ยนะครับไม่มีอำนาจต่อรองนึกออกไหมคือดึงกล้าทำมาเพื่อไทยถอนก็ไม่เป็นไร หรือกล้าทำถอนก็ไม่เป็นไรรัฐบาลอยู่ได้ อันนั้นคือในแง่การเมืองเชิงคณิตศาสตร์ซึ่งผมว่าคุณอนุทินและคุณเนวินเป็นคนคิดเรื่องพวกนี้ อันนี้น่าคิดอย่างนี้คุณผู้ชมครับคุณชัยชนกชิดชอบว่าอย่างไร ท่านเป็นเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยนะครับท่านก็ให้สัมภาษณ์พูดถึงความคืบหน้ากรณีการจัดตั้งรัฐบาลคุณผู้ชมครับก็มีกระแสข่าวบอกว่าจะไม่เชิญพรรคกล้าทำมาร่วมรัฐบาลจริงเท็จแค่ไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านครับ เราแสดงเจตจำนงชัดเจนไปตั้งแต่ต้นนะครับว่าเรามีเจตนาที่จะพูดคุยกับทุกพรรคนะครับตามลำดับแล้วก็แล้วแต่ใครที่แสดงเจตจำนงอยากจะเข้ามาพบปะพูดคุย อย่างที่เราได้กระทำมาในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับก็ยังคงเดิมครับแค่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการประสานงานมาจากทางพรรคกล้าทำครับอย่างที่บอกครับยังไม่มีการประสานมาจากทางพรรคกล้าทำอันนี้ไม่ใช่ว่าชื่อคุณเอวินเกี่ยวอะไรตอนนี้เราท่านนายกรัฐมนตรีได้ประกาศนะครับไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าเรามีเจตนาที่จะพูดคุยกับทุกๆพรรคก่อนแล้วก็ยังไงก็ตามทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องรอในเรื่องของการยืนยันผลการเลือกตั้งจากทางกกต.ด้วยครับแต่เบื้องต้นตอนนี้ที่ได้มีเข้ามาพบเข้ามาคุยก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นพวกเราแถลงครับไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยแล้วก็บรรดาพรรคเล็กแล้วที่เหลือเนี่ยยังไม่มีใครประสานงาน แสดงว่าข่าวที่บอกว่าจะมีประชาธิปัตย์มาแทนพรรคกล้าทำเนี่ยไม่เป็นความจริงใช่ไหม ยังไม่มีการประสานมาโดยพรรคประชาธิปัตย์ครับสุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องรอผลการเลือกตั้งครับผมว่าโจทย์เนี่ยคือต้องตั้งให้เร็วที่สุดอยู่แล้วโดยสถานการณ์บ้านเมือง นี่นะฮะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรโหวตกันเข้ามาได้นะครับเราถามท่านว่าคุณอยากให้พรรคกล้าทำเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่ เป็น มุมมองของคุณผู้ชมตอนนี้โหวตกันเข้ามาได้เลยนะฮะอาจารย์ดร.มาริกาว่าไง ปัญหาอย่างหนึ่งของพรรคของคุณภูมิใจไทยเนี่ยอย่างที่น้ำเรียงเสียงปากของเลขาเขาแถลงเนี่ยชัดมากเลยว่าเขายังไม่กล้าฟันธงที่จะเอากล้าทำเพราะว่าไอ้เรื่องที่บอกว่ายังไม่ได้ประสานงานมาเนี่ยไม่ใช่หรอกป่านนี้ยกหูกันหมดแล้ว แต่ว่าพรรคเพื่อไทยต้องมีเงื่อนไขแน่ๆคุณเชื่อไหมอ๋อคือ ถ้า ดร.มาริกามองว่าน่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยที่มีเงื่อนไขกลับมาที่ทำให้พรรคภูมิใจไทยยังแบบเฮ้ยจะไปทางไหนดีเนี่ย จำได้ป่ะเขาก็นะเขาเรียกว่าหักเหลี่ยมกันมา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีเงื่อนไขจากพรรคเพื่อไทยด้วย ดังนั้นเป็นไปได้มากเลยว่าตอนนี้รัฐบาลภูมิใจไทยเนี่ยต้องตัดสินใจระหว่างกล้าทำกับประชาธิปัตย์1,000%แต่ไม่ได้หมายความว่าการตัดสินใจนั้นนะคุณจะเป็นคนได้เลือกนะมันก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์อภิสิทธิ์อีกอะว่าเขาจะเลือกไปกับคุณหรือเปล่าอีก เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสถานการณ์จะอยู่ที่ตรงนี้แล้ว เงื่อนไขที่พรรคเพื่อไทยคาดว่าจะยื่นให้กับพรรคภูมิใจไทยคืออะไร ไม่มีกล้าทำ แค่นั้นเลย ไม่เอากล้าทำ เพราะ เจ็บใจ อ๋อมันเป็นความ ใช่ ความรู้สึกส่วนตัว ใช่ อย่างนี้ ใช่ ว่าเจ็บใจว่า ใช่ เคยโดนหักมาแล้ว ใช่ อาจารย์ศิโรจน์มองไงประเด็นนี้ คือผมว่าต้องแยกเรื่องเพื่อไทยกับกล้าทำแล้วก็เรื่องคุณทักษิณกับกล้าทำออกจากกันนะครับเพื่อไทยเนี่ยนะครับผมว่าคนที่เป็นสสนะครับระดับโอเปอเรชั่นเนี่ยโกรธแน่ แต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณทักษิณกับคุณธรรมนัฐนี่มันลึกมาก คือสองคนนี้ไม่เคยห่างหายกันนะครับแล้วผมคิดว่าคุณธรรมนัฐกับคุณทักษิณอยู่ในเหตุการณ์สำคัญด้วยกันตลอดนะครับทั้งที่เป็นข่าวและไม่เป็นข่าวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างคุณทักษิณกับคุณธรรมนัฐเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าไม่ว่าเราจะคิดว่าเพื่อไทยโกรธกล้าทำแค่ไหนข้อเท็จจริงตามนี้นะในการปราศัยหาเสียงของเพื่อไทยไม่เคยแตะกล้าทำเลย สังเกตไหมครับการปราศัยของเพื่อไทยเนี่ยด่ามากที่สุดคือด่าพรรคประชาชนรองลงมาคือด่าภูมิใจไทย แต่ไม่เคยแตะกล้าทำเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบอกว่าเพื่อไทยมีแรงแค้นกับกล้าทำจนความเป็นพรรคอันดับ2จะไปบอกอันดับ1อย่างภูมิใจไทยว่าผมเพื่อไทย74เสียงผมโกรธกล้าทำอย่าเอามันมาสิ่งที่เราควรจะเห็นในการหาเสียงเลือกตั้งคือเพื่อไทยปรูพรมด่ากล้าทำซึ่งไม่มีคลิปไหนเลย เราไม่เคยได้ยินคุณจุลพันธ์โจมตีกล้าทำนะครับเราไม่เคยได้ยินแม้กระทั่งนายแบกนางแบกเพื่อไทยโจมตีกล้าทำเราไม่เคยได้ยินแม้กระทั่งคุณยศนันท์คุณจาตุรนต์หรือณัฐวุฒิใส่เกลือโจมตีกล้าทำดังนั้นความสัมพันธ์ของเพื่อไทยกับกล้าทำไม่ใช่เรื่องใหญ่สมการนี้ความสัมพันธ์ที่ใหญ่กว่าคือความสัมพันธ์ของคุณทักษิณกับธรรมนัฐซึ่งในที่สุดคู่นี้จะไม่มีวันแตกหักจากกัน ถ้าอาจารย์วิเคราะห์แบบนี้ผมก็ถามต่อเลย แล้วที่คุณธรรมนัฐหักเพื่อไทยครั้งก่อนนะครับ อันนี้คือเขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งถึงขนาดว่ากล้าที่จะไปหัก ผมว่าคุณธรรมนัฐคงมีคำอธิบายที่ทำให้เมื่ออธิบายแล้วเนี่ยเพื่อไทยทั้งพรรคไม่มีใครด่ากล้าทำคุณทินสังเกตไหมล่ะครับคือถ้าเราบอกว่าเพื่อไทยแค้นมากที่คุณธรรมนัฐหักเนี่ยเวทีปราศัย2-3 เดือนเนี่ย
คำที่จะโจมตี คุณธรรมนัฐสักคำเนี่ยจากคุณจุลพันธ์มีไหมยศชนันท์มีสักคำหนึ่งไหมนัทวุฒิใส่เกลือพูดทุกเวทีเนี่ยด่าส้มด่าเถงใช่ไหมครับ ด่าภูมิใจไทยนิดๆแต่ไม่มีการแตะกล้าทำ เพราะเขารู้ว่าคะแนนของกล้าทำมาจากไหน ซึ่งเป็นคะแนนที่ รู้อยู่แล้วว่าอยู่ตรงไหน เขากำลังจะไปชิงเอาคะแนนจากส้ม เขาต้องการชิงคะแนนจากที่อื่น เขาไม่ต้องการชิงคะแนนกล้าทำไม่ใช่คะแนนประชานิยมอะไรอย่างนั้น คะแนนกล้าทำมาจากไหนเนี่ยเขารู้คือเสนาธิการเขารู้ คือผมคิด ดังนั้นการใช้ยุทธศาสตร์การหาคะแนนเนี่ยคือก็ต้องด่าต้องไปชิงเอาจากส้มไง โอเค ไม่งั้นส้มมันจะหายไปขนาดนั้นเหรอ แต่ความอาจารย์ศิโรจน์บอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณกับคุณธรรมนัฐเนี่ยมันลึกซึ้งมากกว่าที่ใครจะเข้าใจได้ อันนั้นก็ มี แล้ว โอกาสเป็นอย่างนั้นได้ไหม อันนั้นก็แล้ว ผ่า แต่ นอะไรผ่านร้อนผ่านน้ำมาด้วยกันเยอะแยะมาก ไม่ขนาดนั้นหรอก อาจารย์ศิโรจน์ คือคุณกล้าทำเนี่ยเขาไม่ได้สนิทกับคุณทักษิณขนาดนั้นเขาสนิทกับคุณเจ๊แดงแม่คุณเนี่ย อ๋อโอเค คือตั้งแต่แรกเลย คือเอาอย่างนี้แล้วกันเท่าที่ผมจำความได้นะครับหลังจากปี 62 เป็นต้นมาผมไม่เคยเห็นเพื่อไทยแตะคุณธรรมนัฐ โอเค นั่นคือเวลาระดับ อาจจะเป็นได้ เรากำลังพูดถึง อาจารย์ก็มีเหตุผลใช่ ระดับ อาจจะเป็นไปได้ 7 นะเช่น ในเวลาที่คุณธรรมนัฐอ่อนแอที่สุดคือตอนเป็นรัฐมนตรีช่วยในยุคพลเอกประยุทธ์ ครับ คุณธรรมนัฐถูกเปิดโปงว่ามีเหตุการณ์ซึ่งเคยติดคุกที่ออสเตรเลียนั่นคือช่วงที่คุณธรรมนัฐเละที่สุดทางการเมืองแล้วนะอยู่ดีคนเปิดโปงว่าติดคุกแล้วก็ถูกอภิปรายกลางสภาจำได้ไหมครับว่าพรรคที่อภิปรายมีอยู่พรรคเดียวคือพรรคอะไรพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยทั้งพรรคซึ่งตอนนั้นเป็นพรรคอันดับหนึ่งของฝ่ายค้านทั้งพรรคไม่แตะเลย แล้วจำได้ต่อไปใช่ไหมครับว่าเมื่อพรรคก้าวไกลอภิปรายเสร็จแล้วคุณธรรมนัฐตอบโต้เรื่องมันคือแป้งหลังจากนั้นพรรคก้าวไกลไปยื่นเรื่อง เพื่อไทยซึ่งเป็นฝ่ายค้านพร้อมก้าวไกลไม่มีใครไปยื่นเรื่องด้วยแล้วมันเป็นอย่างนี้มา 7 ปี โอเค เพราะฉะนั้นเพื่อไทยกับกล้าทำจะมีปัญหาระหว่างกันระดับผู้ปฏิบัติงาน ระดับการแย่งคะแนนเสียงไม่เป็นไรตราบใดที่ความสัมพันธ์คุณทักษิณคุณธรรมนัฐมันยังโอเค โอเค ทุกอย่างมันก็จะโอเค งั้นผมมองไปข้างหน้าสมมตินะครับสมมตินี่คือเหตุการณ์สมมตินะฮะ ค่ะ สมมติเกิดกล้าทำไม่ได้ร่วมรัฐบาล สมมตินะสมมติเกิดอาจารย์ศิโรจน์มองว่า move ต่อไปหรือว่าหมากต่อไปคุณธรรมนัฐจะทำยังไง ผมว่าแกก็ต้องเป็นฝ่ายค้านไป นะครับแล้วก็คุณอนุทินก็อาจจะได้ประโยชน์จากการที่กล้าทำเป็นฝ่ายค้าน เพราะว่าในที่สุดฝ่ายค้านก็คงต้องใช้เวลาในการทำงานใช่ไหมครับคือพรรคประชาชนเขาประกาศว่าเขาไม่เอาเทาแต่พอคุณมาร่วมงานในฐานะฝ่ายค้านมันก็ต้องมีการประชุมร่วมกันของสองฝ่ายนะครับฝ่ายค้านจะอภิปรายรัฐบาลอย่างไร กล้าทำก็จะล่วงรู้ข้อมูลต่างๆเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการทำงานที่ค่อนข้างอีหลักอีเหลือ ว่าพรรคประชาชนจะทำงานกับกล้าทำยังไง แต่ผมยังรู้สึกว่าในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับคุณอนุทินจะต้องดึงกล้าทำมา ไม่ดึงวันนี้ก็ต้องดึงในอนาคตคุณอนุทินจะไม่มีวันยอมให้เพื่อไทยขี่คอคุณอนุทิน อย่าลืมนะครับว่าความไม่พอใจของคุณอนุทินต่อเพื่อไทยเนี่ยมันแรงมากนะครับแรงตั้งแต่การเอาออกจากตำแหน่งมหาดไทย ครับ นะครับผมคิดว่าวันนี้ความรู้สึกนั้นมันไม่หายไป เพียงแต่คุณอนุทินเห็นว่าโจทย์อย่างตัวเองคือเป็นรัฐบาลให้ได้ก่อน แต่ถ้าเกิดเป็นรัฐบาลแล้วตัวเองจะต้องถูกเพื่อไทยบีบ ด้วยสมการคณิตศาสตร์ทางการเมืองนะครับซึ่งต่อให้ดึงประชาธิปัตย์มานะครับตัวเลขขึ้นไปประมาณ 320 ต่างๆนานาเพื่อไทยถอนปุ๊บรัฐบาลล่ม โอเค คณิตศาสตร์มันบีบอยู่อย่างนี้ครับ ฮะ คุณอนุทินอยากจะปล่อยให้วันดีคืนดีเพื่อไทยถอนแล้วรัฐบาลล้มไหมหรือนะครับเราจะเกิดปรากฏการณ์ที่เพื่อไทยบอกว่าถ้าผมถอนแล้วคุณล้มงั้นผมเป็นพรรค74ผมขอ3กระทรวงใหญ่จะทำยังไงสมการตั้งรัฐบาลรอบนี้มัน11 สสต่อ1รัฐมนตรี ครับ มันต่อคิวกันเยอะมาก โอเค ใช่ไหมครับแล้วเพื่อไทย70กว่าจะขอ3กระทรวงใหญ่ไม่มีใครเขาให้หรอกครับ ดร.มาริกา ถ้าสมมุติเกิดเพื่อกล้าทำไม่ได้ร่วมรัฐบาล คิดว่า move ต่อไปของคุณธรรมนัฐจะเป็นอะไรต่ออาจารย์ศิโรจน์วิเคราะห์บอกว่าเฮ้ยก็ต้องเป็นฝ่ายค้านแหละแต่เป็นฝ่ายค้านมันก็รู้สึก มันก็น่าคิด เขินๆกัน ถ้า ระห ส ว่าม ง มมติประเทศนี้ตามยุทธศาสตร์ชาติ ตามยุทธศาสตร์ชาติเลยนะ ถ้าตามยุทธศาสตร์ชาติถ้าคิดแบบ มันยังมียุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีอยู่ใช่ไหม ถ้า ไม่ได้ยินนานแล้วตั้งแต่ลุงตู่ออก ยังแม่ถ้าตามยุทธศาสตร์ชาติ ครับ ก็เท่ากับว่าให้ส้มกับกล้าทำเนี่ยไปนั่งกองไปนั่งอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็แข็งแรงเลยทีนี้รัฐบาลแข็งแรงเลย เพราะก็จะมีแต่พรรคส้มที่ตรวจสอบส่วนกล้าทำก็จะทำงานตรวจสอบไป แต่อย่าลืมว่ากล้าทำเขาก็ไม่ค่อยเป็นคนที่ไปตรวจสอบใครอ่ะดังนั้นก็จะยากหน่อยในการทำงานฝ่ายค้านอ่ะอันนี้ข้อที่หนึ่งส่วนข้อที่สองก็คือว่าศักยภาพของรัฐบาลเนี่ยคือจะถูกด่าน้อยลงกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยหรอไหมจะโดนด่าน้อยลงกว่าครึ่งโดนตรวจสอบโดนด่าน้อยลงกว่าครึ่งหนึ่งความเสี่ยงหายไปครึ่งหนึ่ง โอเค คือความเสี่ยงที่กำลังคิดกันน่ะ โอเค จะหายไปครึ่งหนึ่งแล้วก็หลักๆอีกอันหนึงก็คือว่ามันต้องดูว่าคุณเนวินคุณอนุทินสามารถจะไปเคลียร์กับอาจารย์อภิสิทธิ์ที่จะเอาเข้าร่วมอ่ะ
ได้ ตรง ห นั้น รือ แหละ เปล่า จุดนั้นยังมองอยู่ สำคัญ จุดนั้นสำคัญ คืออะไรก็ตามแต่นักการเมืองอะนะ คนอื่นเนี่ยนะอย่างที่อาจารย์วิโรจน์พูดมาเนี่ยมีเหตุผลหมดเลย แต่สิ่งเดียวที่ยากมากคือออุดมคติและอุดมการณ์ของอาจารย์อภิสิทธิ์ โอเค เขาจะไม่ดิ้นไปตามความว่าคือไปประกอบคุณแล้วคุณได้ประโยชน์อะแต่เขาไม่ได้ประโยชน์อะเขาคือพรรคเขาจะไม่ได้ประโยชน์เขาจะไม่สามารถในการที่จะมันจะยากมากตรงนี้ดิฉันคิดว่านะคะ ครับผมอย่างนี้ผมขอไปอีกประเด็นหนึ่งแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ ใครจะจับมือกับใครตั้งเป็นรัฐบาลอะไรยังไง ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับคุณผู้ชมดูท่าทีของแต่ละพรรคนะครับมีอัปเดตของคุณไผ่ลิกว่าอ๋อแป๊บหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมมีล่าสุดเข้ามาอัปเดตของคุณไผ่ลิกเข้ามานะฮะคุณไผ่ลิกก็อยู่พรรคกล้าทำนะฮะคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งผมขอเปิดนิดนึงโอเค เขาบอกว่า โอเค เมื่อเวลา 14:15 นาที คุณไผ่ลิกนะฮะ เลขาธิการพรรคกล้าทำเปิดเผยถึงความชัดเจนในการสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาลว่า นะฮะ ตนได้โทรศัพท์พูดคุยประสานกับคุณชัยชนกชิดชอบ เลขาธิการพรรคภูมิใจไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยพรรคกล้าทำไม่มีข้อต่อรองหรือเงื่อนไขใด ๆ ทางการเมืองทั้งสิ้น ตามที่เป็นข่าว อย่างเช่น ในเรื่องของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และคุณไผ่นะฮะ คาดการณ์ว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ทางร้อยเอกธรรมนัฐจะได้มีการพูดคุยกับคุณอนุทินชาญวีรกูลท่านนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้ในส่วนของการเปิดตัวพูดคุยอย่างเป็นทางการระหว่างพรรคภูมิใจไทยและพรรคกล้าทำต้องรอความชัดเจนอีกครั้ง เพราะฉะนั้นยืนยันจากคุณไผ่ลิกบอกว่าไม่ได้มีการยื่นเงื่อนไขใด ๆ ทั้งสิ้น กับพรรคภูมิใจไทย และเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดกันหนึ่งรอบพูดคุยกันระหว่างคุณธรรมนัฐกับคุณอนุทิน ผมคิดว่าอย่างนี้คือสถานะ วิเคราะห์เพิ่มเติมในสิ่งที่ ของภูมิใจไทยกับกล้าทำเนี่ยถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษคือมันการเล่นไมค์เกมกัน mind game คือการบลัฟกันนะครับว่าใครจะกาดตกแล้วตกหลุมนะครับแต่ผมว่าในส่วนนั้นเนี่ยไมค์เกมเนี่ยจบด้วยทั้งคู่ต้องอยู่ด้วยกัน คุณอนุทินก็รู้ว่าคุณธรรมนัฐเนี่ยไม่พร้อมจะเป็นฝ่ายค้านหรอก โอเค นะครับคือผมว่าไม่มีใครรู้ว่าณวันนี้ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยพรรคการเมือง3 พรรคที่ใช้ทรัพยากรในการเลือกตั้งเยอะคือพรรคไหน ครับ นับนี่คือเรื่องที่คนทำสื่อหรือทุกคนรู้ว่า3 พรรคที่ใช้ทรัพยากรเยอะในการเลือกตั้งคือพรรคไหน ดังนั้นเมื่อรู้แบบนี้เนี่ยครับทุกคนก็รู้ว่าพรรคที่ใช้ทรัพยากรเยอะ ไม่พร้อมจะเป็นฝ่ายค้าน ดังนั้นโจทย์มีอยู่แค่ว่า โอเค จะมาอยู่แบบอำนาจต่อรองลดลงได้อย่างไร แต่ไม่ใช่โจทย์ของการไม่ร่วมนะคือร่วมแบบให้อำนาจต่อรองลดลงอย่างไร เท่านั้น อันนี้น่าคิด นะครับอันที่สองก็คือว่าณเวลานี้คนของภูมิใจของคนของเพื่อนของพรรคกล้าก ล้า ท ท ำคนเดียวที่ทำหน้าที่ในการเจรจา นี่เป็นข้อเท็จจริงนะครับเป็นข้อมูลคือว่าคือคุณธรรมนัฐคนเดียว ครับ เพราะฉะนั้นผมว่าคุณธรรมนัฐเนี่ยเขาเข้าถึงคุณอนุทินได้เยอะกว่านักการเมืองคนอื่น แล้วก็เข้าถึงคุณเนวินได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมว่าคุณธรรมนัฐเป็นคนที่เจรจา ไม่ธรรมดา โอ้เขามือประสานเสร็จทิพย์เหมือนหน้านี้นะฉายา คือ เขา คืออย่าลืมว่าคุณธรรมนัฐในปี 62เนี่ย อ่ะ จากนักการเมืองหน้าใหม่ในปี 57 62 เป็นรัฐมนตรีช่วย ผ่านไป 7 ปีเขาเป็นรองนายก นึกออกไหมครับ คือผมไม่ได้เชียร์แกนะ แต่ว่า 57 เนี่ยเขาเป็นสสใหม่ 62 เป็นรัฐมนตรีช่วย สสใหม่เข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วย ตอนนี้เป็นรองนายก แล้วก็เป็นแคนดิเดตนายก เพราะฉะนั้นคนเดียวของเพื่อกล้าทำที่ไปเจรจานี่คือคุณธรรมนัฐ อ่ะมองไงอาจารย์ดรมาริกาที่ ก็ คุณไผ่ลิกออกมาพูดบอกว่าไม่ยื่นข้อเสนอใดทั้งสิ้น ก็คือไม่มีอะไรจะยื่นแล้วฉันอยากเป็นนะ ไม่รู้ ฉันคือตอนนี้พอมันมีเพื่อไทยไปอ่ะเขาก็รู้แล้วว่าเขาเป็นสมการที่โดนเขี่ยออกได้ง่าย ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือการเป็นรัฐบาลทุกยุคทุกสมัย ครับ เขาไม่สามารถไปเป็นฝ่ายค้านได้หรอก ครับ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือเมื่อไม่สามารถเป็นฝ่าย ก็ต้องเป็นรัฐบาล เมื่อตัวเองไม่สามารถในการที่จะมีอำนาจต่อรองได้มาก ก็ต้องแบบที่ไผ่ลิกพูด โอเค เมื่อเวลา 16:15 นาทีครับที่โรงเรียนอัสสัมชัญนะคุณอนุทินชาญวีรกูลท่านนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีกระแสข่าวว่าไม่ดึงพรรคกล้าทำมาร่วมรัฐบาลนะนี่เพิ่งให้สัมภาษณ์เองนะฮะ ค่ะ แล้วก็ให้พรรคกล้าทำเนี่ย ไปเป็นฝ่ายค้านจริงหรือไม่ คุณอนุทินตอบสั้นๆว่าไม่จริง โอเคครับ จบข่าว จบเนาะ จบ จบเนาะโอเค ไม่จริงเนาะ จบ นะครับเมื่อถามว่าคุณไผ่ลิกเลขาธิการพรรคกล้าทำคาดการณ์ว่าร้อยเอกธรรมนัฐนะฮะจะพูดคุยกับท่านนายกในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 17เนี่ยคุณอนุทินบอกว่าก็ต้องคุยกับทุกพรรคอยู่แล้วครับโอเคนะครับอ่ะเรื่อง ข่าว จบข่าวเนาะพรรคกล้าทำเนาะเอาอย่างนี้คุณผู้ชมผมสรุปโดยรวมอย่างนี้นะครับไม่ว่าพรรคไหนจะร่วมกับพรรคไหนจะจัดตั้งรัฐบาลใครจะเป็นฝ่ายค้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้อย่างเป็นทางการก็คือจะต้องมีการรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการออกมาก่อน ค่ะ ซึ่งตอนนี้ยังนะฮะ อ่า ผ่านมา 8 วันแล้วนะยังนะครับ แล้วก็ ค่ะ มีจ
ริงๆมันถ้าเลือกตั้งปี 66 เนี่ยใช้เวลาประมาณเดือนกว่า ครับ กว่าจะรับรองผลการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นนี่ผ่านมาแค่ 8 วันถ้ามาเปรียบเทียบกับครั้งปี 66 ก็มันก็ไม่ได้แปลก ยังไม่รับรอง ถ้า ค่ะ เทียบกับญี่ปุ่นเนี่ยเลือกวันเดียวกับเราได้ไปแล้วนะ ใช่ถูกนะแต่ว่าครั้งปี 66 เนี่ยมีการร้องเรียนให้นับใหม่ทั้งหมด 47 เขต ครับ 47 พื้นที่นะฮะที่มีการนับใหม่นะครับส่วนครั้งนี้เราไม่แน่ใจนะครับว่าตกลงมันจะมีการนับใหม่หรือไม่อย่างไร แต่ประเด็นสำคัญที่คุณผู้ชมติดตามคอการเมืองติดตามก็คือเรื่องของบาร์โค้ด ค่ะ บาร์โค้ดที่มันอยู่บนใบเลือกตั้งนี่แหละฮะ ค่ะ อย่างนี้คุณผู้ชม หลักฐานเรื่องบาร์โค้ดที่ตรวจสอบย้อนกลับไปได้ ย้อนกลับไปถึงต้นตอได้ใช่ไหมว่าใครเป็นคนกากาอะไรยังไง ถึงแม้ทางกกตบอกว่ามันยากนะแต่ทางทฤษฎีหมายถึงว่าทางปฏิบัติมันทำได้ไหมมันทำได้ ถึงแม้มันจะยากขนาดไหนก็ตามแต่มันทำได้ อาจารย์มองประเด็นนี้ยังไงว่ามันมีน้ำหนักมากพอที่จะให้การเลือกตั้งครั้งนี้ เป็นโมฆะใช่หรือไม่ได้ไหม ถ้าในโลกของกฎหมาย อ่ะ ได้นะครับเพราะว่าผมคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีปัญหาเยอะจริงๆนะครับแล้วก็เรื่องของบาร์โค้ดนะครับมันก็มีปัญหากฎหมายตั้งแต่กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง ซึ่งห้ามมีสัญลักษณ์อะไรเลย ครับ นะครับในกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งใช้คำว่าห้ามผู้ใดนะครับมีการทำสัญลักษณ์คำว่าผู้ใดเนี่ยคือทุกคน แต่กกตไปตีคำว่าผู้ใดหมายถึงผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งต้นทางของการมีบาร์โค้ดเนี่ยมีปัญหาทางกฎหมายแล้วนะครับสองนะครับ เรื่องของบาร์โค้ดที่ตามไปยังคนเลือกตั้งได้เนี่ยนะครับผมว่าตอนนี้ในการพิสูจน์ของคนที่เชี่ยวชาญด้านไอทีทั้งหมดของประเทศ ครับ นะครับคนที่เรียนมานะครับเกือบจะทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างเอกฉันท์แล้วว่ามันตามได้จริงนะครับสามนะครับความเห็นของนักวิชาการด้านกฎหมาย ซึ่งเป็นที่นับถือนะครับโอเคมีหลายคนนะครับอาจารย์ปริญญา ฮะ บางคนบอกไม่ชอบปริญญาไม่เป็นไรอาจารย์ธงทองจันทร่างสุขซึ่งก็ค่อนข้างนิวทรัลมากเนี่ยก็พูดเหมือนกันว่าการเลือกตั้งในลักษณะนี้มันไม่ใช่การเลือกตั้งที่เรียกว่าลับนะครับเพราะฉะนั้นผมว่ามันมีตั้งแต่ข้อเท็จจริงนะครับว่ากฎหมายที่พูดเอาไว้ค่อนข้างชัดเจนว่าการทำสัญลักษณ์ทำไม่ได้เลยนะครับสองการทำบาร์โค้ดที่เทรสกลับไปในแง่ไอทีไปถึงคนเลือกได้3นะครับการเลือกตั้งที่ไม่เข้าข่ายความลับในลักษณะนี้เนี่ยมันทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันมีปัญหาจริงนะครับปัญหาพวกนี้ปฏิเสธไม่ได้แล้ว แต่ถ้าคำถามของคุณทินคือประเทศเราจะมีการเลือกตั้งเป็นโมฆะจากรอบนี้หรือเปล่าผมว่า มีโอกาสไหมมีโอกาสไหม ผมไม่อยากแกล้งไร้เดียงสา เลือกตั้งเป็นโมฆะหรือไม่ในประเทศนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องกฎหมาย ขึ้นอยู่กับว่าคนชนะเป็นใครนะครับขึ้นอยู่กับคนชนะเป็นใคร ดังนั้นผมคิดว่าถ้าเราดูผลการเลือกตั้งนะครับพรรคที่ชนะเป็นพรรคซึ่งคงจะยากที่จะมีใครทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะนะครับผมว่าการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในเวลานี้เนี่ยเป็นการเลือกตั้งที่คนที่มีอำนาจหลายคนแฮปปี้อยู่แล้วมันไม่เป็นผลการเลือกตั้งที่คนที่มีอำนาจหลายคนแฮปปี้อยู่แล้วเนี่ยโอกาสที่จะทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะจากเรื่องนี้ยากนะครับแต่ถ้าเราคิดว่าประเทศเรานะครับทุกอย่างดันได้ร่วมกฎหมาย 100% จริงๆการเลือกตั้งครั้งนี้มีปัญหาจริงปฏิเสธไม่ได้แล้วมันไม่ได้มีปัญหาแค่เรื่องบาร์โค้ดมันมีปัญหาตั้งแต่วันเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วเราจำได้ใช่ไหมวันเลือกตั้งล่วงหน้าที่ชลบุรีหรือหลายจังหวัดเนี่ยเบอร์ของผู้สมัครบางพรรคมันหายไปอะจำได้ใช่ไหมนี่คือข้อเท็จจริงว่าเลือกตั้งล่วงหน้ามีปัญหาวันเลือกตั้งจริงมีปัญหามีหลายคูหาเลือกตั้งซึ่งภาพการเลือกตั้งก็ไม่ได้รับนะครับมันมีปัญหาจริงๆว่าการเลือกตั้งหลายจุดเนี่ยพอภาพถ่ายออกมาตอนนี้มันไม่ได้รับนะครับบางจุดเป็นแบบมีผ้าใบล้อมแล้วมีรูให้แอบดูได้ใช่ไหมมันมีภาพตั้งแต่การที่เจ้าหน้าที่รัฐหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านบางพื้นที่ใน3จังหวัดไปยืนบอกคะแนนให้คนว่าจะเลือกยังไงนะครับมันมีตั้งแต่การนับคะแนนซึ่งหลายจุดนะครับรายงานการนับคะแนนไม่ตรงกันใน3ปัญหาที่1คือรายงานในเอกสารที่ยื่นกับกกต.ไม่ตรงกับรายงานที่ขึ้นบนเว็บกกต.อันนี้ก็เป็นปัญหาแล้วว่าอ้าวทำไมผลนับคะแนนเขตเดียวกันบนหน้าหน่วยกับบนเว็บไม่เท่ากัน2ต่อให้เป็นบางพื้นที่ที่รายงานบนหน้าหน่วยกับบนเว็บเท่ากันก็เกิดปัญหาว่าจำนวนคนที่ใช้สิทธิ์มากกว่าจำนวนบัตรดีนี่ก็เป็นปัญหาว่ามันเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมครับเขตหนึ่งมีบัตรดีสมมติ 50,000 แต่ดันมีคนใช้สิทธิ์เลือกทุกพรรค 70,000 เอาแล้วบัตรผีมันมาจากไหน 20,000 นี่ก็อีกปัญหาหนึ่งแล้วแล้วข้อที่ 3 ก็คือจำนวนบัตรเขียวบัตรชมพูที่มันไม่เท่ากันในทุกเขตมันเกิดขึ้นไม่ได้ใช่ไหมอย่างทั้ง2ท่านเวลาเราไปเลือกตั้งเรารับบัตรจากเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยก็มีทั้งบัตรเขียวบัตรชมพูเวลาหยอดเราก็หยอด2บัตรพร้อมกันแต่ตอนนี้ทุกจังหวัดทั้งประเทศไม่มีบัตรไหนเลยไม่มีเขตไหนเลยที่2บัตรนี้มันออกมาเท่ากันเพราะปัญหามันเยอะไปหมดนะครับ
คือถ้าเราเอาตามกฎหมายเนี่ยการเลือกตั้งครั้งนี้มันไม่โมฆะไม่ได้แล้วว่า นะครับ หมออาจารย์ ไม่ขึ้นอยู่กับผลเลือกตั้งนะครับผมว่าต้องแยกไม่อย่างนั้นบ้านเรามันคุยไม่รู้เรื่องบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยที่จะให้โมฆะเพราะไม่พอใจผลหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมว่าวันนี้ประชาธิปัตย์ยังบอกเลยว่าการเลือกตั้งแบบนี้มันมีคุณกรณ์ก็บอกนะครับคุณการดีก็บอก คุณพีรพันธ์รวมไทยสร้างชาติก็บอก คือการเลือกตั้งคราวนี้มีปัญหาจริง ซึ่งไม่เกี่ยวกับผลการเลือกตั้งเลย เราต้องมาเรียกมองไงครับ โมฆะได้ไหม คือ ไอ้พวกบาร์โค้ดต่างๆที่มันอยู่บน มันก็มีเหตุผลว่ามันมีสิทธิ์เป็นไปได้ แต่กระบวนการกว่าจะไปถึงโมฆะนานมาก อันนี้ข้อที่หนึ่งก่อน ส่วนข้อที่สองก็คือว่าตามกฎหมายเลือกตั้งเนี่ยเขาบอกไว้อยู่แล้ว คือมันเราเสียงฟังเฉพาะเสียงวิจารณ์ไม่ได้ คือแปลว่าตามกฎหมายเลือกตั้งก็คือตามคูหาเลือกตั้ง ถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยเขาให้ร้องเลยท้วงเลย เพราะฉะนั้นเวลาท้วงเรื่องนับท้วงเรื่องนั้นเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงก็คือเรื่องที่โดนท้วงไว้ในบางเขตบางหน่วย จะนำไปเข้าสู่กระบวนกลไกของกกต.แล้วเขาก็ตัดสิน แปลว่าอะไรอำนาจอยู่ที่การตัดสินของกรรมการก็คือกกต.ถ้าเขาตัดสินออกมาบอกว่าอันนี้มันจบแล้วนะคะแล้วไม่มีใครนำไปร้องเพิ่ม แม้ไปร้องเพิ่มที่ศาลนะคะ หลักฐานข้อมูลก็ต้องขึ้นไปอีก หลักฐานข้อมูลไม่ใช่เสียงไม่ใช่เสียงบ่นไม่ใช่เสียงวิจารณ์ของนักวิชาการ ไม่ใช่เสียงที่สมมติฐานว่าอย่างนั้นและก็อย่างนี้ไม่ใช่ หลักฐานก็คือเป็นสิ่งที่มันมีอยู่หน้าข้อเท็จจริง ซึ่งข้อเท็จจริงตรงจุดนี้มีอยู่ไม่กี่หน่วย ที่มันเป็นลักษณะที่ว่านอกนั้นคือมันเป็นไวรัลคือเป็นเขาเรียกว่าแชร์ต่อกันมา แสดงว่าที่มีปัญหา จริงหรือไม่จริง มีไม่กี่หน่วย ใช่เพราะฉะนั้นนี่ไม่กี่หน่วยเหล่านั้นก็ไปนับใหม่ หรือประมาณนี้ something like that แต่ขณะเดียวกันการนับใหม่ กรรมการก็มีอำนาจอีกในการที่จะนับไม่นับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าสิ่งที่กกตเขายกแผงกันมาชี้แจงอะถ้าฟังแบบไม่อคติ อันนั้นก็คือเขาก็ยังชี้แจงได้อยู่ แม้และการชี้แจงแบบนั้นน่ะต้องขึ้นไปชี้แจงต่อกระบวนการศาลดิฉันก็ยังคิดว่าการชี้แจงแบบนั้นก็ยังเป็นน้ำหนักที่น่าฟังได้อยู่เรื่องของไหมมันเป็นเชิงคล้ายๆรัฐศาสตร์อ่ะ ครับ ไม่ใช่นิติศาสตร์เป๊ะๆก็จริง แต่ขณะเดียวกันรัฐศาสตร์อ่ะคือแปลว่าถ้าคุณจับตรงนี้มาแล้วมาสแกนตรงนี้แล้วก็เชื่อมกันตรงนี้ มันสามารถหาได้มันสามารถไปเจอสมมติเนี่ยที่เขาอธิบายอ่ะแต่ถ้าเกิดเรามองในมุมที่ว่ากรรมการคือกรรมการพอปิดแล้วเนี่ยนะคะปรากฏบัตรเหล่านั้นถูกเก็บเสร็จ ก็ถูกนำไปกระบวนการทำลายนะคะหรืออะไรพวกเนี้ยมันอยู่ในกฎหมายหมดไงถ้าเราไปสงสัยอีกว่าเอาก็ถ้าเกิดกรรมการมันเป็นคนไม่ซื่อล่ะไปเอามาแล้วปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามีนักการเมืองไปขอแล้วมีคนเราคิดไปถึงขนาดนั้นน่ะซึ่งก็ไม่ใช่ เพราะอะไรก็เขาเป็นกรรมการอ่ะเปิดหรือไม่เปิดก็ไม่รู้อ่ะแต่เขาเป็นกรรมการอ่ะประมาณนี้ดังนั้นดิฉันจึงคิดว่ารัฐบาลก็คงเดินหน้าเดี๋ยวก็จัดตั้งไป ส่วนกลไกพวกนี้ก็อยู่ในศาลแล้วก็คาอยู่นั่นแหละ ก็มีคนต้องมีคน ใช่ ร้องอยู่แล้วแหละในประเด็นนี้ ใช่ คือคำถามหลักอย่าง มันไม่ ใจ เร็ว ความ หร ก็ อก คือว่าไอ้การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันรับหรือไม่รับ มันต้องตีมันนี่ตั้งโจทย์ก่อน ว่ามันรับหรือไม่รับ แล้วก็ ตอนนี้ ต้องตี ก็ โจทย์อีกนะต้องตีความอีกนะว่าไอ้รับแปลว่าอะไร แล้วไม่รับเพราะอะไรยังไง แล้วคำว่ารับกับไม่รับนี่นะ ถ้าตีโจทย์แบบเป๊ะๆอย่างนักวิชาการกฎหมายนู่นนี่นั่นน่ะถ้าเป๊ะแบบนั้นเนี่ยนะคือแล้วพอไปเข้าสู่กระบวนการทางศาลสถิตยุติธรรม มันก็มีวิธีการที่กกตจะไปชี้แจงอีกเพราะนึกออก มันก็เลยจะยาวใช่ไหม มันจะยาวแล้วมันจะมีน้ำหนักมันเวทกันได้ ซึ่ง คือการ ซึ่งเราไม่สามารถตัดสินได้หรอก เราตีความเองไม่ได้นี่ นักวิชาการอาจารย์ปริญญาหรือใครก็ตีความเองไม่ได้ แต่ให้ความคิดเห็นได้ว่าเป็นยังไงนะแต่สุดท้าย ใช่ คือศาลท่านจะเป็นคน ตีความ มันก็จะไปล้อกับสิ่งที่อาจารย์ศิโรจน์พูดว่าสุดท้ายคือมันอยู่ที่คนตีความ ก็คือคนที่ตัดสินว่า แล้วมันมี โมฆะ สิท หรือ ธิ์ ไม่โมฆะ แล้วมีสิทธิ์ที่จะตีความแบบไหนก็ได้ ผมว่าเอาอย่างนี้นะครับคือแน่นอนว่าคนที่ตัดสินนี้เป็นเรื่องศาลนะครับแต่ผมว่าเราเรียงข้อมูลมาก่อนแล้วกันนะครับเรียงข้อมูลมาเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องนักวิชาการหรอกผมอาจจะผิดที่พูดชื่อนักวิชาการ คุณมาริกาก็เลยบอกว่ามันมีแค่นักวิชาการ ผมว่าเอาคนที่ดูอยู่ตอนเนี้ยลองถามความเห็นดูดิครับมีใครที่คิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่ดี เป็นการเลือกตั้งที่สะอาดและบริสุทธิ์ถามช่องแชทตอนนี้ก็ได้ ไม่อย่างนั้นมันจะมาเถียงว่า คอมเมนต์เข้ามาหน่อยฮะ มีแค่นักวิชาการ ถ้าเราย้อนกลับไปอีกนะ อันนี้เดียว ถ้าเราย้อนกลับไปอีกนะคราวที่แล้วเนี่ย2 ปีที่แล้วอะเสื้อส้มชนะไม่มีใครท้วงสักเขตหนึ่งคำถามก็คือเวลาแพ้ทำไมอะถึงมีปัญหาไงอันนี้ข้อที่ 1 ก่อนนะ เอาดร กรรมการชุดเดียวกันนะ ดรมาริกากำลังจะบอกว่าที่มัน กรรมการชุดเดียวกันคนเดียวกัน คนละ คณะ ชุด อันเนี้ย คนละชุด อ่ะ ชุดนั้นเป็น ไม่สำนักงานเลขาเป็นคนจัดการ ไม่ เนี่ย ใช่แต่กกตคนละชุด ชุดไม่หมายถึงสำนักงานเลขาเป็นคนบริหารจัดการในการอำนวยการเลือกตั้งอ่ะ แต่กกต แสวงบุญมีเนี่ย อ่า เออ
มันก็เหมือนกัน กกตคนละชุดไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันเอาอย่างนี้คือถ้าเถียงอย่างนี้มันจะเป็นเรื่องการเมืองว่าเฮ้ยผลเป็นยังไง คือผมว่าข้อเท็จจริงก่อนนะการเลือกตั้งปี 66 มีใครเห็นว่ามีปัญหาไหมล่ะ คุณเจอเหตุการณ์ที่บัตรเขียวบัตรชมพูมันออกมาไม่เท่ากันไหมล่ะ คุณเจอตัวเลขการรวมคะแนนที่ในเว็บกับการรายงานผลไม่เท่ากันไหมล่ะอย่างในฐานะที่เราเป็นคนทำสื่อคุณทีนก็จำได้ว่าวันนั้นที่มีการนับคะแนนนะครับเกิดเหตุการณ์ซึ่งประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยอยู่ดีการนับคะแนนทั้งหมดมันหยุดไปเลยใช่ไหมครับผมว่านี่คือข้อเท็จจริงที่คนทำสื่อทุกคนก็เจอว่าประมาณ2 ชั่วโมงหยุดคะแนนนับมันหยุดไปเลย โดยไม่มีเหตุผลไม่รู้ว่าเกิดอะไรนะครับนี่คือข้อเท็จจริงนะไม่เกี่ยวกับความเห็นข้อเท็จจริงของจักรวาลมนุษยชาติเป็นแบบนี้ มีเวลา2 ชั่วโมงข้อมูลหยุดไป2นะครับนี่คือข้อเท็จจริงเหมือนกันไม่ใช่ความคิดเห็นนะครับว่ามีหลายหน่วยที่ผลการนับคะแนนตอนแรกเป็นแบบหนึ่งมากกว่าจำนวนบัตรดีนะครับแล้วตอนหลังมีการแก้คะแนนให้ผลการเลือกตั้งที่ตอนแรกมากกว่าบัตรดีเนี่ยลดจนเท่ากับจำนวนบัตรดีนี่คือข้อเท็จจริงนะไม่ใช่ความคิดเห็นเป็นแฟกต์อันนี้เป็นแฟกต์ทางวิทยาศาสตร์แล้วมันแก้ไขไม่ได้เช่นเคสขอนแก่นเคสจังหวัดต่างๆขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อจังหวัดนะครับเพราะว่าจะกระทบกับคนที่เขาชนะเพราะฉะนั้นนี่คือข้อเท็จจริงนะครับเอาแค่ข้อเท็จจริง2 อย่างนี้ผมบอกว่าถ้าเราบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่มีปัญหาไม่ใช่แล้วนั้นต้องแยกเรื่องกันนะครับถ้าเอาผลการเลือกตั้งมาคุยเป็นแบบหนึ่งแต่ผมว่าสำหรับเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผลการเลือกตั้งนะครับแต่เกี่ยวกับข้อเท็จจริงว่าข้อเท็จจริงรอบนี้มันมีปัญหาจริงแต่ดร.มาริกากำลังจะบอก ตัวอย่าง ว่า เช่น เนื่องจากว่า บัตรโค้ดอย่างเงี้ยบาร์โค้ดอย่างเงี้ยรอบที่แล้วมันไม่ได้เป็นมันไม่มี บาร์โค้ด มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง อันเนี้ยแต่ดร.มาริกากำลังจะบอกว่า เพราะว่าแพ้ในรอบนี้ก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมาอย่างนี้ แต่อันนี้มันคือ มัน คำ ใช่ ถาม ไหมล่ะ คำถามเชิง speculation ไงใช่ไหมอันนี้เป็นคำถามเชิงคาดคะเน อันนี้ ซึ่ง ผม พิสูจน์ไม่ได้ อันนี้ผม ใช่ไหมครับ ไม่รู้ไง มันคือการเอา2 เรื่องที่ไม่เกี่ยวกันมาโยงว่าอ๋อไอ้พวกที่ถามมันเป็นผลเลือกตั้งแล้วทำไมคุณกรณ์ต้องโวยวายอ่ะทำไมคุณพีรพันธ์ต้องโวยวายอ่ะใช่ไหมครับทำไมภูมิใจไทยบางพรรคบางเขตโวยวายอ่ะ ก็แพ้เนี่ยก็คะแนนมันน้อยไปหมดเลยอะ ไม่ผมคิดว่า ก็ดูดิก็คะแนนน้อยกันหมดอะที่โวยวายอะก็คะแนนไม่ได้เยอะไง ภูมิใจไทยก็มีบางเขตไปยื่นคำร้องให้นับใหม่เหมือนกัน ทีนี้พอมันไปถึง โอเคเชิญ ข้อสรุปของมันเนี่ยมันก็จะไปสู่ที่ว่าบางเขตต้องเลือกตั้งใหม่เต็มที่ที่สุดอะ ไม่ผมว่าอันนี้คุณมาริกาสับสนและประเด็นเรื่องบาร์โค้ดไม่เกี่ยวกับเรื่องเขต คุณมาริกาเอาเรื่องคะแนนระดับเขต ที่มีความผิดพลาดมาเป็นประเด็น ผมแค่ แต่ตอนนี้ ถามว่า ที่คุณ ไอ้ คิด บาร์ ถาม โค้ด คือบาร์โค้ ไอ้บา ด ร์โค้ดเราพูดจบไปแล้วไงมันไปจบที่ศาลไงเราไม่มีสิทธิ์ตัดสินไง โอเคก็ ใครวิจารณ์อะไรยังไงเราก็ไม่มีสิทธิ์ตัดสินบาร์โค้ดไปจบที่ศาลแน่ แล้วกว่าจะจบที่ศาลเนี่ย ที่กำลังจะ มันก็ บอกว่า จะยาวไป อ่า แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดมีเป็นไอ้เรื่องตั้งไม่สุจริตในบางหน่วยอ่ะ ครับ มันจะต้องมีการเลือกตั้ง หรือนับ1ก็เต็มที่ก็นับคะแนนใหม่ในหลายหน่วยนั้น2ก็คือเต็มที่ที่สุดก็คือเขตนั้นยังไม่ประกาศ หรือใดๆก็ตามแต่อันที่3ก็คือเลือกตั้งใหม่ในเขตนั้น มันจะมีแบบ มัน นี้ จะเป็น ไง ทรง อัน นี้ นี้คือทรงนี้ แต่ไม่ใช่ว่าเลือกตั้งโมฆะทั้งหมด ไม่ใช่ อ่า เชื่อไหม อันนี้คือสิ่งที่คุณมาริกากำลังจะสื่อสาร บาร์โค้ดก็จะไปจบที่ จบที่ กระบวน ศาล การยุติธรรมสูงสุดท่านก็ เราตัดสินที่นี่ ออกมา ไม่ได้ไง ก็หลักฐานต่างๆที่อาจารย์ศิโรจน์พูดคุณก็ ใช่ นำก็ร้องแล้วก็นำไป อาจารย์ ไปประกอบ หลักฐาน ข้างบน อาจารย์มีเหตุผลนี่ก็เอาไปอยู่ที่ศาลเพราะว่าเราไม่ใช่ผู้ตัดสินนะ โอเค แต่มีกรณีหนึ่งที่ผมสงสัยนะฮะ ก็คืออันเนี้ยมันมาจากเรื่องนี้เปิดเผยโดยสำนักข่าว Today นะครับคุณผู้ชมครับ มีคนร้องเรียนจากคนชนบุรีนะฮะคุณผู้ชม ตั้งข้อสงสัยกรรมการประจำหน่วยสะพายกระเป๋าเฝ้าหีบตอนเลือกตั้ง นี่เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับขอบคุณสำนักข่าว Today ด้วยนะครับที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวชลบุรีที่ไปสังเกตการเลือกตั้งมาเขาตั้งข้อสังเกตว่าทำไมกรรมการประจำหน่วยก็คือกปนเนี่ยในพื้นที่ชลบุรีเขตหนึ่งถึงต้องสะพายกระเป๋าติดตัวตลอดเวลาที่นับนะฮะเวลาที่หย่อนบัตรก็แล้วแต่เนี่ยไปยืนเฝ้าเลือกตั้งนะฮะหน้าหีบนี่คนนี้เนี่ยเห็นไหมกระเป๋าสบายโดยเฉพาะเขต2ครับชลบุรีเนี่ยมีพยานรายหนึ่งให้ข้อมูลนะฮะที่น่าสนใจเขาบอกว่าเห็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงเนี่ยยืนคุมหีบ มือซ้ายแงะช่องใส่บัตร ส่วนมือขวาทำมือจีบล้วงอยู่ในกระเป๋าคาดเอว พยานยืนยันว่าเห็นกับตานะครับและพอตระเวนไปดูหน่วยอื่นๆในเขต ก็เจอเจ้าหน้าที่สะพายกระเป๋าลักษณะเดียวกันอีกหลายจุด แต่พอไปดูหน่วยเลือกตั้งนอกเขต กลับไม่เจอแบบนี้ครับคุณผู้ชม และตอนเย็นช่วงนับคะแนนนะฮะในหลายหน่วยเลือกตั้งเจ้าหน้าที่เหล่านี้ก็เป็นคนหยิบบัตรเลือกตั้งออกมาจากหีบและขานคะแนนนะครับมีคลิปสั้นๆไหมครับอันนี้จากสำนักข่าว Today ไปดูคลิปสั้นๆไม่มีฮะ ก็ต้องขึ้นศาล อัน เนี้ย โอเค ก็ต้องเข้าไปสู่กระบวนการแรกก็คือกระบวนการกกตกลางอ่ะก็ต้องตัดสิน แล้วอันนี้ก็อาจจะต้องเลือกใหม่ หรืออาจจะอะไรอย่างงี้สมมุตินะ ถ้ามันเป็นประเด็นจริงอ่ะ อ่า คือผมว่าตอนนี้ น่ากังวลไหมพฤติกรรมอะไรเนี่ย
หรือว่ามันเราคิดมากเกินไป ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง ต้องกังวลอยู่แล้ว พฤติการลักษณะแบบเนี้ยพฤติการประเภทน่าสงสัยคนพูดว่ามันสงสัยมีทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง แต่ผมคิดว่ารอบนี้มันเยอะจนผิดปกติไงคือรอบนี้ต้องเยอะต้องบอกว่าเยอะจริงๆนะครับแล้วก็อย่างที่ผมว่ามันก็เป็นข้อเท็จจริงว่าทุกพักบ่นนะใช่ไหมครับพอที่เมื่อมันเป็นเรื่องที่ทุกพักบ่นเนี่ยมันจึงไม่ใช่เรื่องของผลเลือกตั้งไง แล้วหน้าตาผมขอไปต่ออันนี้ก็คือแล้วมันเป็นประเด็นที่เขาตั้งข้อสงสัยนะครับแต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสงสัยก็คือว่าตอนขึ้นเว็บไซต์ภาพชมพูกับภาพเขียวที่เป็นบัตรเลือกตั้งนะฮะเรามีอินโฟแมสขึ้นมาเนี่ยมันปรากฏอยู่ในตัวอย่างเว็บไซต์เป็นตัวอย่างในเว็บไซต์ของกกต.ไอ้แบบนี้ไม่มี QR code นะฮะเอ๊ะแสดงว่าประชาชนเราก็เข้าใจว่าบัตรเลือกตั้งหน้าตาจะคล้ายๆประมาณนี้ไม่มี QR code แต่กกต.ก็แถลงนะฮะเรื่องนี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยบอกว่าภาพบัตรตัวอย่างใช้เพื่อประชาสัมพันธ์ให้รู้ถึงรูปแบบบัตรซึ่งเรื่องของบาร์โค้ดหรือ QR code ต่างๆเป็นระบบ security ที่ถูกกำหนดขึ้นจึงไม่สามารถบันทึกลงไปในใบตัวอย่างได้ฟังเสียงท่านนิดนึงครับค่ะแล้วก็ตัวอย่างก่อนหน้านี้ค่ะตัวอย่างบัตรเลือกตั้งทั้ง3ใบเลยค่ะทำไมถึงไม่มีตัวบาร์โค้ดไว้เป็นตัวอย่างอะคะเหมือนไม่ได้แจ้งกับประชาชนให้ทราบตั้งแต่แรกอะค่ะครับขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับบัตรตัวอย่างนะครับใช้ใน2กรณีนะครับก็คือใช้ในการประชาสัมพันธ์ให้ทราบถึงรูปแบบบัตรนะครับซึ่งเรื่องของบาร์โค้ดอย่างที่ผมนำเรียนแล้ว QR code ต่างๆนะครับเป็นส่วนของระบบ security ที่ถูกกำหนดขึ้นนะครับจึงไม่สามารถไปทำลงในบัตรตัวอย่างได้นะครับถามว่าบัตรออกเสียงประชามติสามารถแท็กกิ้งได้ไหมแท็กกิ้งได้ครับผมยืนยันนะครับแต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับนี่คือคำอธิบายแบบนี้ซึ่งในมุมมองของท่านมันก็ปกติ คืออย่างนี้ผมคิดว่าคำตอบของกกต.แทบทุกเรื่องเป็นคำตอบที่ถ้าเราพูดแบบคนเรียนหนังสือมันเป็นคำตอบเชิง defensive นะครับก็คือเป็นคำตอบซึ่งเขาถามว่าทำไมบนบัตรเลือกตั้งไม่มีบาร์โค้ดนะครับสิ่งที่คุณควรจะตอบคือทำไมไม่มีนะครับแต่คุณไปตอบว่ามันเป็นการทำเพื่อประชาสัมพันธ์สำหรับผมไม่ใช่การตอบที่ตรงคำถามนะครับเพราะว่าต่อให้เป็นการตอบที่มันเป็นเชิงประชาสัมพันธ์คุณก็สามารถทำสัญลักษณ์บาร์โค้ดแปะไว้ได้เพียงแต่แค่คุณทำให้บาร์โค้ดมันสแกนไม่ได้บาร์โค้ดมันใครทุกคนก็ทำได้มันคือคำตอบของกกต.เนี่ยผมว่าสิ่งหนึ่งที่ทุกคนฟังแล้วอึดอัดก็คือมันเป็นคำตอบที่ไม่ได้ตอบคำถามคือทำไมในตัวอย่างที่ส่งให้ประชาชนและตัวอย่างที่แสดงหน้าหน่วยเลือกตั้งไม่มีบาร์โค้ดคำตอบของเขายังพูดไม่จบขอโทษยังพูดไม่จบนะครับคำถามที่คนถามคือทำไมบนตัวอย่างและหน้าหน่วยเลือกตั้งไม่มีบาร์โค้ดแต่ในบัตรเลือกตั้งมีคุณต้องอธิบายมาแต่คำตอบที่บอกว่ามันเป็นการประชาสัมพันธ์นี่เป็นคำตอบซึ่งนี่คือ half truth คือให้ข้อเท็จจริงครึ่งเดียวนะครับเพราะว่าต่อให้เป็นการประชาสัมพันธ์คุณก็สามารถมีตัวอย่างบาร์โค้ดบนตัวอย่างที่ส่งให้ประชาชนได้ดร.มาริกาไม่กำลังจะบอกว่าคำตอบของกกต.มันจบอยู่ในนั้นแล้วมันจบอยู่ที่คำตอบแค่นั้นเขาจะตอบแค่นั้นน่ะนึกออกไหมแล้วเราก็ต้องยอมรับอย่างนี้เราก็ต้องยอมรับก็เขาเป็นกรรมการน่ะก็ถูกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตรงไหนที่มีกรรมการที่เราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องลงสนามนั้นเหมือนเราจะต่อยมวยกรรมการไม่ชอบเว้ยแล้วก็ไม่ลงแมตช์นี้แข่งคือนี่คือวิธีคิดแบบตรรกะว่าเรื่องเกี่ยวกับการแข่งขันน่ะคือพอกรรมการตอบแล้วเราไม่พอใจเราก็จะแบบลากความไม่พอไม่ทำไมตอบอย่างนี้วะก็เขาจะตอบมันจะตอบขอโทษค่ะจะตอบแค่นั้นไงจบแล้วทีนี้ถ้าถามว่าประเด็นบาร์โค้ดมีปัญหากรรมการตอบแค่นั้นหรือจะตอบมากกว่ากรรมการก็มันจบแล้วก็ต้องไปตอบในศาลกรรมการอาจจะติดคุกก็ได้นะคือประชาชนอาจจะชนะก็ได้แต่ทุกฝ่ายต้องขึ้นกระบวนการตัดสินเพราะตอนนี้เรากำลังสงสัยในกรรมการเพราะฉะนั้นกรรมการก็ต้องขึ้นศาลคุณไปร้องก็ถูกแล้วก็ไปตัดสินดังนั้นเนี่ยแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดถามบอกว่ากลไกต่อนนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปก็แค่บอกไทม์ไลน์ว่าต่อไปนี้มันก็คือเป็นอย่างที่เห็นคือรัฐบาลก็ตั้งรัฐบาลไปไอ้พวกกรรมการก็ขึ้นศาลไปผู้ร้องก็ขึ้นศาลไปใครก็ตามแต่ที่ถ่ายคลิปมาก็ขึ้นศาลหมดต้องไปโชว์หลักฐานไงพยานยืนยันเนี่ยต้องขึ้นหมดประชาชนใครขึ้นไม่งั้นมันก็จะเป็นการป้ายสีกันได้something เอาแบบแฟร์ก็คือว่ามีปัญหาปุ๊บร้องขึ้นศาลไปพิสูจน์ตรงนั้นเลยมันมีการตัดสินไม่ได้ดร.มาริกาไม่ได้แปลว่าอันนี้ถูกหรือผิดเพียงแต่ว่าเราตัดสินไม่ได้ก็ถ้ามีปัญหาอาจารย์ศิโรจน์บอกให้มันมีปัญหาใช่มีปัญหา
ไอ้ที่มีปัญหาเนี่ย แล้วถ้า ร้อง เกิดห ศา ลา ล ยคนเนี่ยบางพรรคเขา โอเค สงสัยด้วยซ้ำไปว่าสงสัยด้วยซ้ำว่ากรรมการเนี่ยไม่เข้าข้างตัวเอง กรรมการเข้าข้างบางพรรคสมมติกรรมการนี่ยิ่งสงสัยในตัวกรรมการนู่นลากกรรมการขึ้นศาล ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ เอาตามข้อเท็จจริงนะ ก็ควรจะเป็นอย่างนั้น ข้อเท็จจริงคือผมไม่ได้ยินใครพูดว่าคิดว่ากรรมการเข้าข้างพรรคนั้นพรรคนี้ ผมว่าผมเป็นคนที่ด้วยหน้าที่การงานผมต้องฟังทั้งวัน ผมไม่ได้ยินใครบอกว่าคิดว่ากรรมการเข้าข้างพรรคนั้นพรรคนี้ ครับ ไม่มีประเด็นนี้อยู่นะครับในจักรวาลที่มนุษยชาติ มีประเด็น อยู่ มีประเด็น อาจจะมีบ้างแต่น้อย พร มาร ก คที่อาจารย์เชียร์นั่นแหละ ไม่ผมไม่ได้เชียร์ มีประเด็น อันนี้คุณ โอ อัน เค นี้คุณติ่งเริ่มมั่วแล้ว ขอโทษ คุณติ่งเริ่มมั่ว มันมี แล้ว ประเด็นอยู่ คุณติ่งต้องคุยอยู่ในประเด็น มันมีประเด็น อันนี้คุณติ่งเริ่มคุย ว่ามีคน เรื่องในหัวผม มี คุณติ่งไม่มีวันรู้เรื่องในหัวผมเท่าผมต้องแยกก่อน โอเค ใช่ไหมครับไม่งั้นมันจะประเด็นมันมั่วนี่เรื่องเถียงเรื่องในหัวกระบาลผมแล้วนะ โอเคโอเคอ่ะ คุณพูดเรื่องในหัวผมไม่ได้นี่คือข้อกลับมาเรื่องนี้เดี๋ยวนอกเรื่อง โอเค ไม่งั้นผมถ่ายเอาครีมมาเพิ่มนะถ้าคุณเถียงนอกเรื่องคุณเอาครีมมาอีกนะกลับมาในเรื่องก่อนอย่าพานอกเรื่องอย่าพานอกเรื่องอย่าพานอกเรื่องเดี๋ยวงง โอเค ลืมประเด็นแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพานอกเรื่องเนี่ยพานอกเรื่องไงนะครับ เก่งแล้ว พานอกเรื่องเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะคืออย่างนี้ผมไม่ได้ยินใครวิจารณ์ว่ากรรมการเข้าข้างพรรคไหนนะ อาจจะไม่ได้ยิน มี แต่ดร อาจจะมีความเห็น โอเค ในโซเชียลใช่ไหมครับ โอเค ยิบย่อยๆ แต่ความเห็นหลักที่เถียงกันเนี่ยมันไม่มี โอเค ใช่ไหมครับในบรรดา 60 ล้านคนมันอาจจะมีสัก 10 คน 20 คนที่บอกเฮ้ยกรรมการเข้าข้างไอ้อย่างเงี้ยมี แต่คนที่พูดเรื่องหลักๆ เขาไม่ได้พูดว่ากรรมการเข้าข้างใคร โอเค ใช่ไหมครับ อันนี้คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2คำตอบว่าเรื่องไหนมีปัญหาขึ้นสู่ศาลเนี่ยเป็นคำตอบซึ่งไม่จำเป็นต้องพูด เพราะมันเป็นข้อเท็จจริงอยู่แล้วทุกเรื่องมันต้องขึ้นสู่ศาล อันที่ 3 การที่คุณติ่งบอกว่ากรรมการเป็นคนดูแลกติกา ถ้าคุณไม่พอใจคุณไม่ต้องลงเลือกตั้งคำพูดนี้ใช้ไม่ได้ เพราะการเลือกตั้งคือสิทธิของเรา มันคือหน้าที่ของเรา ดังนั้นนะครับต่อให้เราไม่พอใจการเลือกตั้งด้วยสิทธิของเราและหน้าที่เราต้องไปนะครับ4นะครับการตั้งคำถามกับกรรมการไม่ใช่เป็นการ discredit กรรมการนะครับแต่นี่คือสิ่งที่กรรมการการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นองค์กรของรัฐนะครับจำเป็นจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า accountability ต่อประชาชน โอเค สิ่งที่เรากำลังพูดกันนะครับเราซึ่งไม่ใช่ผมเนี่ยนะครับเราเป็นสำนวนนะครับสิ่งที่หลายคนในสังคมไทยกำลังพูดนี่คือการพูดถึง accountability ของผู้ดำรงตำแหน่งสาธารณะ ซึ่งหน้าที่ของกตคือมีอยู่ 2 ข้อ จัดการเลือกตั้งให้เรียบร้อยแล้วทำให้การเลือกตั้งเนี่ยบริสุทธิ์ยุติธรรม โอเค นะครับเพราะนี่ไม่ใช่เรื่องของการ discredit กรรมการแต่เป็นเรื่องของ accountability ซึ่งเราไม่สามารถพูดได้ว่าถ้ามึงไม่พอใจมึงอย่ามาเลือกตั้ง มันพูดไม่ได้ ดิฉันไม่ได้พูดเหมือนกับคุณแสวงเนี่ยถ้าคุณไม่พอใจคุณไม่ต้องไปลงคะแนน เมื่อกี้พูด แต่ดิฉัน แบบนี้ กำลังบอกดิฉันบอกว่าไม่คนละประเด็น ดิฉันพูดว่าถ้าคุณเนี่ยไม่พอใจกรรมการ คุณต้องไม่ลงแข่งหมายความว่าผู้สมัครสสอ่ะ ใช่ ไม่ได้หมายถึงว่าคนไปลงคะแนนไอ้คนไปลงคะแนนเนี่ยเราเป็นสิทธิ์นี่เราต้องไปสิ แต่หมายถึงคนลงแข่ง หมายถึงคนลงแข่งคือหมายถึงสสอ่ะ อ่า คือคุณกำลัง ผู้สมัครสส ฉัน โอเค เล็งแล้วว่าไอ้กรรมการเฮ้ยสนามนี้มันเป็นอย่างนี้ปุ๊บโอ้ยฉันไม่ลงดีกว่า เดี๋ยวฉันรอลงรอบหน้า หมายถึงผู้สมัครพรรคการเมืองนั้น โอเค ๆไม่ได้หมายถึงผู้ไปลงสิทธิ์มันคนละประเด็นอยากให้ดู โอเค เดี๋ยวดูลงดรบริการอีกแล้ว แต่เดี๋ยว ไม่ได้มีทัวร์ลงเราพูดคุยอย่างสันติเราคือรายการถกไม่เถียงกัน ใช่แต่ผู้ลงสมัครเขาก็มีสิทธิ์จะลงนะ ได้ ใช่ไหมครับมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาจะลงไง ถูก มันจะกลายเป็นอีกประเด็นหนึง เอา ไป งี้ แล้วไง เอางี้มาฟังอาจารย์ปริญญานิดหนึ่ง ครับ อาจารย์โพสต์อย่างนี้นะครับตนได้ไปติดตามดูระเบียบของกกตว่าด้วยการเลือกตั้งสสพุทธศักราช 2566 มีข้ออยู่ข้อหนึ่งข้อ 181 กำหนดว่า บัตรเลือกตั้งที่เหลือ และต้นขั้วบัตรให้ส่งไปที่กกตเขต ขณะที่ข้อ 184 กำหนดให้บุคคลที่กกตเขต แต่งตั้งดำเนินการยุบรวมถุงใส่บัตรเลือกตั้งที่เหลือ ไม่เต็มเล่มเนี่ยและต้นขั้วบัตรไปบรรจุรวมไว้ในหีบบัตรเลือกตั้ง อาจารย์ปริญญาสรุปง่ายๆก็คือ ทีแรกให้แยกกัน แต่สุดท้ายก็มารวมกันในหีบบัตรเลือกตั้งครับ ตึงอันนี้อาจารย์ตั้งข้อสังเกต และผมขอไม่ขยายความต่อเพราะอะไรรู้ไหมเพราะสุดท้ายอาจารย์ศิโรจน์ดรมาริกา ก็ไป คุณผู้ชม จบที่ศาล ก็ไปจบที่กระบวนการในการร้องเรียนเรียกร้องเพิ่มเติมนะครับแต่ที่แน่ๆที่ผมอยากจะชวนทั้งสองท่านวิเคราะห์ และแสดงความคิดเห็น แต่ยังไม่ให้คำตอบไม่ต้องตอบ ผมแค่ถามก่อน ก็คือทั้งสองท่านในมุมมองของทั้งสองท่านกกตชุดนี้สอบตกหรือไม่ และข้อคอรหาแบบนี้ที่เจอกันเข้ามาต่างๆนานาเนี่ยรัฐบาลใหม่จะขึ้นมามีความสง่างามพอหรือเปล่าที่จะบริหารประเทศต่อไปท่านสองท่านคิดยังไงนี่คือความคิดเห็นนะฮะไม่ได้มีผิดไม่มีถูกนะครับคุณผู้ชมครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแต่ที่สำคัญยังมีประเด็นที่มันฉุดกระแสเรื่องของบาร์โค้ดต่างๆเนี่ยอยู่ดีๆโป้งขึ้นมาผมตกใจ และผมสงสัยว่าคนนี้คือใครตอนแรกผมไม่รู้จักนะด้วยความเคารพนะฮะแต่อีกคนหนึ่งผมรู้จักอีกคนหนึ่งผมรู้จักอยู่แล้วคุณทิมพิธาส่วนสุภาพสตรีอีกท่านหนึ่งตอนแรกผมมองไม่รู้ว่าเป็นใครแต่
แต่ตอนนี้รู้แล้วเป็นใครนะ อ๋อ คุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาพูดในประเด็นนั้น แต่ที่อยากจะให้คุณผู้ชมนะฮะ ประเด็นนั้นด้วยเหรอ มีประเด็นนั้นด้วยเหรอ นิดเดียว ฮะมีการเมืองแล้วก็มีการมุ้งด้วยนะ ทำไมมันออกมาในช่วงจังหวะที่แบบ ไม่คือตอนแรกผมถ้ามันออกมาในช่วงจัง เขา หวะ คบ นี้ กันตั้ง 8 เดือนแล้ว อันนี้ผมไม่รู้ไงแต่หมายถึงว่าทำไม อันนี้วาเลนไทน์แรกเชงบิงแรก ปีใหม่แรกของเขาเนี่ย โอเค เออ เออ เดี๋ยวสงกรารแรกของเขาด้วยเนี่ย ไปฮ่องกงแรกเขาทริปแรก ภาพมันออกมา อ่า คือผมผมไม่รู้ผมพูดตรงๆผมยอมรับเลยตอนแรกผมไม่รู้เป็นใคร อ๋อ เราไม่อยากจะเดามั่วนึกออกป่ะแต่คนหนึ่งผู้ชายผมชัดเจนว่าคือคุณทิม นะครับทัวร์จะลงผมก็เชิญนะครับไม่รู้จักได้ยังไง เราก็แสดงความยินดีไงคนเราก็ควรจะมีแฟน แต่ผมขออนุญาตนะครับ แสดงความยินดีกับเขา นี่ฮะขอขอบคุณนะค แฟ รับ นเขาก็น่ารัก ผลิตภัณฑ์ ดี ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆนะครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับนี่ขอมอบต่อเลยนะครับอันนี้จากอุ้ยอันโอสถนะครับอาจารย์ศิโรจน์ ยาดมคุณภาพครับ เนี่ยของดีนะครับนี่คือ ขอบคุณค่ะ ยาดมสมุนไพรตามังกรทองนะครับแต่ผมขอแนะนำอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งจากอุ้ยอันโอสถนะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยนะครับจากอุ้ยอันโอสถบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับขอบคุณมากๆครับอุ้ยอันโอสถของดีนะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กวันนี้ขอแนะนำครับหัวเตาไฟแรง อาหารสุกไวอร่อยได้ทันใจ เตาแก๊สตั้งโต๊ะ2 หัว หน้ากระจกหน้าเตา และแผงควบคุม เป็นกระจกนิรภัยนะครับ หัวเตาทองเหลืองทนความร้อนสูง ไม่เสียรูปง่าย ทนต่อการกัดกร่อนนะครับจากความชื้นและน้ำมัน ไม่เป็นสนิมครับ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็ก ที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน คุณให้กลับบ้านนะครับ ผมให้ไม่ได้ให้เตาแก๊สนี่ เอาเห็นพูดหัวเตาแล้วก้มไปหยิบเรา อ๋อผมจะไปหยิบแก้วปั่น อะไรครับเนี่ย ทำกาแฟปั่น โอเค อ๋ออั อันนี้ต้องชาร์จแบตด้วยป่ะ คือเอาเม็ดกาแฟใส่แล้วปั่น ไม่อันนี้เป็นพวกปั่นผลไม้ ชง สมูทตี้ ผ มิ ล ก ไม้ ซ์จาก มิกซ์ Seagull Electric นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้า เลิศเลยอันเนี้ยเลิศเลย ขอบคุณมากๆเลย เลิศเลยล่ะ ครับ เลิศเลยล่ะอันเนี้ย มาต่อกันที่ยาธาตุน้ำขาวตราห่านคู่นะครับนี่คือยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราห่านคู่นะครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปนะครับราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับซึ่งยาธาตุน้ำขาวมีสรรพคุณ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ด้วยนะครับนี่คือยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้า ขอบคุณ ตราห่านคู่ ครับ มอบให้ทั้งสองท่านนะครับตอนนี้อาจจะท้องอืดท้องเฟ้อนิดนึงนะฮะ ครับ ถกกันเมื่อกี้นี้นะฮะจนเครียดเลยนะฮะ ผมขอเปลี่ยนแก้วเป็นสีชมพูได้ไหมครับ โอ้อะ เขามีครอบครัวแล้วผมไม่มีผมไม่อยากใช้สี เอาไปเลยได้ จริงเปล่า สีชมพูจะได้ ให้ เลิฟ อ๋อเหรอฮะลักกินเลย เออ เหรอ ก็ ลักกี้เกมต้องลักกี้ ได้ค่ะ ทั้งสองท่านมีครอบต้องใช้สีชมพู ขอบคุณ ได้ มากๆนะครับต่อกันครับ ใครที่กำลังมองหาบ้านหรือคอนโดนะครับ แนะนำแอปบ้านๆนะครับ by Jam แอปค้นหาอสังหาริมทรัพย์จากเครือ J-Mart Group นะครับ มีทรัพย์ให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการนะครับ ทั้งบ้านคอนโดทำเลดีลดสูงสุดถึง 15% ใช้ง่ายนะครับ ค้นหาตามงบและทำเลได้ทันทีนะครับ และนับดูทรัพย์ผ่านแอปได้ฟรีเช่นเดียวกันนะครับ ใครที่กำลังหาบ้านดีทำเลโดนราคาถูกนะฮะโหลดแอปบ้านๆแอปบ้านๆติดเครื่องไว้ได้เลยนะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ถกไม่เถียงและ Facebook และ YouTube นะฮะ Tero Digital ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับแอปบ้านๆนะฮะจากเครือ J-Mart Group นะครับพี่ติ๋งระวังนะฮะอันนั้นใส่เข้าไปมันหลุดมาเสร็จเสียบเข้าไปได้นะครับ ต่อกันที่ขออนุญาตครับโอ้พอดีผมต้องก้มนิดนึงฮะ คุณมีปัญหาเรื่องก้มแล้วร้องโอดโอยแล้วนะครับไหนคุณบอกคุณเข้าฟิตเนสประจำไงครับ นี่ไงอาจารย์หิวพอดีเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ อาจารย์กับผม อาจารย์หิว เราก็ไม่ได้หนีกันมากนะฮะเรื่องของอายุเราก็ไม่ได้ห่างกันมากอาจารย์มันก็คงจะเข้าใจคนหัวอกรุ่นราวคราวเดียวกันนะฮะดรมาริกาเขาสวยตลอดการอยู่แล้วนะฮะ ใช่ สาวตลอดการนี่ฮะ โอ้ ฟาร์มเฮาส์ช็อกโกพิงค์ครับโดนัทเค้กช็อกโกแลตนะครับเนื้อนุ่มละมุนนะฮะหอมกลิ่นช็อกโกแลต อาจารย์บอก สอ อา ด จารย์หิว ไส้
คัสตาร์ดสตรอเบอรี่นะครับ อุ๊ยเลิศอะ ไส้แน่นเต็มวงนะครับ รสชาติหวานกำลังดีนะฮะ พร้อมกลิ่นหอมของสตรอเบอรี่ อบใหม่ไม่ทอดนะฮะ เหมาะสำหรับเป็นของว่างที่ช่วยเติมพลัง โอ้โห ดรมาริกากินในรายการเลยช็อกโก้พิงค์ เอากิน ผมยัง ได้ ไม่ได้กินเลยในรายการนะ แต่ว่าอร่อยไหม อร่อยมากอะ นะฮะ คุณชิมชิมเลยอะอาจารย์บอกเมื่อกี้อาจารย์หิวนะเมื่อกี้ตอนมา กินจากเขาเดี๋ยวแฟนเขางอนนะ แฟนเขายังไม่ได้กินนะ ไม่เป็นไรอะมีเหตุผลอาจารย์ชิมก่อนมันอร่อย รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง มันแบบไม่หวานมากอะ อืม อร่อย อร่อยอร่อยเนาะ อร่อยวะ อันนี้แบบใหม่เขา อร่อยเว้ยกุสตัฟ ตัวยังไม่ได้กินเหรอ เอ้า เรื่องกิน อร่อย ขอ ไม่ ให้ ได้ บอก แจกให้แขกรับเชิญนะ เอ้า ผมเลยไม่กล้า อร่อยเว้ย เรื่องกินขอให้บอก ขอเพิ่มได้ไหม เดี๋ยวทีมงาน เอาไป ขอบคุณมาก ๆ นะครับฟาร์มเฮาส์นะครับ ต่อกันที่นวัตกรรมใหม่นะครับ Braintech Tri Screen นะครับ จอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันครับ ด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุด ๆ ครับ เพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ น้ำหนักเบาด้วยนะครับ พกพาสะดวกครับ กดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับ อย่าพลาดนะฮะตอนสั่งซื้อใส่โค้ดด้วยนะครับ Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ สปอนเซอร์เยอะมากเลยกันเนี้ย อันนี้ให้อะไรให้เสื้อครับ ครีมทามือ อ๋อโอ้ยครีมทำมือนี้ดีเนี่ยฮะ ดีครับ เจ้าของก็หน้าตาดี เอ้า อาจารย์พูดมีนัยยะอะไรไหม เจ้าของก็หน้าตาดี งั้นไปดูผลิตภัณฑ์ก่อนไหม ชนอารมณ์ไปที่ครับ CHOL ชน CHOL พิมพ์คำว่าชนใน Shopee Lazada TikTok Facebook นะครับ ชนอารมณ์ทิกชนครีมทามือครับ มือพังซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูนะครับ เป็นสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้ครับ น้ำมันหอมระเหยแท้ไม่มีน้ำหอมใดทั้งสิ้นนะฮะ ไม่มีสารสังเคราะห์มาจากธรรมชาติล้วนๆนะฮะ สายอโรมาลองดูนะครับ CHOL จริงๆ ผมมีหลาย SKU มีประมาณสัก 50 SKU นะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในนั้นเท่านั้นนะฮะ คือขายให้กับชาวต่างชาติเป็นหลัก เพราะผมขายที่ไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์ M Quartier King Power Paragon นะครับ ขายให้กับชาวต่างชาติเป็นหลักนะครับ อันนี้เราก็เลยคุยกับทีมงานว่าอยากจะให้คนไทยลองใช้นะผลิตภัณฑ์ที่มาจากน้ำมันหอมระเหยแท้นะชน CHOL พิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือก่อนนี่เป็นตัวเปิดใจครับ ราคาคุ้มค่าแน่นอนครับกับสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับของดีแน่นอนเลยนะครับอีกอันนึงอันนี้ปะ เอ้า อ๋อ คือคนที่ได้ไปล็อตแรกเนี่ยได้ไปแล้วใช่ไหม มีแต่คนดังๆบ้างได้ไปล็อตแรก เฮ้ย เหมือนเสื้อ ติ่งได้ยัง ยัง เขาบอกว่าคนดังๆถึงได้ ยังไม่ดังไง จบเลย อันนี้คือเสื้อถกไม่เถียงครับ ครบรอบ 5 ปีเนี่ยฮะ since 2021 next chapter ถก แก้ว ไม่ ตา เถียงใน ได้ไปยังแก้ว discussion ตา นี่คือเสื้อถกไม่เถียง แก้วตาดังมากตอนนี้ ซึ่งตอนนี้ทีมงานบอกว่าเรากำลังผลิตเพิ่มล็อตต่อไปเพื่อที่จะ ให้คนที่ไม่ดังได้ใส่ เปิดขายฮะ ให้คนที่ไม่ดังมา ให้ ซื้ มี อ คน ได้ อินบ็อก ได้ ถามว่าอยากซื้ออยากจะสนับสนุนรายการ อ๋อ แล้วตอนนี้เดี๋ยวผมมีรายละเอียดเพิ่มเติมค่อยมาแจ้งนะครับ ว่าขายเท่าไหร่ยังไงนะครับสมมุติผมขายเท่านี้ผมจะเพิ่มอีก 50%ขายให้อาจารย์สิน โอเคครับ ได้ครับ ถ้ารายการเธอยังไม่จบฉันสามารถพูดนั่งต่อได้อีก 2 ชั่วโมง เขาก็ขายครีมเขาแล้วครับเขาบอกกูมีครีมมาเหมือนกัน ไม่ฉันกินอิ่มแล้ว ไปเอาครีมมาไปเอาครีมมา อิ่มแล้ว โอเคครับผมต้องขอบคุณนะครับ คุณบีไลท์โลโก้ครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ คุณบีไลท์โลโก้คุณบีไลท์โลโก้ทำอะไรรู้ไหมครับ ครับ คุณบีไลท์โลโก้มีการ โดเนทเข้ามาในรายการครับ 500 AIS นี่คือเป็นเงินสกุลอาร์เจนตินา ครับ เปโซใช่ไหมอาร์เจนตินาเปโซนะครับ แล้วก็เข้ามาโอ้โหโดเนทเข้ามา2 ครั้ง และมีการซื้อ Tero Digital Gift Membership เลิศ ครับ ส่งไปให้ทั้งหมด100 คนนะฮะ เลิศ โอ้ดีฮะ 100 คนก็คือหมายความว่าอะไร ส่งไปให้เขาเป็นเมมเบอร์เลย ให้คนอื่นเป็นเมมเบอร์เลยแรนดอมให้อย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห คุณบีไลท์โลโก้ขอบคุณมากครับ คุณ เลิศอะ บีไลท์โลโก้ทักทายหน่อยได้ไหมครับ อยู่อาร์เจนตินาเหรอฮะ โอ้ อาร์เจนตินาเหรอฮะ อืม เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ผมอยากไป เขาอาจจะส่งให้ฉันก็ได้นะ ไม่ ถามสิ คุณต้องอ่านคอมเมนต์เขาแล้วคุณจะไม่ชอบ คุณต้องอ่านคอมเมนต์เขา เอาเหรอ เขาไม่ใช่แนวคุณ เอาเหรอ ไม่ใช่แนวฉันเหรอ ตินลองอ่านคอมเมนต์ดิครับเดี๋ยวติ่งจะได้รู้ว่าเขาไม่ได้ส่งให้ติ่ง เดี๋ยวนะ คอมเมนต์ของเขาแป๊บ นี่คอมเมนต์ของคุณบีไลท์โลเคอลไง โอเค เนี่ยเจอไหม โอเคนะ นี่อ่ะ นะโอเค ไม่มีใครยอมรับทางเดียวคนไทยชุมนุมหมายถึงยอมรับเรื่อง น่าจะหมายถึงผลเลือกตั้งใช่อันนี้อีกเนี่ย เอาง่ายๆ เลือกตั้งหน้าจบยาก เพราะลุง
ลุงป้าตายายยังอยู่ยังเลือกฝั่งขวา โอเค เห็นไหม ไม่เป็นไรฮะเราสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นกันได้ครับหลากหลาย ลุงป้าตายายก็เป็นมนุษย์ ลูกหลานก็เป็นมนุษย์ นั่นไงเรียกโทรเองไป อ่ะก็ทุกคน เขาตัด เมื่อกี้ยังชมเขาอยู่เลยเขาไม่ถูกใจว่าเอาแล้ว ก็ทุกคนล้วนเป็นมนุษย์ คุณไปไลฟ์เราเขา กัน ไม่ต้องโดเนทแล้ว โอเค เขาไม่ชอบ อย่างนี้ ชบ อย่างนี้ผมมีอีก2 ประเด็นจะได้จบ นี่ยังไม่จบอีกเลยรายการ 2 ประเด็นสำคัญเลย เลิศ ประเด็นหนึ่งประเด็นแรก ในมุมมองของท่านกกตชุดนี้สอบผ่านหรือตก อ่ะ อาจารย์ โอ้ยผมไม่ตอบหรอกครับ โอเคเอ้าไม่ ไม่ ตอบ ตอบให้คนไทยพิจารณา โอ เอ เค งพิจารณา ตอบ เอ เล ง ยอ่ะ ก็ถ้าเกิดโดนว่าขนาดนี้ก็ถือว่าไม่สอบตกอ่ะคือก็ถึงบอกว่าถึงต้องไปสู่กระบวนการยุติธรรมไงถ้าเขาสม ให้พิ ควร สูจน์ตรงนั้นไปเลย ถ้าเขาสมควรที่ต้องติดคุกก็ต้องติดคุกไงเพราะว่าไม่ได้หมายความว่าจะเป็นครั้งแรกหรืออะไรมันไม่ใช่เรื่องการนี่นะกกตก็เคยติดคุกมาแล้วไง โอเคแล้วรัฐบาลชุดนี้จะสง่างามไหมถ้าในมุมของถ้าคนยังคอรหาในเรื่อง ถ้าถาม เฮ้ย ผมนะ มันเลือกตั้งยังมีข้อสงสัยหลาย ๆ อย่างอะครับแล้วรัฐบาลที่ตั้งขึ้นมาในระหว่างที่ดำเนินการกระบวนการยุติธรรมนะแล้วรัฐบาลจะขึ้นมาอย่างสง่างามได้ไหม คือเรื่องกกตเนี่ยผมยังไม่อยากตอบเพราะว่ามันเป็นประเด็นทางศาลแล้วให้คนไทยวินิจฉัยเองแต่ถ้า โอเค ถามรัฐบาลผมว่าไม่มีรัฐบาลไหนอยากชนะ โดยมีประเด็นแบบเนี้ย ครับ คือผมว่าทุกพรรคอยากชนะแบบเคลียร์ โอเค เท่ๆนะครับผมว่าทุกคนจะสบายใจในการเป็นรัฐบาล มันจบแล้วครับนาย มันไปแล้ว ออกไปแล้วเนาะ ค่ะ ไปแล้ว มันจบแล้วครับนาย โอเคอ่ะอันนี้ประเด็นแรกจบไปอีกประเด็นหนึ่งยังไงคุณโบมาอีกประเด็นหนึ่ง ประเด็นอะไรอ่ะ เรื่องอะไรจ๊ะ โอเค เมื่อช่วงเช้านี้ใช่ไหมข้อมูลนี้นะ นั่งคุยเฉพาะเรื่องพิธากับก้อย โอเค อย่างเดียวชั่วโมงหนึ่งอะ เช้าวันที่ 14 กุมภาวันแห่งความรัก Valentine's เอา Day ยาว โซเชียลมีเดียร้อนระอุเมื่อมีภาพ ถ่ายและต้องใช้คำว่าแอบถ่ายนี่ฮะคือผมพูดตรงๆผมไม่คือผมรู้ แต่ต้องย้ำว่าอันนี้ภาพนี้มีปัญหาเพราะเป็นการแอบถ่ายนะ ใช่ แล้วต้นสังกัดลงโทษคนถ่ายไปแล้วนะ PDPA โดน แต่เขาก็ไม่ได้แอบนะเขาก็ควงกันเห็นๆนะ ไม่ ไม่แต่ เขาควงเรื่องของเขา ก็ด้วยความเป็นดาราก็ต้องโดนถ่ายอยู่บ้าง ไม่ แห ได้ ละ ไม่ได้อันนี้ผิดคือดาราคนไหนก็ตามคุณแอบถ่ายอย่างนี้ไม่ได้ แล้วนี่เป็นลาวช์ที่สนามบิน ใช่ ซึ่งต้อง เขาจัดการไปแล้ว privacy เขาจัดการไปแล้ว บริษัทเขาลงโทษแล้ว ลงโทษไปแล้ว อันนี้ผิด แต่หลังจากนั้นเขาไม่ต้องมีใครแอบถ่ายแล้วเขาเปิดเองเลย อันนั้นเรื่องของเขาแล้วไง ฟึ่ง ครับ ล่ะ อันนั้นเรื่องของเขาแล้วไงแต่อันนี้เราไปแอบถ่ายมันไม่เหมือนกัน ก็เป็นภาพของคุณทิมพิธาและคุ แต่ ณ เขาก็ ก้อย อยากเปิดอยู่แล้วแหละ ขณะที่อยู่ลาวช์นะฮะเตรียมเดินทางไปต่างประเทศด้วยกันนะครับ แล้วก็มีการลงโทษนะพนักงานที่แอบถ่ายภาพดังกล่าวฐานละเมิดความเป็นส่วนตัวของลูกค้า ค่ะ แล้วก็แน่นอนไม่ได้ปล่อยให้ลือกันนานนะคุณผู้ชมในช่วงค่ำของวันวาเลนไทน์เองนะฮะคุณ ค่ะ ทิมได้โพสต์ภาพคู่กับคุณก้อย ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นสั้น ๆ แต่ชัดเจน ชัดเจนมากบอกว่า คนโสด Sweet Comic Valentine นะ คนโสดตาร้อนเลย ส่วนทางด้านคุณก้อยก็โพสต์ภาพบรรยากาศทริปเดียวกัน เป็นการยืนยันสถานะความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการของทั้งสองท่านนะครับ ขณะที่สื่อบางแห่งนะได้รับรายงานข้อมูลจากวงในว่า แม้ทั้งคู่จะอายุห่างกันถึง 14 ปี ก็คือคุณก้อยอายุ 31 นะครับ และคุณพิธาก็คือ 45 แต่ไม่ใช่ปัญหานะโดยคุณก้อยมีโอกาสเจอครอบครัวนะครับและน้องพี่พิมพ์ลูกสาวของคุณพิธาซึ่งเขาบอกว่าเข้ากันได้อย่างดี แต่ภาพนี้พอออกมาตอนแรกรู้สึกจะเป็นประเด็นของที่มาในรายการถกไม่เถียงซึ่งเรื่องของ Spectre C ซึ่งมันดังใช่ไหมพอข้ามมาอีกวันหนึ่งเป็นวันที่ 14 กุมภา 14 กุมภาแล้วก็มีภาพนี้หลุดมาผมยังตกใจแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงทำไมมาในช่วงจังหวะแบบ ไม่ต้องไปจินตนาการหรอกว่าเขาเอามากบเรื่องสเปกเตอร์ซี นั่นไงเห็นไหม มันมาจากการที่คนแอบ มันมา ถ่าย จาก เขา การ นี่ ที่ ครับ ว่ามันเกิดจากการที่คนแอบถ่ายไปก่อน มันก็เลยเป็นประเด็นเขาก็เลยฉันก็เปิดเผยเลยแล้วกัน แล้ววาเลนไทน์ก็เป็นสมควรเปิดแล้ว คนอื่นก็เปิดเยอะแยะนะคุณไผ่ลิกก็เปิดใช่ไหม แล้วก็นายกก็เปิดเห็นไหมจดทะเบียนสมรสเลย ก็กุมภาวาเลนไทน์ทั้งนั้นล่ะ จริงก็เปิดบ้างดีครับ คุณทินก็มีอยู่แล้วเปิดมาก เปิดบ้างดีครับ คืออย่างนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าไอ้ Sweet Comic Valentine มันแปลว่าอะไรยังไงทำไมถึงเขียนว่าจริงๆมันมาจากเนื้อเพลง My Funny Valentine ใช่ นะครับถ้าย้อนกลับไปมันเป็นเพลง My Funny Valentine ใช่ Sweet Comic ใช่ Valentine ก็คือแบบ ใช่ เป็นความรักความอะไรนะความน่ารักคอมิกก็แปลว่าแบบน่ารักสนุกตลกอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับมันก็เป็นการ สองคนนั้นนะเขาจีบกันตั้งแต่ตอนที่เขาไปถ่ายรายการแล้วมองตากันอยู่เขามองตาฉันสังเกตเห็น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะไทยคุณไทยคุณเนี่ยไทยคุณทิพิธาเนี่ยไทยนี้เห็นไหมล่ะไทยผมดำ นี่แหละครับก็ ไทยนี้ สรุปก็เป็นคนที่มีความน่ารัก ก็น่ารักดีนะ ที่มีความคิด ยินดี เล่นน่า กับ เอ็นดู เขา แหละเลยเรียกว่า Sweet Comic
อ Valentine ยินดีกับเขา ก็ขอแสดงความยินดีด้วย ครับ นะครับ แล้วนี่เราเอามาพูดเพื่อ จะให้ฉันพูดอะไร คือเธอจะให้ฉันอะไรพูดอะไรไหนถามซิ เขาจะให้เรากลับบ้าน แต่เขาอยากจะปิดรายการ เอาอย่างนี้ คุณมาริ ให้ กา จะพู พู ด ด ไหม มาแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็วิเคราะห์ต่อเลยเพราะคุณมาริกานะการเปิดตัวดารา เขาอายุ 46 แล้วก็สมควร มีผลต่อฐานเสียงหรือ เขาก็สมควรจะมีแฟน คุณวิเคราะห์ คุณพิธาเขาก็น่ารักเขาเป็นหนุ่มคิริโออ้าวเขาก็สมควรจะมีแฟนไหมล่ะ อ่ะ ไม่ใช่ว่าเขาแบบมีแฟนครั้งหนึ่งล้มเหลวเสร็จแล้วจะไม่มีตลอดไปมันก็ไม่ใช่ อย่าป อ่ะ คำว่าล้มเหลว ขอโทษขอโทษ คือเรื่อง ข ค อ ร โทษ อบครัวคนอื่นอย่าไปบอกว่าเขาล้มเหลว คือมีแฟนครั้งหนึ่ง ไม่ดี แต่ว่า ไม่ดี ถ้าสมมติว่าไม่มันมีต่อได้ไหมก็มีได้ไงนึกออกปะเขาก็เปิดตัวไงมันจะได้แบบว่ามันจะมีผลต่อฐานเสียงอะไรของพรรคส้มอะไรไหมฮะ เขาไม่ รื่องการ คุณทินเขาไม่มาเลือกตั้งแล้วนี่ ไม่หมายถึงว่าเอาก็ก่อนหน้านี้ใช่ไหมก็ดึงคุณพิธากลับมาเพื่อที่จะเรียกคะ โอ้ แนนเสียง ดิฉัน ใช่ไหม ว่าคิดไกลเกินไปยังไงเขาก็ต้องมีภรรยาสักวันหนึ่งอ่ะไม่ใครก็ใครน่ะไม่ใครก็ใครแน่ๆอ๋อตอนสมัยที่เขากำลังตอนปี62ตอนที่เลือกตั้ง66อ่ะตอนนั้นที่มีข่าวเรื่องคุณนางเอกท่านหนึ่งอ่ะคนก็ไม่ได้เรตติ้งตกนะตอนที่เขาคิดว่าจะคบกันหรือเปล่านั่นน่ะจำได้ปะแหมเรื่องน่ารักอาจารย์ไม่รู้เรื่องเลยดูสิ ถึงเป็นโสดนี่ เอาอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ว่าพิธาครอบครัวล้มเหลวนะ นี่มันบุลลี่นะเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย โอ้ อาย จารย์พูดเองเมื่อกี้ ตัวเองเป็นคนพูดเองเขาล้มเหลวไปพูดอย่างนี้ไม่ได้ ขอโทษ คนแต่งงานแล้วหย่ากัน ขอโท เย ษ อะแยะ ขอโทษ เอาเป็นว่ามีแฟนค เรา ลับ ไม่พูด ทั้งสอง เรื่องนี้ดีกว่า มีแฟนคลับทั้งสองฝั่งแหละนะ อ่า แฟนคลับของคุณพิธาแฟนคลับของคุณก้อยนึกออกไหมครับมันก็แค่เราก็วิเคราะห์กันแหละถ้าไม่มีก็ไม่มีถ้ามันจะสามารถเสริมกันได้ก็โอเคกับ เขาเสริมกันสิเพราะว่าเขาไอ้นี่ไงเขาไทยเดียวกันคือมีความสุขความเห็นไหมตาสว่างมีความสุขตาประกาย โอเค เหมือนจะดีนะ อันนี้ส่วนเขาพาดพิงถึง ไม่ การ ประเด็นคือเขา ว่โสดก็ ไม่เป็นไรไม่สนใจอยู่แล้วครับ มันไม่ใช่ประเด็นอะไรสำหรับผมครับ ก็อาจารย์บอกว่าอาจารย์จะเอาสีชมพูว่าผมเป็นคน แต่ตอนนี้มันกดไม่ได้แล้วเนี่ยกดไม่หรือกดไม่เป็นไม่รู้ทำไมกดไม่ได้ อาจารย์บอกว่าจะเป็น ต้องไปชาร์จแบตก่อน อยากได้สีชมพูอะ ต้องไปชาร์จแบตก่อน ก็อุตส่าห์เอาสีชมพูให้แล้ว อ๋อนี่ เห็นไหม ไง เอ้าทำไมผมเอ้า เอ้าเนี่ย เห็นป่ะ ก็นี่ไง อาจารย์กดเนี่ย เฮ้ย นั่นไงน่าได้แล้ว นั่นแหละ มันมีจังหวะของมันอยู่ โอเคโล่งจบโล่งอกโล่งจบพูดผิดเลย โอเคครับ ขอบคุณมากครับดูผลโหวตนิดนึงดูโหวตนิดนึงครับ คุณอยากให้พรรคกล้าทำเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่ อยากอยู่ที่ 23%ไม่อยากอยู่ที่ 66%ไม่แน่ใจอยู่ที่ 11%คนโหวตเข้ามา 13,000 กว่าโหวตนะครับ ขอบคุณมาก ๆสำหรับการโหวต ขอบคุณทั้งสองท่านนะที่ร่วมคุยกันวันนี้ ครับผม อาจารย์ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามขอบคุณนะทุกการโดเนทเข้ามาด้วยนะครับ และทุกการโหวตเข้ามานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ